ที่หอฉันกับเด้อพ่ออาจารย์มานพลำดับต่อไปจะได้ฟังเทศน์กันชูโชคเดี๋ยวจะได้เจิญเจ้าภาพจุดเตียนในบาทน้ำมนต์79เล่มเนาะท่านเจ้าภาพวันนี้เป็นคุณโยมสศิธรนุ่นสมบูรณ์ไทยไทม์โฮสเทลตอนนี้ป่ออาจารย์ไปกินข้าวอาตมาจะอาราธนาให้ก่อนเตียนเล่มน้อยเนอะท่านอาจารย์อธิการดนัยนันทธรรมิโกเจ้าอาวาสวัดสวนคีรีมงคลอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ท่านอาจารย์เป็นพระนักเทศน์กันชูโชคซึ่งม่วนนะศรัทธาสวนดอกติดอกติดใจก็เลยต้องนิมนต์มาทุกปีถ้าหากว่ามีการจัดงานเทศมหาชาติฉะนั้นปีนี้ก็เป็นหน้าบุญของเฮาท่านทั้งหลายที่ท่านอาจารย์ได้เมตตาในโอกาสนี้ก็จะได้อาราธนาแทนพ่ออาจารย์ไปก่อนหลังจากที่พักเรียบร้อยแล้วก็เชิญเจ้าภาพจุดเลยเนอะธรรมเทศนาการทวนสี่ก็แล้วสุติบัวละมวนก็กาละกวนมารอดผูกทวนหาปาเมื่อปู่พิบาปุ่มลามถูกนางเมียงามชื่ออมิตตาไปหายังคาใจพรามถอยไล่กลัวเมียนี้ก็รีบดันดงรีบ่จ้าพรามเท่าก็หลงป่าไปสู่เมืองหลวงก็ทำหาพระตนยศใหญ่เจ้าเมืองไลพรามนี้ดังคาถามีแต่เก่านับอ่านได้79พระคาถาขออาราธนากรมกล่าวลูกศิษย์พระเจ้าโตเลิศแล้วคือนั่งธรรมะแก้วแล้วเทศนาธรรมอนุกรรมปิมังประชังอาราธนังกโรมาสุนาโตพลโต
งลาฟังลาโมลาสัทธาตังลาตังเด็กนอนยิงใจหลวงลายจูผู้ที่ปากันมานั่งฟังธรรมอยู่นี่เรียบร้อยแล้วก้อยนิ่งดาฟังคนเฮาตีเกิดมาในโลกนี้ย่อมเป็นไปตามกฎแห่งกรรมเพราะฉะนั้นก็ขอยึดถือเอาอย่างรัตนังสามดวงแก้วเจ้าตั้งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั้นแล้วเอาเป็นที่ฟังว่าสิ่งใดนะเฮาเกิดมาแล้วอย่าได้พระมาลาสาคนเฮาเกิดมาย่อมตายกระดังเต็มว่าเป็นนายแพทย์เป็นกษัตริย์หนอเจ้าจ้าก็ย่อมขาดความเหมือนกันจุคนนะเต็มว่าลอยล้นฟ้าสมบัติมากล้ำไหลบอกว่าคนบ้านไหนเมืองนาก็ย่อมจักตายจูผู้บอกว่าไผคนใดก็ยอมบ่ฮู้มันก็จักย่อมเกิดเป็นไปมันเป็นธรรมดานั้นเราคนเฮาเกิดมาแล้ววันเกิดหูแต่ที่มันบ่แน่คือวันตายมัดอยู่ละอาจวามไว้มัน
ก็มาตายบ่เลือกหน้าคนเราที่เกิดมาตายลมฟ้ายอมเป็นดังอีกูคนโคนะเฮาเกิดมาแล้วก็ฮือมันสร้างแต่กุศลเมื่อเฮาได้ตายไปจากเมืองโคนก็จักได้เอาตนไปเกิดในจันทร์ฟ้าแห่งห้องที่เมืองบนสวรรค์เมืองบนเปตองเมืองสวรรค์นิพพานนะก็มีวันนั้นและนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตะตังกะลิงกะลันเททุนาวินทาพรามังกัมมวันสิจุจักโกนามะพัมมโนภิกขาจริยาญากะหาปันนาสันตังละภิตวาเอกสมิงพามะกุเลธามเป็นตัวปูนนะทานนังปะลิเยสนะทายะขัตโตติลัมดับธรรมเตสนาก็มาลอดมาถึงนอมาเตตึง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 กันจูจักกะพามผูกแหขอเชิญพี่น้องศรัทธาจุงถ่อมท่านอดาฟังไปหน่อยหนึ่งและเดอิดเอาไว้ยกมือ10 นิ้วคารวะแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าครูบาอาจารย์เจ้าเทวบุตรวดาตั้งหลายและขอความผาสุกในธรรมจงบังเกิดมีแด่พี่น้องศรัทธาทุกท่านทุกบ้านทุกจองตีปากันมาร่วมฟังธรรมเนื้อมหาจารย์เวสสันดร13 กันตอนนี้ได้ดำเนินมาถึงกันที่5ชื่อว่ากันชูชกหรือว่ากันตุจกซึ่งการเทศแบบโบราณนั้นทำกันตุจกก็จะมีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งก็คือความตลกขบขันที่แฝงไปด้วยธรรมะเป็นเอกลักษณ์ของธรรมกันนี้กันเดียวต่ออันส่วนกันอื่นนั่นก็เปิ้นจะให้กันก็ให้ไปแต่ว่ากันนี้นี่ก็จะมีความม่วนความตลกขบขันซึ่งเป็นนิสัยของตัวละครที่อยู่ในเรื่องพระเวสสันดรคือ
ตัวละครที่ชื่อว่าชูชกคนเมืองเขาว่าทำจุจกจุจกจอจานจุจกคนไทยเรียกชูชกคนเมืองจะออกเสียงชอช้างเป็นจอจานบ้านเปิ้นว่าชูชกบ้านเฮาก็ว่าจุจกบ้านเปิ้นว่าช้อนบ้านเราก็จะว่าจอนบ้านเปิ้นว่าช้างบ้านเราก็จะว่าจ้างบ้านเปิ้นไอ้บุญชูบ้านเฮาก็ไอ้จูนั่นน่ะคือเป็นกรรมการออกเสียงแบบล้านนาเชียงใหม่ว่าชูชกจุจกซึ่งตอนนี้ไปอาตมาจะเทศในรูปแบบที่ชื่อว่าตุจกประยุกต์ตุจกประยุกต์นี่คือจะได้คืออาจจะไม่ได้เอาในใบลานมาเทศจนเสี่ยงจนหมดเพราะคนในยุคปัจจุบันนั่นก็คิดว่าฟังแล้วเข้าใจยากอันใดเป็นคำสอนอันใดเป็นเรื่องราวในธรรมพ่องก็จะได้นำเล่าประกอบกันไปเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดว่าในเนื้อธรรมนั้นหมายถึงอะไรอย่างที่เปิ้นจะสื่อให้เขาได้หันได้ฮู้นะทำไมต้องประยุกต์เพราะบ้านเมืองบัดเดียวก็เปลี่ยนแปลงไปหมดละแม้แต่คนเฒ่าคนแก่ก็บ่เหมือนเก่าเหมือนเดิมละคนเฒ่าสมัยก่อนเปิ้นมีเขี้ยวโลเนาะรอนแล้วรอนเลยหรอกเปิ้นบ่เจอบอดี้คนเฒ่าบัดเดียวเขี้ยวเต็มปาก ประยุกต์ขึ้นมาเต็มเขี้ยวเลยอ่ะตั้งใส่เขี้ยวปลอมมาเกี้ยวได้หมดแคบหมูเกี้ยวได้จีนเกี้ยวได้ผักเกี้ยวได้บะเขือครบได้การอย่างเดียวอะไรขนมจ๊อกเข้าไปละยุ่งล่ะกำยันลงไปหาบะยากกำยกดึงลงมาหมดถึงลุ่มถึงบนศูนย์กันในขนมว่ะคายออกมาได้ไปเคี่ยวไปขนมหมู เอามาใส่ดังนอก อันนี้เรียกว่ามันเกิดการประยุกต์ขึ้นมาดังนั้นเฮาก็จะเอาธรรมะตุจกมาประยุกต์พอสมควรแก่เวลาหมอกอะไรหากันเนี่ยนะหมอกอะไรหากันพอสมควรแก่เวลานะซึ่งทำพระเวสสันดรกันที่5ชื่อว่ากันตุจกนั้นได้เล่าถึงตอนที่พระเวสสันดรนางมัสีกันหาจารี4กษัตริย์ได้เข้าไปอยู่ในป่าเขาวงกฏสุวรรณคีรีเหมือนชื่อวัดอาตมานะวัดสุวรรณคีรีมงคลชื่อนี้มาจากธรรมพระเวสสันดรพระเวสสันดรนางมัสีกันหาจารีโดนเนรเทศเข้าไปอยู่ในป่าในเขาวงกฏแล้วจากนั้นโยมทั้งหลายไปถือศีลภาวนาอยู่ในป่านุ่งห่มหนังเสือภาวนาอยู่ในป่าแล้วทีนี้ย้อนออกมามีเมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองกะลิงกะลาดเป็นเมืองแห้งแล้งมากโยมทั้งหลายบ่เหมือนเชียงใหม่เฮาอุดมสมบูรณ์เชียงใหม่เฮานี่อุดมสมบูรณ์ในน้ำก็มีปลาในนาก็มีข้าวในดินมีแมงมันป่ายไม้มีมดส้มมดแดงอุดมสมบูรณ์คนจังหวัดเชียงใหม่นี่บ่มีไผออกข่าวสักเตื้อว่าคนเชียงใหม่นี่ผอมตายบ่เคยมีส่วนใหญ่ตุ้ยตายเนี่ยบ่อยเหลือเกิน อ้วนตายเนี่ยเพราะเชียงใหม่เป็นดินแดนอุดมสมบูรณ์บึดเป็นความดันบึดเบาหวานมันกินนักลำไปอ่ะเนาะมันอุดมสมบูรณ์ลำไปไผมาแอวตั้งเหนือเฮานี่เปิ้นจนประอวดประอ้างโลว่าใครหันคนงามเพื่อไปไม่สวยใครหันคนรวยเพื่อไปไม่สายพอคนขี้อายเพื่อไปละปูนพอคนใจบุญเพื่อมาเชียงใหม่พอคนใจใหญ่เพื่อไปลำปางพอสาวคนงามสาวเมืองแป้คนบัดแน่เพื่อไปพะเยาอยากเห็นขี้เมาเพื่อมาพอตำสวนดอกเนี่ยเมากินเมาตาลหรอกไม่ใช่เมาอย่างอื่นนะ เมากินเมาตาเนี่ยนะอย่างวันเนี้ยทุกท่านได้ยินข่าวว่าเพื่อจะตั้งธรรมมหาจารย์เวสสันดรพากันมานั่งฟังธรรมกันเพราะห้องเมากินเมาตาลหลายคนบ่สามารถขึ้นมานั่งฟังธรรมบนวิหารได้อาจจะเป็นเพราะหลายเหตุผลตะกี้ถามไม่อุ้ยกันคนอุ้ยยังไปฟังธรรมบนวิหารน่ะบ่ไปอะอย่างกลัวเกือบหาย
มันหายแต่ลงคนหลายๆหมอหนึ่งซุปมาหมอหนึ่งซุปเมื่อเวลาเกิดหายโยมตั้งหลายมันจะหายก็ของศรัทธานะบางทีของตู้เจ้าก็หายเขาแล้วไปเตะในเวียงเนี่ยวัดอย่างก่อมบอกก็อายให้เปิดลงศาลามาเกิบตู้หายวันนั้นโจกดีเพราะวันนั้นอาตมาเสียเกือบกู้19 บาทไปลงศาลามาเกิบหายจะฟังไปเตะทำติ่งก็ดีไปเลยเนี่ยได้มจังเนี่ยโจดเกือบหนังปีกเขียก็มันเอาเฮาไปก่อนหรอกเฮาก็ของมันนะกะนึกว่าเฮาเหงากะเสียวลวกหรือมันอันนี้เรียกว่าประยุกต์ในเมืองกลิงกลาดนั้นเป็นเมืองแห้งแล้งมากโยมทั้งหลายแห้งหมอกใดเขาขุดน้ำในบ่ปะเลยนะน้ำบ่อเนี่ยมันเหมือนบ้านเฮาน้ำบ่อตื้นขนาดกลิงกลาดนี่ขุดบ่ปะน้ำนะเลิกหมอกใดก็ตึงปะมันเลิกหมอกใดบ้านนั้นคนขุดน้ำบ่อขุดเข้าเลิกบ่เลิกขุดเรียบร้อยไปยื้อพอน้ำบ่อเสียหมวกตกได้7 วัน 7 คืนหมวกยังมาถึงโกนน้ำบ่อเลยมันเลิกหมอกใดลงกืดพอเอาหูเขาฟังยังดังอยู่คลักน้ำบ่อมันเลิกเพราะมันมีน้ำเป็นบ้านเมืองแห้งแล้งมากโยมทั้งหลายทีนี้ในเมืองกลิงกลาดมีพราหมณ์คนหนึ่งชื่อว่าชูชกนั้นเป็นคนขอทานพ่อแม่ตายละเมื่อน้อยละบ่มีญาติพี่น้องสักอย่างยึดอาชีพเป็นคนขอทานขอเงินเปิ้นได้มาอยู่100กหาปณะสมัยนั้นบ่มีธนาคารก็บ่ฮู้จะเอาไปไว้ที่ไหนเลยไปฝากไว้กับเพื่อนมันสตางค์โยมทั้งหลายในธรรมชูชกนั้นเปิ้นสอนว่าสิ่งที่มีค่าบ่ควรเอาฝากกันมันจะทะเลาะมันจะพิษกันเมื่อลุ้นข้าวสารมันล่อหน้าไก่ของมีค่าจะไปเอาฝากกันมีอยู่3 อย่างที่บ่ดีเอาฝากกันใหญ่ๆนะโยมจำไว้เนอะจะไปเอาฝากไปเด็ดขาดเนี่ย3 อย่างนี่นะ1สตางค์ของมีค่า2เมีย3น้องเมียจะไปเอาฝากกันไปเลยมันจะของดีฝากนั้นของมีค่าจะไปเอาฝากกันพราหมณ์ชูชกก็สตางค์ไปฝากไว้กับเพื่อนมันแล้วก็หายไปเป็นปีเป็นแรงเพื่อนก็นึกว่ามันตายแล้วเตะถุงย่ามที่มันเอามาฝากให้ดูเตะไปเตะมาเจอจันสุดท้ายเปิดออกมาปวดโถโยมทั้งหลายทองคำร้อนๆเลยที่มันเอามาฝากไว้ผ้าขี้ริ้วห่อทองโลบานี่ทำไมปู่พราหมณ์ชูชกถึงเป็นคนที่ดูตังนอกดูบ่มีสตางค์แต่ภายในนั้นมีเงินมีทองนักหนาปาป้านพราหมณ์ชูชกนี้นิสัยของแกในธรรมเพิ่นบอกว่าพราหมณ์ชูชกนั้นถึงจะเป็นคนจนแต่เป็นคนฉลาดขออันอย่างไผได้หมดทุกอย่างเพราะอันอย่างเวลาขอแล้วได้หมดเพราะก่อนจะเข้าไปขอฮู้จักการวางแผนแล้วพราหมณ์ชูชกก็ไม่ได้ทำงานอย่างเดียวทำหลายอย่างโยมตั้งหลายไผจะค่อยร่ำค่อยรวยอย่าทำธุรกิจอย่างเดียวคือเนี่ยหลายๆอย่างเดือนนี้อันนี้ขายไม่ได้อันนี้ยังขายได้คือเนี่ยหลายๆอย่างรายได้ต้องนักกว่าหนึ่งคือเหมือนปู่พราหมณ์เนี่ยแล้วคนนั้นจะเป็นคนที่พอมีกินมีใจมีจ่ายเมื่อใดก็เลี้ยงหมู2 ตัวน่ะบ้านนอกเอาไปพอเด้อบุญขี้ดินอยู่ฮะเมื่อใดมันจะรวยเปิ้นเลี้ยงกันเป็นฟาร์มเป็น1,000 ตัว2,000 ตัวคนเมืองเฮา2 ตัวหรอกบุญขี้ดินอยู่ฮะแล้วเมื่อใดมันจะรวยอันเนี้ยเวลาจัดไข่ไข่ล่ำไข่รวยทำหลายๆอย่างเหมือนปู่พราหมณ์ชูชกเนี่ยกล้าขายหลายๆอย่างนะทีนี้โยมทั้งหลายพราหมณ์ชูชกนี่มันมีสตางค์นักเอาไปฝากไว้กับเปื่อนมันเตะพอโอ้เป็นคำร้อนๆด้วยกิเลสตัณหามีจกใจเปื่อนมัน
บ่เมินมานานปู่พามปิกมาทวงเอาคำเก่ามันมาถึงบ้านหายไป2-3 ปีเปื้อนกันนึกว่ามันตายเตะถงคำจ่ายหมดเมินมานานต่อใดพามชูโชคปิกมาทวงเอาเงินมันมาถึงบ้านเปื้อนต่อยประตูบ้านเปื้อนมันสหายท่านอยู่บ้านหรือเปล่าสหายท่านอยู่บ้านไหมอ้าวอยู่สิทำไมจะไม่อยู่เองเป็นใครข้าไงล่ะพรามชูชกแล้วเจ้ามาทำอะไรเจ้าอย่าทำเป็นไก่เสือเลย2-3 ปีก่อนข้าฝากเงินเจ้าไว้เอาคืนข้ามาเดี๋ยวนี้ตอนนี้ข้ามาเอาแล้วล่ะโอ้ท่านพรามเราต้องขอโทษท่านด้วยเงินของท่านเราจ่ายไปหมดแล้วโอ้ว่าไปเลยไปจ่ายไปได้ยังไงเงินค่าฝากเราบ่เจ้าฮื้อนะบ่ได้ต้องใช้มาข้าไม่เหลือทรัพย์สมบัติอะไรแล้วข้ายังหันแหมยังอยู่สู่ปอจะใช้ได้อันยังงอลูกสาวโยมตั้งหลายหันหรือยังว่าพราหมณ์ชูโชคนั้นมีความฉลาดความจริงมันก็แค่ได้ลูกสาวเพราะนั้นนะแล้วมันแต่งเอาสตางค์ไปฝากไว้กับคนตุกเพราะมันรู้ว่าคนตุกต้องการสตางค์มันรู้ว่าคนนั้นต้องการอะไรอย่างแล้วมันก็เอาไปฝากเพราะบ่มีใจมันเอาหอมอย่างที่มันต้องการอยู่ดีๆไปขอลูกสาวเพื่อจะฮื้อว่ะใครอย่าไปฮื้ออันเนาะบัดได้อย่างฮื้อเอาอย่างต้องฉลาดในการกึดการกล้าการขายเนี่ยโยมทั้งหลายมีการต่อรองที่ดี จะว่าไปคนตะก่อนเพื่อก็กึดฉลาดจัดดีนะเรื่องทำว่าเวสสันดรเนี่ยเอามาใจในยุคบัดเดียวก็ได้บัดได้อย่างก็เอาอย่างมันบ่มีอย่างไส้จำเป็นต้องเอาลูกสาวไส้ฮื้อชื่อนางอมิตะดาคนเมืองว่าอมิตตาผู้พามมันจ้างอู้สาวไปอยู่กับมันน้องไปอยู่กับอ้ายเด้อน้องจะเอาไอ้หยังน้องจะกินไอ้หยังไปอยู่กับอ้ายเด้ออมิตตาได้ยินไผก็ใครไปอยู่ตัวกันเนาะเจ้าไอ้หยังกินไอ้หยังเนี่ยฟังมันว่าไปถึงเฮือนผู้พามปุ๊บมี4 เสาไหวย่องไหวแง่งมาขึ้นแกว่งห่างกว่าไหวแมวขึ้นไอกว่าเซิงไก่ขึ้นขันกว่าเนื่องไปเนื่องมาในไอ้บอกว่าเจ้าว่าอย่างกินอย่างอีใบเจกันมาถึงบ้านบะหมี่สักอย่างก็แม่นแล้วเหรอไอ้ถึงบอกน้องตั้งแต่แรกแล้วเหรอว่าน้องเจ้าว่าอย่างน้องจะกินอย่างก็มันบะหมี่อ่ะ มันจ้างว่าเนี่ยท่านก็หลายคนกล้าขายรวยได้มันจ้างอู้มันเลยสำเร็จเหมือนคนจีนเพิ่นมาขายเสื้อคนเมืองน่ะกะอาแปะมีเสื้อนักก่อหลายมีเบอร์อย่างพ่องมีหลายขนาดหรือเอาอะไรข้าก็ได้ผืนเนี้ยเสียดายมันน้อยไปหน่อยมันไม่น้อยมันมาน้อยมันมาน้อยมันยืดไล่ซื้อไปแล้วมันยืดไล่เอาไปซัก2-3 รอบมันยืดไล่ซื้อมาใส่ไปยืดกระดูกขี้ข้างลั่นผ้าพิเภพได้ขายเสื้อละ อันเนี้ยกำอู้นี่จัดสำคัญพามชูโชคนี่มันจ้างว่าจ้างอู้จ้างจ๋าสุดท้ายโยมตั้งหลายถึงนางอมิตตาจะได้ผัวเท่าและได้มาอยู่ตัวปู่พามเนี่ยแล้วแต่นางอมิตตาก็ปนนิบัติต่อผัวอย่างดีสังเกตว่าธรรมะในธรรมตุจกในธรรมพระเวสสันดรนั้นจะเป็นไปเพื่อโลกียธรรมคือเป็นธรรมสำหรับเจ้าโลกที่มีกิเลสอยู่ยังไม่ใช่ธรรมที่ทำให้พ้นทุกข์นะเพราะญาติพระเวสสันดรยังไม่ใช่เป็นพระอรหันต์เป็นผู้บำเพ็ญอยู่นั้นธรรมะส่วนใหญ่ในเรื่องพระเวสสันดรส่วนใหญ่จะเน้นในเรื่องการประสบความสำเร็จในฝ่ายโลกไม่ใช่ฝ่ายธรรมด้วยคือโยมตั้งหลายเนี่ยร่ำรวยมีเงินเหี่ยก่อนแล้วก้อยสละเมื่อลูนก้อยเข้านิพพานกันเมื่อลูนในจาตุพระพุทธเจ้าแต่จาตุนี้เป็นจาตุพระเวสสันดรซึ่งบำเพ็ญบุญอยู่โยมตั้งหลายพระเวสสันดรกันนี้กันที่5ตุจกได้เอานางอมิตตาไปอยู่ตัวถึงนางอมิตตาจะได้ผัวเท่าเป็นกรรมของนางที่ได้ผัวเท่าฮู้ก็ว่าเป็นได้อมิตตาได้ผัวเท่าแม่พอจาตุหนึ่งของนางอมิตตา
เกยใส่ขันแก้วทั้งสามโดยดอกไม้เหี่ยวนี่ของไผ ระวังจะได้ผัวเท่า เคยใส่ขันแก้วทั้งสามด้วยดอกไม้หิวชาตินี้เลยได้ผัวเท่าโยมทั้งหลายสุดท้ายอมิตตามาอยู่ตัวผู้พามเท่าชูชกปนนิบัติผัวอย่างดีโดยธรรมะ7ประการธรรมะ7ประการต่อจากนี้ไปไม่ยิงคนใดมีเนี่ยผัวจะบัลละผัวจะบ่ไปมีคนอื่นผัวจะบ่มีเมียน้อยเลยดอกแค่ใดก็ธรรมะของนางอมิตตาแค่ใดก็โยม7อย่างด้วยกันไม่ยิงคนใดมีธรรมะ7อย่างต่อไปนี้ผัวจะบัลละผัวจะบ่ไปมีคนอื่นบ่นอกใจเลยคนโบราณเปิ้นห้องเหือน3น้ำ4เป็นหน้าที่ภรรยาที่ดีต้องมีเรือน3น้ำ4เรือน3หลังไม่ยิงแต่งงานแล้วต้องมีเรือน3หลัง1ได้แก่เรือนกายไม่ยิงต้องร่างกายงามตลอดเวลาทรงผมมันเปลี่ยนพ่องวันนี้ซอยมันผูกป๊อบมีก้ายกันลำไปคนประเดี๋ยวประหนึ่งแต่งสปะผมขาวย้อมดำผมดำย้อมแดงคิ้วเส้นได้ออกนอกแถวแยงแว่นลกน้ำตาโปปินางตาตืดออกมาทาอะไรดำคุมมุมสะโดดสะแด่เอาก็ดื่มหูจักกับเขาปากต่ำลงมาใส่อะไรลิปสติกสีแดงสีม่วงสีส้มสีลายใส่เปิ้นเข้าไปแล้วหมูทาลิปนี่กลิ่นเข้าเนี่ยเฮาบ่ได้เราไปสังเกตอะหีบน้ำแกงพระโพธิ์พระพาดเนี่ยเฮาบ่ได้หรอกกินยังเป็นตุกเป็นยากตักแกงเข้าใส่จ้อแล้วบ่ยูเข้าในปากคลักพอไปพอมาอย่างรถแมคโครแต่โดยความงามเราก็ต้องแต่งนะเพราะคนมันมีกิเลสอยู่เนี่ยเป็นธรรมของโลกีเนี่ยไม่ยิงต้องงามตลอดเวลาแต่งงานกันมาเมินแล้วจะไปให้ตุ้ยลำไปเนอะพ่องตุ้ยลำไปผัวเข้าบ้านมาเอามือเต้าแอวอย่างโนเพนกวินน่ะผัวเข้าบ้านมาโหอันนี้มันสดสัดยังใหม่กับว่าในซาฟารีเนี่ยยุ่งเลยนะแม่ยิงต้องงามตลอดเวลาเนี่ยคนโบราณเปิ้นสอนว่าอันนี้มีในพระไตรปิฎกนะมีในพระไตรปิฎกสอนเอาไว้ว่าผู้หญิงเวลาหลับต้องหลับทีหลังสามีเวลาตื่นต้องตื่นก่อนสามีทำไมไม่ยิงต้องหลับทีหลังแล้วตื่นก่อนเพราะถ้าไม่ยิงคนไหนหลับก่อนพ่อใจหรือลูกควายหรือพ่อใจจะมาหันสภาพไม่ยิงที่ดูบัดได้หรือลองลูกควายสักวันกะน้ำลายย้อยเต้ยผมปกหน้ายังไม่หนักมันจะละกันสักวันไม่ยิงต้องงามตลอดเวลานี่เรือนกาย2ไม่ยิงจะต้องมีได้แก่เรือนใจเวลาโกรธอย่าพูดกับสามีเวลาโกรธจะไปอู้กันเรือนใจจะต้องเย็นจะต้องกว้างเนี่ยไม่ใช่ผัวเข้าบ้านมาละไก่วอกจัดมาขำมาบ่เข้าเล่าแหกเลือดก็เล่าอ่ะโอ้ไก่ที่ไหนกินเหล้าเอาแล้วมึงด่าคนก็ด่าไก่กันแน่โว้ยเอาแล้วงอมใส่เมียมาละโบ๊ะบะโบ๊ะบะโบ๊ะบะแต่ไม่ยิงบางคนป้อมหมีวันข่าวอ่ะเขียวตลอดเวลา โดนผัวซ้อมเนี่ยเฮือนใจอย่าต้องกว้างทำไมเวลาโกรธห้ามพูดกันเพราะอะไรโยมทั้งหลายพระพุทธเจ้ากล่าวไว้ว่าเมื่อไรที่เราโกรธความคิดโยมทั้งหลายว่าตามอาตมาเนอะทุกท่านว่าตามนะว่าตามดังๆนะโยมใครว่าดังมอกใดขอขึ้นโรยมาน่ะเอาใครได้ยินแล้วบอกว่างวดหน้าผู้กันเฮือถ้ามันแตงเนี่ยขอคือมันวิทของเด้อเขาได้แต่นะแล้วเวลาท่องตามแล้วให้เอาไปใช้ด้วยเพราะถ้าท่องบ่ได้แล้วบ่เอาไปใช้บ่เอาไปกินไปใช้มันจะเกิดผลไหมไม่เกิดเหมือนโยมเจ็บหัวแล้วไปนั่งท่องอยู่หันคนเดียวอ่ะ
นะโมตัสสะพาราเซตามอลนะโมตัสสะพาราเซตามอลเมื่อใดมันจะหายท่องมาได้ธรรมะอย่าท่องเฉยๆต้องเอาไปใจด้วยทุกท่านบ้าตามอาตมาดังๆนะโยมเนอะให้โยมทั้งหลายบ้าตามดังๆนะพร้อมหรือยังพร้อมแล้วว่าตามเมื่อเราโกรธความคิดที่คิดต่อจากความโกรธอันตรายที่สุดความคิดที่คิดต่อจากความโกรธอันตรายที่สุดว่าพร้อมกัน1 2 3ความคิดที่สาธุเห็นไหมลองโขดปุ๊บกึดต่อจากนั้นไปเกือบจะพิษหมดเลยเวลาโขดจะไปอู้กันเนาะแล้วเวลาความโกรธมันใช้ให้โยมด่ากันทะเลาะกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยความโกรธก็จากเราไปหน้าตาเฉยเลยแล้วไม่เคยกลับมารับผิดชอบสักเรื่องเลยแล้วมันปล่อยให้โยมเป็นผู้รับผิดชอบคนเดียวนี่คือความน่าเกลียดของความโกรธพระพุทธเจ้าจึงบอกไม่ควรโกรธเพราะความโกรธไม่เคยมีความรับผิดชอบอะไรเลย แล้วเวลาโขดจะไปอู้กันเฮือนใจจะต้องกว้าง3ผู้หญิงจะต้องมีได้แก่เรือนบ้านต้องปัดต้องกวาดปลูกดอกปลูกดวงแวดแวดเฮือนนี่ผัวเตียวเข้าบ้านมาเฮือนเนี่ยพืชสวนโลกนี่ม่วนมันอยากปิกบ้านตึงวันผัวเขามักอะไรอย่างกาแฟบ่ซื้อเลี้ยงไว้ในตู้เย็นนะมันปิกบ้านมาเปิดประตูตู้เย็นโอ้โหสวรรค์มันอยู่ตรงนั้นแปลงไว้หลายๆมุมที่ผัวเขาชอบในบ้านอันนี้เรียกว่าก็จะลดปัญหาการทะเลาะทำให้บ้านหลังนั้นเย็นลงเป็นระดับโลกียะระดับโลกนี่คือเรือนบ้านผู้หญิงจะต้องพร้อมนะต่อไปไม่ยิงกับพ่อจายอยู่ด้วยกันเนี่ยจะต้องมีน้ำ4อย่างด้วยกันและบ้านหลังนั้นจะมีความเย็น1ได้แก่น้ำใจเมียจะไปบ้านใต้บอกผัวก็ไปส่งเหรอเนาะไปแม่มันเดี๋ยวเปิ้นไปส่งเนอะถ้าธุระแล้วก็โทรบอกเนอะเดี๋ยวเปิ้นมารับตัวเนอะว่าไปมันกั้มกันไว้โลยมันละกันมาได้หรอเรียกว่าน้ำใจอาตมาสังเกตดูพ่อใจหลายคนนะเมื่อเขาได้ไม่ยิงใหม่ๆแฟนเพื่อจะข้ามถนนตะรถอย่าไอ้ครับจอดก่อนครับเนอะครับอันนี้แฟนผมเนอะจะเตียวข้ามถนนนี่นะ ขอบคุณครับเด้อยังไงบัดเตื้อเมื่อเขาได้เปิดใหม่ๆแต่งงานกันมา 4-5 ปีเมียมันจะข้ามถนนผัวมันหล่นไปอยู่ลายบุล่ะมึงหล่นมาแล้วโลดจะโจรใส่มึงตายอ่ะไหนหล่นตัวโลดจะมาโจรตายมันไปกั้มกันไว้ได้ยังไงไม่อยู่ด้วยกันมาได้งามมอกใดก็ตึงมีก้ารอมอกใดก็ตึงมีก้าน้ำใจต้องมีต่อกันตลอดเวลาโยมเนอะถึงวันเกิดผัวมาบอกเสื้อสักผืนเตียวสักผืนว่าไปซื้อมัดใจผัวไว้ช่วงนี้ถึงวันเกิดไม่ยิงมาพ่อจ่ายก่อพ่องก่อนเนาะโยมเนาะซอยสักเส้นแหวนสักวงลอเก็ตว่าไปซื้อมัดใจเมียไว้ฮะช่วงนี้เศรษฐกิจบดีสตางค์ซื้อทองมีเหลือแก่เอามาไม้ซองจ้างอวยพรเนี่ยหน่อยสาธุขอให้ความฮักของเฮาแง่เหมือนเส้นมาม่านี่เด้อกูว่าไปฮะกันเรียกว่าน้ำใจต้องมีต่อกันตลอดเวลา2ไม่ยิงต้องมีได้แก่น้ำกินน้ำใจนะเดี๋ยวนี้ของอาตมาก็ยังบ่มีด้วยนะเนี่ยสักแก้วเลยหัวสักแก้วนะท่านอาจารย์น้ำกินน้ำใจนี่ต้องมีนะไม่ยิงนี่ต้องมีผัวเข้าบ้านมาอย่างกะน้องน้ำเย็นๆสักแก้วเจ้ามันม่วนมันต้องอยากปิกบ้านถึงวันนะมาเจอผัวเข้าบ้านมาไม่ยิงบางคนเอาละแบมก็เลยโดนละโบ๊ะบะแต่ไม่ยิงบางคนป้อมหมีวันข่าวยังว่านะเขียวตลอดเวลาสะโดสะแด่บ่ต้องใส่ก็ได้ผัวมันปั๊มหือ อันนี้เรียกว่าน้ำกินน้ำใจต้องมีตลอดเวลาพร้อมต้อนรับสามี3ผู้หญิงจะต้องมีน้ำที่3เหมือนนางอมิตตาก็คือน้ำมือไม่ใช่แปลว่าตบนักนะแต่แปลว่าทำอาหารอร่อยเปลี่ยนเมนูทุกวันจะไปซ้
มาได้กระจอผักกาดเปลี่ยนหมดเลยแกงหน่อขวานหน่ออยู่บนอยู่แบบเนี้ยเว้ยแม่มันแต่ว่าแกงหยังแกงผักกาดแต่เจ้าเหรอจอผักกาดระเบิดแมลงเหรอน้ำพริกน้ำผักโอ้ตระกูลเดียวกันหมดเลยโอ้ไออย่างแม่มันมาแกงผักตึงวันแกงจีนสักวันมาได้กะได้กะจีนมาเลิกมาเตยบุ้ยแกงเฮ้ปีกมาแมลงนึกว่าจะได้กินแกงจีนมาพอกันโตกไปพักกระจออย่างเก่าไล่ยังจะเกิดขึ้นลองคิดพอตีนนะโลกปัดขันโตกก็เดียวหูเรื่องละผักกระจอหวานคอน้องคำอันนี้เรียกว่าไม่ยิงต้องมีเสน่ห์ในการทำอาหารผัวเขามักอันอย่างก็ทำไว้อย่ารอมันไว้อันนี้เรียกว่าน้ำมือน้ำสุดท้ายไม่ยิงต้องมีได้แก่น้ำคำเป็นคนอู้ม่วนจ่าหวานนะเป็นเสน่ห์ของไม่ยิงเลยอู้ม่วนไม่ยิงคนใดอู้ม่วนคนเฒ่าคนใดอู้ม่วนลูกหลานก็จะฮักไปอยู่กับผัวก็ฮักเพราะเป็นคนอู้ม่วนจ่าหวานนะมาเลยเฮ้ยได้ละเน้อสาธุสาธุได้ละน้ำอันเนี้ยเรียกว่าน้ำกินน้ำใจและน้ำสุดท้ายก็คือน้ำคำลงไปเรียบร้อยนะสดชื่นแต่นั้นวันนี้โยมทั้งหลายไม่ยิงสุดท้ายต้องมีน้ำคำเป็นคนอู้ม่วนจาวาไม่ยิงนี่งามหมกใดหึตึกถ้าอู้บ่ม่วนตึงมางามละเสน่ห์ของไม่ยิงคือกำอู้ที่ม่วนนะไม่ใช่เหมือนกับผัวเมียกู้หนึ่งหรอเมียมันด่าผัวถึงวันน่ะแก่งให้ผัวมันตายถึงวันน่ะขอมึงตายสักวันเด้อบัดถ้าเข้าบ้านมารวดตายข้างนอกวะขอมึงตายสักวันอายุสั้นปันตายด่าผัวมันตายถึงวันแจ้งผัวให้มันตายถึงวันเมื่อมานานผัวมันตายแต่เอาตายแต่เมียมันก็จัดส่งสาการต้านข้าเพื่อผัวมันเนาะนี่มนครูบาสังฆะมาครับกลัวกินกลัวตานเรียบร้อยจุงศพผัวถอนเรียบร้อยเอาศพผัวมันไปเหี่ยวไปถึงเหี่ยวเรียบร้อยปังสกุลเรียบร้อยเขาช่วยกันยกล่องผัวมันขึ้นเมนเขาถ้าจะยกบดีเมาเงอเอาล่องไปต่ำใส่เสาเมนตึ้งผัวมันสะดุ้งลูกไปบ่ตายซะคำปีกมาอยู่ด้วยกันยังเก่าอยู่ด้วยกันมาอยู่ด้วยกันมาได้สักว่างเสียเมียมันตายมึงตายพ่องวันนั้นแจ้งกูตายกูฟื้นมาละบัดเดียวมึงตายพ่องสอบล้ำหัวมันก็จัดส่งสการต้านข้าเพื่อเมียมันนี่มนครูบาสังฆะมาครับกลัวกินกลัวตานเรียบร้อยส่งศพเมียมันไปเหี่ยวไปถึงเหี่ยวเรียบร้อยปังสกุลเรียบร้อยเขาจะยกล่องเมียมันขึ้นเมนนั่นหรอกมันถึงไปช่วยปัญหามหรอไปอยู่บนเมนปุ่นรอเป็นสลับบอ้าวตรงขึ้นมาเลยครับตรงขึ้นมาเลยครับตรงขึ้นมาเลยครับระวังเสากลัวเมียมันฟื้น ถ้าอู้อย่างอี้นี่มันบ่มีกล้าแล้วเนี่ยอู้ด้วยกันเนี่ยมันม่วนละนี่แหละว่าไม่ยิงต้องมีกำอู้ติม่วนนะโยมตั้งหลายเวลาส่วนใหญ่ตั้งเหนือเขาจะมีการสืบชะตาเนาะแม่อันนี้เป็นความรู้นะบ้านเขาส่วนใหญ่ก็จะใช้ไม้กำอยู่3 เล่มอันนี้เปิ้นเอาใส่4 เล่มก็จะเป็นเหตุผลต่างๆที่มันมั่นขึ้นกันหรือจะเพิ่มปริศนาธรรมขึ้นมาก็ว่าไปแต่โดยหลักส่วนใหญ่แล้วตั้งเหนือเวลาสืบชะตาส่วนใหญ่จะใช้ไม้กำกี่เล่มแม่3 เล่มหรือเวลาโดยเฉพาะเวลาขึ้นบ้านใหม่ขึ้นเฮือนใหม่เปิ้นก็จะเอาไม้กำมากำกันไว้กลางบ้าน3 เล่มแล้วก็จุฮือผัวเมียลูกไปนั่งตัวกันในหันเปิ้นจุนี่หยังจุฮือหันธรรมะโยมตั้งหลายไปนั่งใกล้ปริศนาธรรมบ่ได้เหมือนไปนั่งใกล้ยาถ้าบ่ได้เอายานั้นมากินนั่งใกล้บ่ได้หายไหมไม่หายแต่ถ้าเอามาใจตัวเข้าใจแล้วเอาออกมากินมาใจตัวเกิดผลถ้าหลายคนเข้าไปนั่งในสืบชะตาตัวกันตึงผัวตึงเมียตึงลูกในไม้กำ3 เล่มมาแล้วถ้าบ่รู้เรื่องอะไรอย่างสักอย่างออกมาได้กระตีนเป็นเน็ตละห่านกระโดะออกมานักแกนะผู้เจ้าสวดเมินได้ตาน่ะ
แต่ว่าถ้าใครออกมาแล้วได้ปริศนาธรรมออกมาใจตัวครอบครัวนั้นจะโดนสืบชะตาอย่างสมบูรณ์เพราะไม่กำสามเล่มนั้นหมายถึงผัวเมียลูกในเฮือนหลังนั้นต้องกำกันไว้และชะตาชีวิตครอบครัวนี้จะเจริญรุ่งเรืองคนเป็นผัวปิ๊กเข้าบ้านมากำเมียกับลูกคนเป็นเมียปิ๊กเข้าบ้านมากำผัวกับลูกคนเป็นลูกปิ๊กเข้าบ้านมากำพ่อกับแม่บ้านหลังนั้นจะมีความสุขมากแม่โยมถ้าหัวผัวมันปีอี้ไม่กำเมียได้ปะเพราะนี้เฮียมันดีล่มหมดวะเนาะมันกำมาได้เลยอ่ะท่านก็นั่นต้องกำกันไว้มีน้ำใจก็กำกันไว้เนี่ยเอาตีนเอามือกำกันไว้เมียบัดสบายผัวก็ไปนอนกำหงยาบุ่นม่วนถึงตายก็ตายม่วนเมียบัดผัวบัดสบายเมียก็ไปกำหัวหงยาบุ่นเนี่ยกำกันไว้พ่อแม่เฒ่าแก่มาลูกปิ๊กไปกำแหมเนี่ยลูกบัดสบายเอารถไปจนพ่อแม่ก็ช่วยกำหงยาไม่นั่งเฝ้านั่งพอกันมันม่วนโยมว่ามันเป็นชะตาที่ดีนะเรียกว่ามันถวายชีวิตให้กันสามคนเนี่ยกำกันไว้เหมือนก้อนเศร้านะเหมือนไม่กำสามเล่มกำจุนกันไว้ได้เปิ่งได้อิงกันยามเดือดร้อนนะเวลาผัวบัดสบายปิกมาบ้านได้เจ็ดขี้เจ็ดเหนี่ยวไผ่เป็นคนเจ็ดขี้เจ็ดเหนี่ยวคือผัวปะนั้นเมียนะหันก็อวดเมียตัวเก่าฮันจะไปอวดเมียเพิ่นอวดเมียเพิ่นจะได้สักอย่างเนาะคนโบราณเพิ่นว่ากำขี้ดีเหลือกำตดเดียว อวดเมียเปิ่นมาได้สักอย่างกำขี้นี่มันได้เปรียบอย่างหมอกำตดเวลาพิษกันมามีสักอย่างหลในมือหมอกำขี้เอาตาหน้าล่ะ ใจได้แต่เรียกว่ากำขี้ดีเลยกำตดฮักครอบครัวตัวเก่าฮะนะเขาจะได้ปึ่งกันยามแก่ยามเฒ่านี่เรียกว่าเรือนสามน้ำสี่เนี่ยเป็นธรรมะของนางมิตรตาที่ปนนิบัติปู่พามเท่าชูชกจนเจ้าบ้านเจ้าจองปากันอิจฉาตาร้อนไปด่าเมียตัวเก่าหมู่พ่อใจนี่ก็หาเรื่องใส่ตัวไปด่าเมียตัวเก่าว่าสูเนี่ยบ่ตัวอย่างนางอมิตรตาพ่องเปิ้นอยู่ด้วยกันเพราะฮะพึงเปิ้นจะได้ผัวเท่าแต่เปิ้นก็ปนนิบัติต่อผัวอย่างดีสูนี่ก็มาด่าข้าตึงวันนะเมียแต่ละหลังคาโดนผัวด่าว่าเฮือเอาตัวอย่างนางอมิตรตาบ่ยอมปากันประกาศประชุมกลุ่มสตรีแม่บ้านเลยอ่ะ อืมเหมือนเปิ้นประชุมเงินล้านเลยนะ ประชุมเลยกลุ่มสตรีแม่บ้านบัดเดียวนี่ยังใดเนี่ยหัวเฮาหมู่เฮาปากันมาด่าหมู่เฮาอ่ะว่าเฮือเอาตัวอย่างนางอมิตตาแต่ละคนก็บ่ชอบนางอมิตตาปากันลุมขับไล่นางอมิตตาออกหมู่บ้านแกล้งพ่องด่าว่าพ่องจนสุดท้ายอมิตตาก็น้อยใจว่าเป็นคนดีแล้วยังโดนเจ้าบ้านมาด่ามาว่าไล่เขาออกบ้านเนี่ยโยมตะไหลหันก็ว่าผัวเมียอยู่ด้วยกันจัดดีเฮ้อระวังเจ้าบ้านกำอู้กำจ่าที่อยู่นอกบ้านที่จะมาแย่เอาทะเลาะกันแตกแยกกันได้นั้นโยมต้องรักษาคำว่าครอบครัวไว้ให้มั่นคงต้องระวังมันมีพิษภัยหลายด้านต้องเตรียมตัวต้องหูตันบ้านครอบครัวอยู่ด้วยกันไม่ได้ก็แตกสลายหมดเนี่ยดังนั้นคือรักษาความว่าครอบครัวไว้ให้ดีเขาจะได้ปึ่งได้อิงกันสุดท้ายอมิตตาน้อยอกหมองใจบอกกับปู่พามชูโชคว่าตอนนี้ไปน้องจะบรรยากาศละพี่พามจะต้องเข้าไปขอเอาลูกพระเวสสันดรเนอะจื้อกันหากับจารีมาเป็นขี้ข้าใจแตนน้องกับน้องจะบรรยากาศละสุดท้ายปู่พามเป็นได้เมียหนุ่มเมียหนุ่มนี่มันดีนะมันงามมันหนุ่มแต่ต้องเป็นขี้ข้ารับใจมันหันก็โยมลักษณะของกิเลสเนี่ยจะงามแต่คุณต้องเป็นทาสของมันนี่คือกิเลสลองกึศให้ดีนะเป็นอย่างอี้หมดหลายคนนะโยมวิ่งตามหาความสุขทั้งชีวิตจนไม่มีเวลามีความสุขก็มีเพราะเป็นทาสของบางอย่างเกือบจะบ่มีเวลามีความสุขเลยเหนื่อยทั้งชีวิตเพราะตามหาความสุขเนี่ยหันว่ากิเลสเป็นอย่างไรก็ลองพิจารณาดูในชีวิตของเฮาให้ดีนะโยมนะอันนี้เรียกว่าลักษณะของปูพามก็เหมือนกิเลสตัณหาซึ่งโดนเมียน้อยเมียหนุ่มมัดใจเอาไว้จำเป็นขนาดเท่าละซกไม่เต้า
ยังจำเป็นจะต้องเข้าไปขอกันหาจารีเดินทางไกลเพื่อรับใจความงามของนางอมิตตาออกบ้านไปด้วยความอาลัยลาอมิตตามุกี่รอบเดี๋ยวก็ปิกเข้ามาถามว่าไอ้จะไปแล้วเนอไปแล่ออกเตียวไปสกรรมไหว้มามละไอ้จะไปก่อนเนอมันหักเมียมันหันก่อนนกลาสั่งฟ้าป่าลาสั่งน้องนกเขาลาก้อนเสือสั่งลาทำวันนี้บอตาวันหน้ามาแถมจะมานอนแฮมกินแกงนอส้มขอลาก่อนเตอะแม่จุมดวงปีนอนหลับฝันดีคืนหุ่งเต่าแจ้งวันหน้าวันตาจะมาอูแท่งเอาโจนกลมไฟวอดมุดบาติดก่อจันบาการก่อปุดขอน้องอยู่ทาด้าควายควายหล่อจนทมตึงบ่หนถอยเอาฟ้าดินด้อยสักขี่ตีอ้างจะขอฮักนายบ่ไม่ผากข้างเพียบเหมือนดวงดาวอยู่คู่กับฟ้าลาก่อนเนออมิตตาลาเข้าป่าไปถึงกลางตางไปเจอไสด่านพานเจตบุตรเลี้ยงหมาไว้32 ตัวมา32 ตัวไล่เห่าปูพามชูชกเตนันนามาตั้ง32 ตัวก็มาเห่าเท่าลั่วเก่ากว่าตายมาพานไหลเลี้ยงใบไล่เลยครบตัวหนึ่งจื้อว่าปูตูบตัวหนึ่งจื้อว่าปูตาบมันจังสาบจอมลอยตัวหนึ่งจื้อว่าปูดำมอยห่างกันมันพกห่างคางทั่วลอยตีตัวหนึ่งจื้อว่าบะหนยีจมจ่อมันจังหุมล่อคบเสือตัวหนึ่งจือว่าไอตาบ่มเมื่อเพราะว่าตามันมา32 ตัวไล่เห่าปูพามโยมทั้งหลายคนสมัยก่อนนี่มีความฉลาดในการเข้าใจภาษามาด้วยมาเห่าแต่ละอย่างบัดเจ้เหมือนกันนะโยมทั้งหลายสังเกตก่อนเวลาหมาเห่าคนแปลกหน้าเนี่ยมันจะเห่าเสียงสูงขึ้นนี่นะเสียงสูงขึ้นนี่นะอันเนี้ยเห่าคนแปลกหน้าถ้ามาเห่างูไปแถมยังมันโดนงูขบถ้ามาเห่าผีไปทำยังมาเห่าผีนี่พอไปเลยสังเกตว่าตาไม่ได้จดจ้องดูที่ไหนแต่ดูไปเลยป้องป้องป้องอันนี้เห่าผี มันเห่าแต่ละอย่างมันจะเหมือนกันนะเราสังเกตดูมาเห่าแล้วโอ้พานเฉตบุตรได้ยินนี่มันเสียงมาเห่าคนแปลกหน้าก็เลยเอาปืนด้ามไม้มาตัวปืนหน้าไม้น่ะที่เป็นนี่โยมรู้จักเนาะที่ละไม้ยิงนะเอาปืนด้ามไม้มาโล่นมาพอเป็นปูพามอยู่บนต้นไม้หมดหยุดนะเจ้าเป็นใครบอกชื่อเสียงเรียงนามเจ้ามาเดี๋ยวนี้ถ้าเจ้าไม่บอกข้าจะยิงเจ้าเดี๋ยวนี้แหละหยุดก่อนท่านพามเจตบุตรอันเรานั้นเป็นโหรอยู่ในวังแล้วจุเปิ้นหาว่าเป็นโหรอยู่ในวังความจริงเป็นขอทานแต่แต่มันจ้างอู้อย่างว่าเอาตัวรอดได้แล้วท่านมาทำอะไรที่นี่ข้าจะราชสารไปทูลถวายพระเวสสันดรไหนน่ะราชสารเอาล่ะไหนล่ะราชสารจกได้ในถุงยามได้กระบอกไม้ไผ่ใส่เกลือมากระบอกไม้หนึ่งนี่ไงล่ะราชสารแซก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 แต่มันเป็นของจริงหรือเปล่านี่ถ้าเจ้ากล้าเปิดเจ้าต้องโดนประหารชีวิตดูฟังมันว่าเอาจนประเจือฝูงนั้นข้าก็ไม่กล้าเปิดแล้วล่ะเชิญท่านลงจากต้นไม้มาก่อนเถิดพะยะค่ะเรายังลงไปไม่ได้ทำไมถึงไม่ลงมาเนี่ยมาได้มัดเตือเต็มนี่ที่ไหลมันตะกี้เตนันนาพันเจตาพูดก่อมามัดมาตั้ง32 ตัวที่หนึ่งมาติดเก่าไม่การสลองตัวที่2มาติดเก่าไม่เขาลาม
ตัวทวนที่3มาติดเก้าไม่จี้ตัวทวน4มาติดเก้านอกาตัวทวนที่5มาติดเก้านอกุกตัวทวน6มาติดเก้าตีนเป็ดตัวทวนที่7ตีนอาตมาเป็นเน็บแล้วนะ ตัวทวนที่8มาติดเก้าไม้บะเตาตัวทวน9มาติดเก้าผักจิบตัวทวน10มาติดเก้าผักเพชรตัวทวน11มาติดเก้าไม้กาสลองตัวทวนที่12มาติดเก้าไม้ข้าวหลามตัวทวนที่13มาติดเก้าไม้จีตัวทวนที่14มาติดเก้านอกาตัวทวนที่15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28วันนี้วันค่ำกุมกับมัดมาเรียบร้อยแล้วเชิญท่านลงจากต้นไม้มาก่อนเถิดพะยะค่ะนี่โหนตางไปหาเวสสันดรยังแหมไก่ก่อนโอ้แหมไก่อยู่เนอะท่านเดินทางจากตรงนี้นะผ่านประตูสวนดอกพดประตูหายา ถึงประตูหายาเรียบร้อยโป้นสีแยกนั้นไปเลี้ยวขวาเลยเข้าไปเหี่ยวพอดี อุเลนมันก็บอกหนทางไปหาพระเวสสันดรว่าท่านเดินทางไปเด้อไปในหนทางเนี้ยถึงตัดหั่นท่านจะไปเจอพระฤาษีองค์หนึ่งชื่ออจุตะฤาษีเป็นพระฤาษีอยู่ในป่าถือศีลมะเมินข้าวปลาไม่กินแต่ก๋วยเตี๋ยว ไปถามเปิ้นแหมกำเนอแล้วเปิ้นจะบอกหนทางฮือทำตู้จกกับตึกตะยะโยมทั้งหลายเป็นเรื่องราวพระเวสสันดรกันที่5ต่อไปพวกก็จะเตะกันจุลปนมหาปนไปเรื่อยๆจนถึงปูพามเข้าไปขอกันหาจารีเนาะอันนี้ก็วันนี้ก็เอาอาตมาก็เตะแบบย่อๆพอสมควรแก่เวลาในธรรมมหาจารย์เวสสันดรกันที่5ชื่อว่ากันตู้จกกำเดียวอาตมาก็จะต้องลวดเดินทางไปเตะที่อำเภอเป้าใช่ไหมก็นะอำเภอเป้าพวกก็ตั้งทำหลวงเงี้ยตามตู้จกนะอาตมาวัดสวนดอกนี่ส่วนใหญ่ก็จะได้มาทุกปีอยู่ถ้าว่างนะปนานก็รู้จักกันจะดีเนาะเกยกันจะดีแล้วปนานวัดสวนดอกเนี่ยรู้จักกันจะดีหรอปนานชื่ออย่างเหรอรู้จักกันลืมชื่อไปได้ นั้นวันนี้โยมทั้งหลายได้นิมนต์อาตมามาเป็นองค์เตศทำเนื้อมหาจารย์เวสสันดรกันที่5ชื่อว่ากันตู้จกเมื่อก่อนนี่อาตมาเป็นตู้เจ้าที่อยู่ในวังมาก่อนเนาะคือวังสิงห์คำตำบลประแดดอำเภอเมืองเชียงใหม่อยู่หันได้8 ปี7-8 ปีเกาะมาอยู่ที่ร้อยจันทร์ห่างดงได้อยู่15 ปีเป็นตู้หลวงอยู่หันได้15 ปีทุกวันนี้อาตมาภาพย้ายไปอยู่ที่บ้านเกิดแต่ก็ไม่ใช่บ้านเกิดแต่เป็นอำเภอเดียวกันถึงบ้านเกิดก็คืออำเภอดอยสะเก็ดอาตมาเป็นคนมุ่งโตนไม่ให้เงินแล้วก็บัดเดี๋ยวนี้ไปอยู่วัดม่อนสุวรรณคีรีมงคลซึ่งจะว่าไปแล้วก็ยังบ่ใจวัดเตื้อนะเป็นวัดล้างมีเนื้อที่ประมาณ16 ไร่เป็นป่ามดและบ่มีศรัทธาเจ้าบ้านอาตมาไปอยู่ที่นั่นชอบแล้วก็อินดูวัดบ่มีไผอยู่แล้วก็เป็นวัดล้างมาหลายชั่วอายุคนละรู้สึกว่าวัดที่อาตมาไปอยู่นี่อายุประมาณ700 กว่าปีสร้างสมัยพระเจ้ากือนาสมัยก่อนเมืองที่ดอยสะเก็ดที่วัดล้างนักๆแถวนั้นจะมีวัดล้างเยอะมากนะอยู่ในป่าโยมเยอะมากแถวนั้นนี่สมัยก่อนเปิ้นฮ้องว่าเมืองกวงกลายมาเป็นน้ำแม่กวงมาเดียวนะชื่อเมืองเดิมก็คือเมืองกวงซึ่งล้างไปละเมืองนี้ล้างไปวัดวาก็เลยถูกทอดทิ้งไปนะอาตมาก็ไปอยู่ที่หั่นนะศรัทธามีบะหมี่จะว่าไปก็บะหมี่สักหลังทุกวันนี้ก็ทำอาหารเองฮือเนนวัดอาตมามีประมาณ16 รูปมีพระอยู่2ขโยมมี2 คนนะประมาณ20 กว่าคนอยู่ที่นั่นนะแล้วก็ตอนนี้อาตมาภาพก็ได้ไปปรึกษาตั้งสำนักพุทธเพื่อก็บอกว่าท่านอาจารย์ที่ดินผืนนี้เนี่ยมันเป็นที่ดินของวัดวังทานมันเข้ากับวัดบางทานไปเหี้ยละวัดล้างตรงเนี้ยท่านจึงบ่สามารถแยกออกมาได้เป็นวัดได้แต่มีวิธีเดียวก็คือท่านจะต้องซื้อที่ดินเพิ่มแล้วสร้างที่ให้เป็นวัดแล้วถึงจะเอาที่ดินผืนนี้เข้าไปรวมกับวัดของท่านได้นะถ้าใครไปแอวก็ไปแอวดูเนาะ
ตอนนี้อาตมาจะซื้อที่ดินท่านประมาณ10 ไร่นะหน้าวัดท่านมีอยู่6 ไร่ 3 งานตั้งเหนือวัดมีอยู่3 ไร่กับ80 ตารางวานะก็กว้างเป็นป่าหมดที่ซื้อท่านก็เป็นป่าเหมือนกันแล้วก็แหม3 ให้ปลายนั้นเป็นนาตรงนาก็ถ้าใครไปหันก็ไปดูได้ตามอัธยาศัยเนาะเอาละวันนี้อาตมาก็คิดว่าเทศมาพอสมควรแก่เวลาละเนาะตะกี้ก็ไปเทศที่นิ่มสีเสงมาไปบรรยายที่เปิ้นปฏิบัติธรรมกันทุกวันอาทิตย์พออาตมาจะต้องไปเทศที่ท่านทุกวันอาทิตย์อ่ะทุกวันอาทิตย์ต้องไปเทศที่นิ่มสีเสงเทศเสร็จก็มานี่นะเอาละบัดนี้ก็คิดว่าพอสมควรแก่เวลาเตสนาปะลิโยสาเนก็มีโดยภากาดังกล่าวมานี้แลนะนิทิตังขีญาสังวรณาวิเศษจาห้องเหตุยังทำจูจกอันผดับผดาไปโดยกาถาว่าใด70 เก้าพระกาถาก็บังโกมสมเลสเสดธุ จบแล้วกันชูชกโดยท่านอาจารย์ดันัยนันทธรรมิโกเจ้าอาวาสวัดสุวรรณคีรีมงคลอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ได้เทศน์กันชูชกหรือตุจกนะเป็นธรรมประจำปีเกิดของคนเกิดปีสีหรือปีมะโรงงูใหญ่นะไผจะห้อมกันเทศน์กันนี่ก็ห้อมได้นะซึ่งเจ้าภาพการเทศน์ในกันชูโชคนี้ก็มีประกอบไปด้วย3เจ้าภาพ เจ้าภาพที่1คุณโยมสศิธรนุ่นสมบูรณ์ไทยไทม์โฮสเทลได้ถวายการเทศน์ 5,000 บาท พระเดชพระคุณพระปริยัติบรคุณเจ้าคณะอำเภอสองพี่น้องวัดสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็นางสาวศรีออนหมื่นคำลือได้ถวายดอกปริชาติ 1,500 บาทณโอกาสนี้ขอเจริญพรเรียนเชิญท่านเจ้าภาพคุณโยมสศิธรนุ่นสมบูรณ์ได้ถวายการเทศน์เป็นชุดที่1และต้นกัลปะพฤกษ์ด้วยเนอะคุณโยมต้นกัลปะพฤกษ์นะคนเกิดปีมะโรงปุจจาธรรมชูชกนะและปุจจาพระธาตุวัดพระสิงห์วรมหาวิหารซึ่งเป็นพระธาตุประจำปีเกิดเพิ่นบอกว่าปีสีทัดมานาคาอยู่วัดเปิ้งนาคปากอ้าตัวลายต่อไปจะได้ถวายกันเทศชุดที่2ในนามของพระเดชพระคุณท่านอาจารย์เจ้าคุณพระปริยัติวรคุณเจ้าคณะอำเภอสองพี่น้องขอนิมนต์ท่านอาจารย์พระอดุลถาวรโพธิขอกราบนิมนต์ครับพระอดุลถาวรโพธิและชุดที่3
แม่ครูสุพินประวังนะในนามของพระเดชพระคุณพระปริยัติวรคุณจังหวัดสุพรรณบุรีและก็นางสาวศรีออนหมื่นคำลือชุดที่สี่เชิญนางสาวศรีออนหมื่นคำลือมาก่อนได้ถวายกันเทศชุดที่สี่หลังจากที่คุณโยมศรีออนหมื่นคำลือได้ถวายการเทศเป็นที่เรียบร้อยจะได้ญาติโยมท่านสาธุชนเตรียมกรวดน้ำห้าปอนด์จากท่านอาจารย์ก่อนที่จะห้าปอนด์ก็จะได้มอบของที่ระลึกให้ท่านเจ้าภาพนะแห่มคำรบหนึ่งขอเรียนเชิญท่านคุณโยมสศิธรนุ่นสมบูรณ์ได้รับของที่ระลึกจากวัดสวนดอกพระอารามหลวงและคุณโยมศรีออนหมื่นคำลืออีกครั้งหนึ่งนะได้รับของที่ระลึกจากวัดสวนดอกต่อไปตั้งใจกรวดน้ำฮับปอนจากท่านอาจารย์ณโอกาสบัดนี้เนอแหมกันหนึ่งนะแหมกันหนึ่งขอเรียนเชิญคุณแม่เนาะได้เป็นตัวแทนของเฮาท่านทั้งหลายถวายชุดที่ห้ากันนี้ชูชกมีเจ้าภาพนักนะ บัดนี้ทุกท่านได้ประเคนปัจจัยไทยธรรมเป็นตีเรียบร้อยซึ่งอาตมาภาพเองนั่นก็เป็นพระของสังคมนะประเทศที่ไหนส่วนใหญ่จะบล่ำเอาซองสักเถื่อส่วนใหญ่จะก็ตั้งในเอาไปทำอะไรก็ส่วนที่หนึ่งเลี้ยงดูปู่เสือภิกษุสามเณรในวัดที่บุมีศรัทธาส่วนใหญ่เป็นละอ่อนกำพร้าส่วนที่สองอาตมาก็เอาปัจจัยมูเนี่ยไปสร้างบ้านและก็โรงเรียนให้แก่คนทุกข์คนยากแปลงมาหลายหลังละมันเคยมีภัยออกข่าวกันเถอะอยู่ในป่าในโขบนะแล้วก็วันที่22-23นี่ก็จะไปซ่อมโรงเรียนที่อำเภออมก๋อยบ้านยองและขึ้นไปซ่อมโรงเรียนเอาผ้านักเรียนรองเท้านักเรียนแล้วก็ผ้าห่มเอาไปหื้อละอ่อนบนดอยก็ปัจจัยมูลนี้ก็ได้นำไปทำประโยชน์ต่อไปเอาละบัดนี้ก็ขออนุโมทนาทุกท่านทุกคนจะได้อนุโมทนาฮือปอนเป็นลำดับต่อไปยัตถาวาลิวหาปุราปาริปุเรนติสากลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสเมนสันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยถามณิโชติละโสยถาอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกญสวัฏโกภลวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกหนตุสัพพตา
ตุขาโลกาพญาเวลาโสกาสันทุจุปัทถวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจะเตสสะภวะสปิติโยวิวัสสันตุสัพพะโลกวินาสตุมาเตภวะตวันตรโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาตานสีลิสนิจังวุธาปจายิโนจัตตาโลธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุอาการที่ห้าเนี่ยก็การจูชกหรือว่าตุจกมี79พระคาถาสืบชะตาปีมะลงปีงูใหญ่นะครับและปีสีจุธาตุเจ้าวัดพระสิงห์หลวงเชียงใหม่เขานี่แหละครับมีอานิสงส์จะมีสัมปติมีสมบัติหลักฐานหลวงหลายมีชื่อมีเสียงโด่งดังมากมีคู่ครองรูปสวยงามทั้งชายและหญิงมีลูกมีเต้าก็จะสอนให้อยู่ถ้อยฟังกรรมนะอานิสงส์การฟังธรรมกันทุจกเนี่ยนะครับขอกราบขอบคุณทุกท่านที่ฟังธรรมจนจบนะครับก็ขอฟังต่อไปนะครับ6ที่6นะครับกันจุลพลมี35พระคาถาเชิญฟังต่อไปนะครับ ต่อไปก็ช่วงที่รอองค์เตศนะขอเชิญพี่นานสีหมื่นเนาะได้มาอู้มาจากับศรัทธาญาติโยมเนาะพี่นานเนาะมีเวลาแหม20 กว่านาทีนะเชิญพี่นานเนอเชิญพี่นานพี่นานสีหมื่นหรือว่าฮู้จักกันในนามสีหมื่นเมืองยองนะอันนี้เขาได้เชิญได้มาเพราะอาจารย์มีหลายท่านนะก็สลับพลัดเปลี่ยนกันมาอู้มาจ๋าเพื่อให้ศรัทธาญาติโยมบ่ง่อมบ่เหงาอาจจะเปลี่ยนเสียงกันพ่องนะอันนี้ก็เชิญป้อนาน40,000เนาะได้อู้ได้จ๋ากับศรัทธาญาติโยมที่เป็นกองนะบรรเลงได้เลยเนอะบรรเลงไปก่อนช่วงนี้พักอิริยาบถสัก20 นาทีครับขอกราบน้อมนมัสการพระมหาเทรานุเถระทุกรูปที่เคารพอย่างยิ่งพระสงฆ์องค์เทศทุกกันในการตั้งธรรมหลวงของวัดสวนดอกพระอารามหลวงแห่งนี้กระผมในนามเสาหนึ่งของพุทธศาสนาเหมือนฐานะเหมือนกับพ่อแม่พี่น้องสาธุชนทุกคนทุกท่านที่พร้อมใจกันหลั่งไหลมาในวันนี้คำว่าเสาหลักในพระพุทธศาสนาของเฮานั้นก็หมายถึงพระสงฆ์ตายกทายิกาตายกนั่นก็คือพ่อจายตายิกานี่ก็คือมิยิงคนที่เป็นพ่อจายก็คือเสาต้นหนึ่งก็คือเสาต้นตายกะหรือว่าตายกเสาต้นที่หนึ่งพระสงฆ์เสาต้นที่สองสามเณรีเสาที่สามก็คือตายกตายิกาวันนี้เสาทั้ง4เสานี้จะเป็นเสาที่คอยพยุงพระพุทธศาสนาพระพุทธศาสนาของเรายืนยงมาหลายพันปีวันนี้จึงเป็นวันที่มีจิตใจอันมั่นคงและจุ่มจื้นที่หันศรัทธาสาธุชนเดินทางมาทุกสารทิศเบื้องต้นต้องขอกราบขอบพระคุณในความกรุณาของศรัทธาสาธุชนที่มาจากจังหวัดพิษณุโลกเพราะภาคกลางวันวันนี้กับผมได้ทานตำขนุนและมะม่วงอบมะม่วงตากแห้งของพี่น้องพิษณุโลกต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งและขออนุโมทนาสาธุบุญกิริยาวัตถุอันยิ่งใหญ่ของเจ้าพุทธทุกสารทิศที่ได้พร้อมใจกันมาตั้งโรงทานในวันนี้น้อมนำอาหารอันเลิศรสของคนล้านนาและภาคกลางมารองรับต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่เดินทางมาทุกสารทิศมาฟังธรรมหลวงในวันนี้ของกินล้านนา35รายการตั้งแต่แกงลาบซ่าผ้าส้มซุปตุบต้มต่ำยำย่างโลนลามปามปิ้งพิงเผาพัดทอดคั่วอั่วแอบอบออกหมอกหมกนึ่งห่อจูจีจุ่มเจ้าจืน35รายการมาที่นี่หมดวันนี้
ภาคเจ้าผมไม่ได้กินข้าวงายเพราะว่าเดินทางออกจากบ้านตั้งแต่ตี 5มากินข้าวงายที่นี่ตอน 11 โมงก็ได้ภูมิปัญญาของพี่น้องพิษณุโลกที่เนี้ยของกินลำตำส้มตลอดจนถึงตำมะนุนและบะม่วงตากเหมือนกับพ่อแม่พี่น้องที่ได้กินข้าวอิ่มหนำสำราญเป็นที่เรียบร้อยอันนั้นเป็นอาหารทางกายแต่ในขณะเดียวกันวันนี้พ่อแม่พี่น้องเนื่องจากนอกจากจะได้กำจูพระพุทธศาสนาแล้วก็ยังได้มารับอาหารทางด้านจิตใจทางด้านมันสมองนั่นก็คือได้สดับรับฟังธรรมมหาจาตุตั้งธรรมหลวงของวัดสวนดอกแห่งนี้ท่านผู้มีเกียรติครับถ้าเราคิดถึงกรรมบาลีที่พระสงฆ์เคยจะเทศน์ให้เราในนะโม8 บทบทที่2เปิ้นจะว่านะโมธรรมัสสะนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสีโนนะโมอุตตมะธรรมัสสะสวากขาตเสวะบทที่2นี้ก็คือความหมายนั้นบ่งบอกถึงว่าท่านใดที่ได้มีใจเคารพนอบน้อมต่อพระธรรมสูงสุดในศาสนานี้ที่พระองค์ได้ตรัสและปูแนวทางไว้ให้เรียบร้อยบุคคลคนนั้นจะมีความเจริญรุ่งเรืองเฮาทั้งหลายที่เป็นชาวพุทธนอกจากจะได้อานิสงส์ที่เฮาทั้งหลายได้แสดงถึงความเคารพนอบน้อมต่อพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้แสวงผลอันยิ่งใหญ่เฮาทั้งหลายได้มีจิตใจเคารพนอบน้อมต่อพระธรรมสูงสุดในศาสนานี้ที่พระองค์ตรัสไว้ดีแล้วและเฮาทั้งหลายได้แสดงถึงความเคารพนอบน้อมต่อพระสงฆ์หมู่ใหญ่ผู้มีศีลและทิฏฐิอันงดงามคนโบราณเพิ่นมีความเชื่อว่าบุคคลคนนั้นจะเป็นคนที่จะเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานทำมันใดก็มักจะสำเร็จอยู่เสมอในวันนี้หลากหลายวัยที่เดินทางมายังวัดสวนดอกพระอารามหลวงแห่งนี้คนที่มีวัยอันสูงส่งก็จะมาฟังธรรมย้อนกึศถึงอดีตย้อนกึศถึงพุทธประวัติย้อนถึงภูมิปัญญาของคนล้านนาตั้งแต่โบราณกาลคนในกลางวัยก็ได้มาสดับรับฟังพระธรรมบางอย่างนั้นเป็นคำสอนอย่างดีธรรมแต่ละผูกหลายๆกันที่เราทั้งหลายได้ทำได้สดับรับฟังในวันนี้กับผมมีความมั่นใจว่าจะช่วยประคับประคองชีวิตของท่านทั้งหลายที่ได้สดับรับฟังในครั้งนี้บัดน้อยกว่านักส่วนคนที่มีวัยอันน้อยลูกหลานเราทั้งหมดทั้งปวงที่ได้มาในวันนี้ก็จะได้หันแบบเบ้าที่ดีของคนโบราณจะได้เป็นแบบอย่างจะได้หันแบบอย่างของพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายได้เดินทางเข้าวัดและจะนำเอาฮีดหอยเหล่านี้ไปปฏิบัติในวันข้างหน้าขณะที่เราทั้งหลายได้ล้มหายตายจากไปลูกหลานเหล่านี้ก็คือจีเจ้าของพระพุทธศาสนาลูกหลานของเราทุกคนนั้นก็คือคนที่ได้รับมรดกอันมีค่าตกทอดจากปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องฉะนั้นในวันนี้ผมจึงยกมือ10 นิ้วได้กราบอนุโมทนาสาธุกับบุญกิริยาวัตถุอันยิ่งใหญ่ของท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้มาในวันนี้บุญใดกุศลใดที่เราทั้งหลายได้มีความตั้งใจจะทำในวันนี้ซึ่งอาจจะบหันด้วยสายตาแต่เราทั้งหลายมีความเชื่อว่าบุญทั้งหมดทั้งปวงนั้นถึงแบบมีตัวตนแต่คนโบราณพ่อแม่เขาเชื่อว่าบุญนั้นมีอานุภาพเป็นอย่างยิ่งคำว่าบุญในภาษาบาลีนั้นแปลว่าการชำระในที่นี้ก็คือชำระจิตใจแต่ในขณะเดียวกันบุญซึ่งแปลว่าการชำระนั้นยังมีอานิสงส์อย่างอื่นแห่งนักหนาป่าป้านไผ่ที่ได้ทำบุญแล้วบ่ได้มีอานิสงส์เพียงภายนอกก็คือภายนอกร่างกายของเราเต้าอั้นแต่บุญที่สำคัญที่สุดที่เราทั้งหลายได้กระทำมันจะได้มีอานิสงส์สะท้อนย้อนกลับมายังตัวเราแบบบ่รู้ตัวเราจะมีสุขภาพที่แข็งแรงจะมีจิตใจอันสะอาดสะอ้านมีผิวพรรณอันผ่องใสเราจะสังเกตเห็นว่าคนที่มาวัดบ่อยๆคนที่มาทำบุญอยู่เจือๆอย่างแรกจะมีสุขภาพที่สมบูรณ์จากการวิจัยของนักศึกษาระดับปริญญาตรีระดับปริญญาโททางด้านสุขศึกษามักจะวิจัยหันว่าคนที่มีอายุ
ยืนยาวที่สุดนั่นก็คืออันดับหนึ่งพระสงฆ์อันดับสองก็คือพ่อแม่พี่น้องศรัทธาที่มาวัดอยู่บ่อยๆอันนี้คือหันได้อย่างชัดเจนพระเถระผู้ใหญ่อายุ90 กว่าปี80 กว่าปีส่วนใหญ่จะอายุยืนฉะนั้นครับเป็นเครื่องการันตีได้อย่างดีครับว่าพระพุทธศาสนานั้นนอกจากจะเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธมาตั้งแต่โบราณกาลพระพุทธศาสนานั้นก็คือสถานที่อบรมจิตใจเป็นสถานที่ฮื้อยาวิเศษกับคนทั้งหลายที่ได้เดินทางเข้าวัดคนที่ได้เข้าวัดในวันนี้ก็จะได้เปรียบกับคนที่บ่เข้าวัดเนื่องจากได้ฮู้ในสิ่งที่เฮาบ่เคยฮู้คนที่บ่เข้าก็บ่มีโอกาสบรรฮู้ในวันนี้เป็นวันอาทิตย์เป็นวันที่เฮาทั้งหลายได้พักผ่อนจากการทำงานในชีวิตประจำวันเพราะว่าวิถีชีวิตของคนล้านนาเฮานั้นต้องป่าอยากปากป่าไปเมื่อคืนเป็นควันเมื่อวันเป็นเปลวโอกาสที่เฮาจะฮื้อกำไห้กับชีวิตจะได้นำพาร่างกายของเฮามาพักผ่อนทางด้านจิตใจและร่างกายมันหายากยิ่งคนที่รู้จักบริหารเวลาฮื้อกับตัวเก่าแบ่งเวลาที่จะฮื้อความสุขกับจิตใจแบ่งเวลาที่จะฮื้อร่างกายได้พักผ่อนโดยวิธีแตกต่างกันในวันนี้วัดสวนดอกพระอารามหลวงแห่งนี้จึงขอเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่เดินทางมาทุกสารทิศเสียงดนตรีเสียงก้องเสียงกองเสียงมองตีเข้าเสียงตุ้เจ้าเล่าธรรมคนโบราณบอกว่าเป็นเสียงอันเป็นมงคลเสียงมงคลในวันนี้ที่เราทั้งหลายได้รับได้ยินเสียงดนตรีอันไพเราะเพราะพริ้งได้ยินตุ้เจ้าเล่าธรรมได้เตือนสติปัญญาของเราเบื้องประมาทในการดำรงชีวิตและในวันนี้บุญก็ได้ไส้ก็เต็มแทนที่เราจะต้องไปจกสตางค์ไปซื้อตามร้านทั่วไปที่จ้องมาซื้อกับข้าววันนี้คนที่เป็นเจ้าพุทธเปิ้นมีใจที่จะทำทานโดยทำอาหารปรุงอาหารที่มีรสอร่อยมาต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายอันนี้แหละครับก็คือเราได้หันอย่างชัดเจนว่าการได้ชำระจิตใจการได้ทำบุญมันมีอานิสงส์อานุภาพอย่างอี้รวมไปถึงโรงทานวันนี้คนทั้งหลายที่ยังขาดโอกาสบ่มีโอกาสได้กินข้าวอาหารลำๆวันนี้ก็ได้มากินคนที่ได้ทานกับเปิ้ลแล้วก็จิตใจเบิกบานท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับวันนี้จนถึงเวลา3 ทุ่มโดยประมาณพระสงฆ์องค์เจ้าทุกสารทิศจากวัดวาอารามต่างๆจะได้โปรดเมตตาประกอบศาสนกิจโดยกิจวัตรของพระสงฆ์10 ประการข้อที่1ก็คือได้ลงโบสถ์ได้โปรดสตาได้อรหังสัมมาบัคคัตได้ปัดกวาดวิหารเจดีย์ได้ครองผ้าสีงามสง่าได้รักษาปริวาสกรรมได้ปรงผมงามตามกำหนดได้ศึกษาบทพระธรรมวินัยได้ใส่ใจครูบาอาจารย์ได้โวหารเทศนาบัตรได้เข่งครัดพิจารณาอภินปัญจเวกกิจวัตรของพระสงฆ์ทั้ง10 ประการในวันนี้เฮาทั้งหลายได้ร่วมอนุโมทนาสาธุที่พระสงฆ์องค์เจ้าจากวัดวาอารามต่างๆได้เป็นเสาเอกในพระพุทธศาสนาได้น้อมนำปรมัตถสัจธรรมในพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้กับศรัทธาญาติโยมที่รู้แล้วก็ตามบ่รู้แล้วก็ตามคนที่รู้ก็ถือว่ามาเตือนสติปัญญาตัวเก่าได้รื้อฟื้นคืนมาคนที่บ่รู้ก็ได้มีโอกาสรู้ทุกส่วนร่วมในการทำบุญอันยิ่งใหญ่ในการตั้งธรรมหลวงภาคกลางบ่ยังฮ้องว่าเตศมหาจาตุอานิสงส์ของบทพระคาถาในธรรมผูกต่างๆมีอานิสงส์ยิ่งคนถึงวันนี้บ่ได้หันอานิสงส์ของวัดวาอารามเท่าใดเพราะว่าคนในถึงวันนี้มีหลากหลายวัฒนธรรมมีหลากหลายศาสนา
แต่ผมในนามที่เป็นพระพุทธศาสนาเป็นพุทธศาสนิกชนจึงขอได้น้อมนำเอาหลักกลางๆของเจ้าพุทธว่าบ่มีศาสนาใดที่จะทำให้สังคมนั้นวุ่นวายมีแต่ตัวบุคคลเท่านั้นที่จะทำให้ศาสนาวุ่นวายหลักคำสอนของพุทธศาสนาทุกๆพระพุทธศาสนานั้นเป็นหลักคำสอนที่ดีล้วนๆแต่มีวัตถุประสงค์อันเดียวกันก็คือจะทำให้สังคมบอกว่าสังคมครอบครัวสังคมแห่งการศึกษาสังคมทุกๆสังคมที่รวมมีคนจำนวนนักให้มีความสุขได้ท่านจะเป็นศาสนาใดก็ตามวันใดที่ท่านมีโอกาสได้เดินทางมายังวัดวาอารามของพุทธศาสนาก็ขอให้ทุกท่านนั้นทำใจเป็นกลางซึ่งบางคนนั้นทำใจเป็นกลางอยู่แล้วและในขณะเดียวกันเฮาที่เป็นเจ้าพุทธไปสู่กิจกรรมในศาสนาต่างๆก็ขอให้ทำใจเป็นกลางขณะที่เฮาทำใจเป็นกลางนั่นก็คือเอาใจของเปิ้นมาใส่ใจเฮาผมก็มีความมั่นใจว่าศาสนาทุกศาสนาสามารถเข้าอยู่ร่วมกันได้ยังบ่มีความเดือดร้อนยังบ่มีความทุกข์ในวันนี้เฮาทั้งหลายเป็นชาวพุทธศาสนิกชนท่านจะมีเป็นเศรษฐี100 ล้านพันล้านคนที่ยากจนบ่มีที่อยู่ที่อาศัยบ่มีที่นอนที่กินเมื่อมาในวัดสวนดอกแห่งนี้บนวิหารโดนพระวิหารหลวงแห่งนี้ซึ่งเป็นภูมิปัญญาของครูบาเจ้าศรีวิจัยได้แปลงเสาไว้จำนวนนักไว้รองรับท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายที่เดินทางมาทุกสารทิศมาร่วมอนุโมทนาสาธุพร้อมๆกันเฮาทั้งหลายก็จะได้บุญครับท่านเป็นเศรษฐี100 ล้านพันล้านทรัพย์สมบัติท่านก็จะทวีคูณยิ่งขึ้นคนที่เป็นคนยากคนจนขาดที่อยู่ที่อาศัยที่นอนที่กินเมื่อได้เข้ามายังวัดสวนดอกพระอารามหลวงแห่งนี้ก็ขอให้อานิสงส์อานุภาพที่ท่านทั้งหลายมีจิตใจอันสะอาดยังลำลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าและพระกรุณาธิคุณของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทำให้โลกนี้มีความสุขก็ขอปรารถนาให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่สิ่งที่ดีๆในชีวิตบังเกิดขึ้นกับท่านทั้งลูกทั้งหลานและตัวของท่านและครอบครัวของท่านเองเดี๋ยวสักคำเฮาทั้งหลายก็จะได้สดับรับฟังเทศน์มหาญาติน่าจะเป็นกันที่6นั่นก็คือกันจุลปนซึ่งในวันนี้เมตตาบารมีธรรมพระอาจารย์ไกรสอนกิติเวทีจากวัดท่าไคล้อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่จะได้โปรดเมตตาเป็นองค์เทศจุลปนนี้ถือว่าเป็นเทศที่มีบทพระคาถาน้อยที่สุดในภาคบ่ายนั่นก็คือมีแค่35บทพระคาถาสมัยผมเป็นพระน้อยผมจะได้เทศจุลปนมหาปนอยู่ 3-4 ภาษาพอเป็นพระใหญ่แม่แหมน้อยได้เทศมาทีและกุมารบันประมาณ 2-3 ภาษาหลังจากนั้นก็ลาสิกขาพอมีโอกาสได้เทศต่อไปองค์ความรู้ที่ได้เรียนสมัยเป็นพระน้อยเป็นขยมก็เลยตกทอดมาถึงวันนี้เป็นไกด์เป็นเส้นทางผมได้ไปเรียนทางด้านภาษาไทยมันสอดคล้องจะใดสอดคล้องก็เพราะว่าได้เรียนทางการเขียนฉันได้เรียนทางการเขียนโครงได้เรียนทางการเขียนกลอนได้เรียนทางการเขียนกราบในกราบของธรรมที่เราได้เรียนเป็นขยมเป็นพระน้อยมันอยู่ในสมองฉันทลักษณ์มันก็อยู่ในสมองรวมไปถึงโครงกราบและฉันต่างๆก็อยู่ในสมองเพราะเราได้เรียนมาสมัยเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าที่เรียนปรริญญาธรรมสูงปรริญญาธรรมโทปรริญญาธรรมเอกก็คือตั้งแต่ประโยค6ประโยค7ประโยค8ประโยค9มักจะได้เรียนฉันในภาษาบาลีและฉันในภาษาบาลีนั่นก็คือจะเชื่อมโยงมาถึงฉันในภาษาไทย
อันที่จริงแล้วฉันในประเทศไทยของเรามีถึง25ฉันแต่ฉันที่เฮาใจบ่อยที่สุดมีแค่5หรือว่า6ฉันเท่าอันผมจะวกไปถึงเรื่องกาบเดษกรรมเฮาจะได้ฟังกาบช่วงบ่ายๆพระสงฆ์เพิ่นจะได้น้อมนำเอากาบในพระพุทธศาสนาแต่แตกต่างกับกาบในภาษาไทยของภาคกลางเล็กๆน้อยๆท่านผู้มีเกียรติท่านใดที่มีโอกาสมาสดับรับฟังพระธรรมเทศนากันต่างๆในเทศมหาจารย์ในวันนี้กับผมมีความมั่นใจว่าคงจะได้รับองค์ความรู้เพิ่มเติมวันนี้ผมได้รับเกียรติจากพระอาจารย์ประมาณ30นาทีบัดนี้น่าจะเกินแล้วพระอาจารย์เนาะถ้าได้เวลาแล้วพระอาจารย์จะได้ส่งซิกให้กับผมกำว่าหมดเวลาแล้วนะครับขอบคุณในเมตตาธรรมพระอาจารย์ธนชพงศ์สุพรหมปัญโยอันนี้ก็เป็นพระสงฆ์องค์เทศองค์หนึ่งในอนาคตและก็ผมมั่นใจว่าสักวันท่านทั้งหลายก็คงจะได้ฟังวาทะของพระสงฆ์องค์นี้เป็นมหาปรริญญาที่มีองค์ความรู้ในด้านการเทศและเป็นจีจาวของพุทธศาสนาที่จะได้น้อมนำเอาจากพุทธศาสนิกชนหลั่งไหลเข้าวัดและบ่ฮื้อพุทธศาสนาของเรานั้นได้มีอายุสิ้นสุดซ้อยจะได้สืบไขอายุพุทธศาสนาให้ยืนยาวท่านผู้มีเกียรติครับวันนี้เราทั้งหลายมีกุศลเจตนาอันบริสุทธิ์มีความประสงค์ที่จะพยุงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้มีอายุไขยาวนานขึ้นก็ขอให้ท่านทั้งหลายที่มีส่วนร่วมในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาในครั้งนี้ทำให้อายุของท่านยืนยาวเหมือนกับพระพุทธศาสนาจะ100 ปี120 ปีแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละท่านเพราะคนเขาแต่ละคนนั้นเปรียบกับมือ5 นิ้วอายุจะบ่เท่ากันบางคนเกิดมาแล้วตายเมื่อน้อยบางคนเกิดมาแล้วตายเมื่ออายุกำลังจะย่างเข้า30-40บางคนตายขณะที่อายุจะย่างเข้า50-60บางคนตายอายุย่างเข้าเกือบ100บุญคนแต่ละคนบ่เท่ากันเฮาทั้งหลายมีความรู้ในพุทธศาสนาเพิ่นสอนไว้ว่า5อย่างในโลกที่บ่สามารถกำหนดรู้ได้นั่นก็คือ1กาโลเฮาเกิดมาแล้วเฮาบ่รู้ว่าเฮาจะตายเมื่อใดข้อที่2ชีวิตตังเฮาทั้งหลายเกิดมาแล้วบ่รู้ว่าชีวิตของเฮานั้นจะยืนยาวไปกี่ปีข้อที่3นั่นก็คือพยาธิหมู่เฮาทั้งหลายเกิดมาแล้วเฮาบ่ได้รู้ครับว่าเฮาจะตายด้วยโรคอันหยังเป็นหยังตายข้อที่4เฮาทั้งหลายเกิดมาแล้วเมื่อตายแล้วบ่รู้จะไปอยู่ที่ไหนเจ้าพุทธมักจะสอนลูกหลานอยู่เสมอครับว่าการได้ทำบุญนั่นก็คือเป็นหนทางที่ถูกต้องในที่นี้ก็คือเฮาทั้งหลายมีความเชื่อว่าบุญนั้นเป็นอริยทรัพย์เป็นทรัพย์อันประเสริฐยิ่งซึ่งจะไม่มีวันสูญหายทั้งในภพนี้และภพหน้าและในภพต่อๆไปเฮาบ่ได้เสวยบุญในภพนี้ขณะที่เราทำบุญไปแล้วเฮาอาจจะเสวยบุญในภพในชาติต่อไปซึ่งเฮาไม่สามารถจะรู้ได้แต่เฮารู้ได้ว่าการที่เฮาทำบุญในชาตินี้ขณะที่เฮามีชีวิตอยู่จิตใจของเฮามันปองโตอยู่ที่ไหนมันก็มีความสุขเงินเฮาบ่มีสักบาทเมื่อเฮามีบุญอยู่ในใจเฮาก็มีความสุขร่างกายเฮาบ่สมบูรณ์เฮาจะตายวันนี้วันพรุ่งเฮาก็สบายใจเพราะเฮาทั้งหลายได้ร่วมทำบุญแล้วถ้าอาจารย์ถึงนี้หมายความหมายความจะหมดเวลาแล้วเนาะครับจึงขออนุญาตเพียงแต่เดชกรรมก็คงจะได้มาปะกันในโอกาสอันควรณบัดนี้ขอนมัสการมอบไมค์ให้พระอาจารย์ธนชพงศ์ครับต้องขอบคุณพี่หนาน40,000นะจากโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะซึ่งพี่หนานก็ได้ช่วยเหลือวัดวาอารามโดยเฉพาะวัดสนดอกนี่เป็นเวลาเมิ่นมาละนะในวันนี้ก็มีโอกาสได้มาร่วมบุญด้วยกันในโอกาสนี้เราตั้งหลายจะได้รับฟังกันกันที่6กันจุลปนซึ่งมีอยู่ทั้งหมด15พระคาถาสำหรับประจำปีเกิดของคนเกิดปีมะเสงหรือปีไส้นะปีงูน้อย
ฉะนั้นก็เจิญญาติโยมนั่งประจำที่เนอลำดับต่อจากนี้ขอเรียนเชิญท่านเจ้าภาพคุณโยมจีรินัยสินทองได้จุดเทียนส่องธรรมณโอกาสนี้คุณโยมจีรนัยสินทองได้จุดเทียนส่องธรรมเพื่อเป็นการอาราธนาองค์เทศซึ่งองค์เทศในวันนี้ได้กราบอาราธนาพระอาจารย์ไกรสอนกิติเวทีวัดท่าไคร้อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ได้เป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาเดี๋ยวสักกรรมหนึ่งพระอาจารย์เพื่อนจะได้ใส่กาบเก้าประตูนะเสียงดีเสียงม่วนฉะนั้นญาติโยมท่านทั้งหลายก็ตั้งอกตั้งใจฟังสักกรรมหนึ่งขอเฮือนคณะแห่ได้ยุดใจเสียงสักกรรมเนาะจะได้เข้าสู่การฟังเทศน์ต่อไปองค์เทศน์จะได้ขึ้นสู่ธรรมาสน์แล้วพออาจารย์ป้อนาน40,000เนาะป้อนาน40,000ได้อาราธนาองค์เทศน์กันจุลปนในนี้คำว่าจุลปนนั้นก็แปลว่าป่าน้อยพระเวสสันดรพระนางมัสีตอนนี้เข้าถึงป่าน้อยซึ่งในป่าน้อยนั้นก็มีพรานเจตบุตรผู้ที่รักษาป่าเอาไว้มีหมาอยู่32ตัวพระอาจารย์ท่านจะได้พรรณนาในกันนี้ลำดับต่อไปขอเชิญป้อนาน40,000ได้อาราธนาทำณโอกาสนี้ขอยกมือ10 มานิ้วขึ้นแต่กิ้วเกษาอาราธนาลูกศิษย์พระเจ้าได้คืนธรรมาสหลวงวัดสวนดอกแล้วล่ะจักได้เทศนาธรรมกันจุลละปนในขวงแก้วตั้งสาศรัทธามารวมในอารามบ่ใจของน้อยถึงอากาศจักฮ้อนเหือไหลไข่ย้อยจุงได้เมตตาเทศนาไปเมตตาได้ใส่กาบกาวเมื่อคนฟังตั้งหลายสาธุชนยิ่งใจจู้คนจู้ผู้ขอได้น้อมนำเอากุศลส่งอยู่
แก่ผู้ที่ได้มาสดับรับฟังธรรมังธรรมมุตตมังอนุกัมปิมังปัจจังอาราธนังกโรมา โอ้ตันศรัทธาญาติโยมวันนี้นั้นตุเจ้าดุแม่ลิมมาเตศวัดสวนดอกมาได้ยินเสียงปออาจารย์อาราธนาธรรมฟังไปเหมือนยอดลักสลักใจสองอีแม่เฮยบัลลังก์ตุเจ้าแม่ลิมจะมักการเสียงปออาจารย์ให้แต่กาวันนี้โสอันโตพโตฟังลจงฟังมหามลสถาลาตังเดงยิ่งใจฐานลามแล้วแผ่วเท่าที่ได้ปากันมานั่งฟังธรรมมหาจารย์นี้แล้วจงก้อยโหดใจเล่าฟ้าไปเทวสังฆาโย ฟังลาเทวดา
ตั้งหลายเฮ้มวลโมอันตั้งนาอยู่กูวิมาบน รักษายังจันนาฟ้าแห่งห้องนะไพโสรักษาเมืองโคนมนุษย์แห่งห้องรักษายังเมืองเจียงใหม่เตนาตวัดสวนดอกแห่งห้องนออาลามขอจูงมันโลมาโลห่อหุ้มติดตามนะกุศลบุญตานสถานใดสร้างตานทำเวทสันดรเจ้าจามหาจารย์นาตานามากันหลายยิ่งใจนำนามานั่งฟังธรรมมหาจารย์แก้วเธอเอาเป็นตีแล้วกุศลบุญตานมาตั้งโลกน้อยของกับปาลานนะมันย่อมือต่ำฟังธรรมผัดเจ้ารวมสืบจะตานานต
3 ปีเกินเนทำจุรปนการนานี้มี35ประกาศหาโพตีเกิดปีไซนั้นนาปึ้งงูน้อยเปียทิโลกาจักราการนากอย่างน้ำตกจางบอิมโบคนเท่าฟังแล้วบ่ต้องได้กูบ่ต้องมองมัวจากหนุ่มมาบ่น้อยจากมือเหือนเบาจีสาวน้อยอายุจากมันยืยาวผู้ใดได้ฟังแล้วใจเหมือนหนุ่มสาวอายุยืนยาวได้ลอยสาวโคมาเข้าจางมั่งมนตนนาตาอยู่เจยบันว่าเลนา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอวังเจนตาปุนโตพัมมานังโพนเจนตัวปันธาญันสันธาญาตันสามันทุโนตุมพันเจวาปังกามิงกาสันทินจาทัตโตมังเคนทำเป็นตีนทางขินนาหันทางงคีปินตัววันโนสากาหาลำดำธรรมติสัตนามาเถิงการยอดจุลปนปังเมื่อพรานพายโสนจือจีนตามบุญใจงามยังเฮือโจรจังกามพามผู้เท่าได้นั่งกินยังเข้าน้ำและอาหารแล้วเอาน้ำเพิงหวานพงไม่ใส่บอกไม่ดาดาจิ้นขากวางทรงแห่งใส่ธงแข่งปันพามเจตาบุตรใจงามบ่เศร้าจังบ่องตีอยู่นอพระเจ้าบนนาก็ยกมือขวาบองจีจริงจังตีตั้งไปจริงจะใครโอการเป็นบนบานกาทาวาอันเสโลมาหาพระเมปัมพัตโตกันธามันตาโนดังนี้เป็นต้นวานดูราพามเท่าอันว่าตนเต้าเจ้าบุญควางปั๊มปิงสังปาลามีในกิลีกว้างใหญ่มีชื่อไว้ว่ากันธามันตานาลืดแล้วอันผ่านดำแก้วและหินพาเต้าบุญนายนโยถือพันวันเป็นจีกรรมบุตตาบุญตีและเมียโตกังไพสนป่าไม้กันพำไปใกล้จังหันตันจุงภายพันเตี้ยวกว่าดันตามป่าดงควางไปตามตังนี้เตอพรำเฮดูแลพามไม่ตั้งหลายมีมากตั้งต้นห่างใหญ่ใหญ่พองมีลำใสสะอาดเป็นดังอากาศกลางดังมีดาวเวทล้อมพ้องก็มีกิ่งการก้อมกวางใหญ่สังกุนาไฟมาตอมห้องมีดอกหอมไล่แลส่งกินเพไปไกลไม่ดงไผ่ป่ากวางมีมังอ่างเรือลายสังเขียนยายยันถอยมีบ่อนน้อยยุงยันไม่หูกวางเป็นเจ้าไม่สังขอเลี้ยงลานดูดองลายเป็นหมูตั้งต้นอยู่ริมเหว
มีใบเขียวกิ่งกอมลมปันน้อมไปมาดังมานาว่าหนุ่มเนาโดดกินเหล้าเสียงอาสายนั่นแหละนาพำเฮอ เอเตสังโกนาอันว่านงตั้งหลายมีมั่งพลันดงห่างไข่คันแล้วลางหานอยู่เป็นโกนงเก้าอยู่เป็นจูม นกน้อยลุมสางสาวในด่านดาวอลัญญานงปาตาเลงกาป่าสะสอนลาสะโสมท่องบินบนเป็นหมู่ล่องกองอยู่เสียงใสตั้งที่ไกลแหล่งไกลเหนืออยู่ไม่ลงคาถึงยามมาส่งลองเสียงมีก้องดงดา ห้องเสียงหวานใจจะดังเสียงติมแห่งนางฟ้าบนสวรรค์จืนนานทวารผ่องเพวอันงามเลือนนาแล้ว ปอตานั่นแหละนาพรำเพยครำเมดุลาตั้นพามันว่าภาเวสสันดอนแก่นไทยอยู่ป่าไม้วงกดขันตีอนทุงคำเจ้าผิวบ่อเศร้าใส่งามอันตั้นพามไปลอดสู่จังหันเต้าโยภาวานากำนางบุญนาลันจาเทวีกำเจ้าจาลีและกันหา อันเป็นบนตาตันเต้ากลางดันดาวดงไพถือสินใสวิเศษทันลงเป็ดเป็นลาสีถือคอลียาวยืนหมวดผมเก่าจื้นเป็นจัดดา นุ่งหนังเสื้อหนาญายุนนอนเนื้อฝุ่นดินทรายแหลนาพรำเฮยโดลาพรำผู้เท่าตันจุงเข้าใจปานโบกขลานีอันพาเสินดองบัวเกินแก้มโบบนจังก่อนสนกีบการมีดอกปานแหลบัวเครือหล่นตกเนื้อพังบนรถกินฟุ้งหอมกะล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 ะแต่ล้มไปลายซ้ำเกิดเป็นน้ำหอมหวนดูเจียงคันใจจะเหมือนโบกคาละนีฟังสาวรรค์นั่นแล อันโทปรางการหนึ่งอันว่าล้นกันทานดอกไม้มีจิมไก่สาลาลมปัดมาตรงสองลนเล่าดอกมัวเมานกถ้าเว้ามวนโมล่องแล้วสู่บินไป ในที่ไกลก็หากดูกายเนื้อกิ่งใบนั้นหากก็ดูงามมีไก่อาลามเลือแล่ไหลออกมาแต่เงาบวงลดวันนัวเงาใหญ่วันเตะใจปอดีกองเกิดมีในโบคาละนีที่นั้นเหดังอาน
จริงได้จือว่าโบงคัลนีนั่นแลดูลาวพามเท่ากูก็ยังเล่าติงอยู่เจ้าอุโดม คืออาสาลมบนเจ้าจังอันอยู่ปากกว้างผ่านนาภัยเลียไล่ไปทุกศอกแดนดาวของหิมมาวันลมพัดพันไปมาบ่อไล่มาแต่ไปใต้ตะกินา ปั้นไปหนปั้นชิมมาใส่ส่องปันขึ้นล่องตามตังแลนาปักการหนึ่งมางคันจำลูกใหญ่งามทวนใจปอดีบังเกินมีหลายซ้ำใหญ่น้อยพร่ำมีมาลาสาลิญาเข้าสาลีเมนมันมีหอมยิ่งเขานั้นสิ่งกวนวานกวนเกินบานเป็นหมู่ตั้งต้นอยู่ในโบคลนีหมู่ป่าฟ้ามีเล่เต่าน้ำงูเงือกทำเล่มังกรปูหอยดอนลิมฝั่งนางน้ำกั้งในวา ป่าดงป่ากังมีมากป่านั้นห่างยินดีเยี่ยงมันมีปิ่นมากตินพางพางในวันอันมีตาป่าต่างเขียนและป่าขาตื่นเต้นลายินดี ก็เกิดมีในสาลาที่นั้นเลตาวันนังอันว่าปาตีนั้นหอมสานินอันสมลินทีด้วยกิ่งไม้และใบไม้เตียนย่อมได้ยินดี คันถ้ามีหอมหืนเป็นติจืนเอาใจผมมาลาอันว่าเพิงดงไผ่และแมงปูบินเข้าสู่ดอกดวงหอมวนไปตอมพำลอดบินแล้วสอดไปมาสากุนานกตางลามวลมากมีหลายหลากหลายประการร้องเสียงคันไข่คันมวนมาพร้อมส่วนสาลาเห็นเกิดมาสองดาบอันเกิดมาจากต้องสากุนาและเกิดมาในไข่ตัวน้อยใหญ่เสมอกัน มันมีวันหน้าหลายหลากอันพรำห่างจังหันมาแล้วก็ปากันมาเกิงกองส่งเสียงลองซึ่งกันโมทันตีก็จมจืดยินดีสาสุกำนงกูตัวเมียและมีพรำเฮยจีตะโปโต อันว่าพรันจีตำบลผู้ฉลาดอันเต้าจีตลาดเมืองโคงหากปงวางตั้งไว้ลังสาปรันตูป่าไม้หิมมาวันก็เก่าพันธนาการหาว่าดังนี้ดูแลตั้นพามผู้เฒ่า อันว่านงนั้นเล่าหัวตีเขายินดีจมจืนเขาก่อนยืนถวายปอนว่าคาแต่พระเวสสานาดอนตนภาพเงาพ
ะลันจางเจ้าจงยินดีกรรมด้วยสองสาลีลูกเต้าและนางนอนเน่าเมียโตอย่ามีกังวลโศกเศร้าตุ้งคำเจ้าโยภาวานาแดนตือว่าอันโมมงนั้นจริงดังจือว่านันทิกาทนติญาสังกุนานุนาลายลางสาวผู้ทวนสองโมบินมาจำสาขากิ่งไม้ตีดาวจิมไก่อาสาลมมาถวายบังคมข่าวไว้พระบานไทยทำมิงกาลสิงคันเดพระบุญมีวิเศษตนหมวดเก่าเกณฑ์เป็นจีขอพาลาสีเจียงเจ้าจงมีอายุเตียงเต้าติงขาโอดใจภาวนาในเถื่อนอยู่เป็นเปื้อนจ้างและเสือสีจงลั่งเป่าปิ้งลุงแก้วตั้งนางเลือดเลวเตวีแดนเตอว่าอันนกโมนั้นจริงได้ชื่อว่าจีวาพุทธาตันติญาสกุณาส่วนลงตั้งหลายมวลโมทวนนากู้สามสิ่งสู่บินมายิ่งชื่อว่าปิญญาพุทธาลำลองเสียงมีกองหิมมาปันเขาก็มานมัสการตามโบราณใส่สว่างเจียนจัดจังถวายป้องว่าคันแด่พระโพธรเจ้าจังจุงเสมสร้างตั้งบนยานใดทันล้นด้วยกำเกียรติจะสมเสียดใจจงอยู่ในป่ากว้างดงลีเป็นลาสีอยู่ต่อเต่าทุกคำเจ้าอยู่กะตำเปลี่ยนแดนเตือว่าอันเห็นดังอันจริงได้ชื่อว่าจีวพุทธาปีญาจินโนจันต้นทาสังโกนาสวนนกตางลาพรำพร้อมทวนสีน้อมถวายปอนว่าคานเดพาวิสันดอนนอไทยอันอยู่ในป่าหิมาวันกำโดยจอมทันเจ้าจะลีแลกันหาลูกเต่าตั้งนางนอนเน่ามาทีอันอยู่ในดงลีป่าจังกลางป่ากว้างดงไผ่เป็นลาสีใส่ต้นสังสวาดกินลูกไม้ฝาดและหัวมันเป็นของฉันตั้งเข้าแก่พันลาจะเจ้าสองพระองค์ใส่ใจจงแสมสร้างยานใดละมั่งกาตำพลอย่ามีกังวลเดือดร้อนลำบากค่อนหัวใจมีหอล้านไทยจมจื้นไหวนบยื่นเปียวไฟเด็ดเตอว่าอันนงโมนั้นจริงได้ชื่อว่าปิญญาพุทธาปิญญาวันตาสร้างกุณาอันว่านกทั้งหลายสีโมบินเข้าสู่ศาลาบินไปมาสองทางลามข้างล่องทองจังปูนฟังเขาเป็งลังพร้อมพังเตบข้างฝั่งน้ำโบคาละนีก็มีเล
จำมันสีตันนุงนั่งเสือสลายสนที่นอนเนื้อตีทอลานีมาขออันจุลีนามันสาการตามโบราณบอสาตุ้งคำเจ้าหากเป็นวันแห่งลาสีนั้นแลอันว่าติโยภาลาสีแก่นไทยพรันจีตามบนบอกไว้ดีงามส่วนโจจ้างกาวพามบาใบมันได้ยินพรันป่าไม่บอกกล่าวจริงบอกข่าวเข้าไปมันก็มีหัวใจอันสันลาพรามใบบาปจักผาสลายยังกำปึงใจมันว่าดูราผ่านเจ้าใจต่อเจ้าใจหม้อลันกูส่วนว่าเขาสันตูก่อนใหญ่น้ำพึงใหม่ลดว่าอันนางนงคันอ่อนน้อยแต่งแปลงเรียบร้อยแก่ปีมาตั้งขนมแดงงานเล่เข้าก่อนหวานจิตจอนเจียงจินเป็นของกินลำแห่งคาถาเอากูจังเอาเฮือเจ้าอันอยู่ดงขวางอันบอกหนตังแก่ปูเท่าปูลูกกุนเจ้าเหลือลายแหลนาว่าอันตังสุดตัวผ่านจีตามบนได้ยินกำพามเก่าไว้ลิมจะใจทำหามีว่าจะตันตอบยังกำจอบแก่พรามว่าตุมเฮวาสัมปะสังโหตุดังนี้สตุย่อยกินได้ก้อยแรงมาตั้งเข้านมพลจะเข้าก่อนน้ำอ้อยหวานจืนจ้อยทานานนาจายกูบ่เอาโทในตั้นใดเราจังไว้แก่ตั้นผู้เดียวอันจักเตียวไปนาเข้าสู่ป่าหนไกลและนาพระเมดุลาตันพระอันยังมันโตอันว่าต่างเตียวป่าไม่ปอไตได้คนเดียวกันจักเตียวเข้าสู่ตีเต้าอยู่เป็นจีเป็นหนตั้งดีไปปันลอดเกี่ยวสนสอดคิลีหลานยินดีจริงบอกแม่นปูจังออกพระมาจังสาลาตั้นเต้าพระดันดาวดงเขียวหนตั้งเส้นเดียวจื่อนางเลพระการหนึ่งยังมีเจ้าราศีโตนอยู่เสมสร้างอยู่กลางป่ากวางดงลีจื่ออันว่าอันจนตาลือสีตนสร้างส่วนฉันลงไม่ห่างหัวมันเป็นของฉันทุกคำเจ้าบ่โศกเศร้าโศกาก็ตามมินตาภายเพื่อสันทาเชื่อยินดีปวดเป็นจีเสพสร้างแฝงไฟอ้างตั้งเตียวผมบ่เขียวสักเส้นบ่ตื่นเต้นโมหามีตันตาพรำพร้อมเขียวบอนยอมส่องแสงงามมีหัวติดตามไปด้วยฝุ่นบ่อซ้ำคุณการได้ถ้าลงสินสาย
วิเศษด่านเข้าเขตบวชสนใสโดยใส่ใจเป็นพระองค์อาจมวลเก้าวาดเป็นจันดาแล้วก็มานุ่งหนังเสื่อลายที่ทวนยาวยิ่งล้วนปวาสามมาเสนตีนอนเหนือดินได้บ่มีศาสตร์ใบไม้ลวาดเนื้อดีนะสาธานีจมจ่อไว้นบนอบกองฟ้า อันมีเปี่ยวใสหลายหลางนี้ก็หากเป็นวันแห่งเจ้าราศีตั้งหลายและพามเฮอ ตั้นพามจริงเข้าไปด่านดนด่านตีอยู่เจ้าอาวาสองค์งามแล้วจงทำตรงศอกเด่นเข้าของมังกาส่วนอันวาตาภาษา และสีตนนั้นใส่จังบอกไว้แก่ตันจานเลนนาอีทางวัดตัวพิงกเวดุราพิงโคตังลามวลหมู่ทวนนาสะผู้อาละหันตา ส่วนอันว่าจูนจางก้าวพามเท่าแก่จัดเจือแต่พรงพรามได้ยินกำงามอันพันเจตาบุตรกล่าวไว้ตีอยู่พระเงาไทยกษัตริย์ป้าทั้งที่นั่งกันตัวมันก้มปราทังสินมันก็มีใจยินดีจมชื่นนมน้อมยืนอันจุลีอันว่าเจ้าอันจนตาละสีบนกวางโยเสมสร้างเด่นใส่มานก็เข้าไปในฐานะที่นั่นก็มีฮะเลนาเยติโวตาปกาเลนาก็มีโดยภากาดังกล่าวมานี้แลเดโอ
ราสัทธาตังลาตังยิ่งใจถ้าลามแล้วแผ่วเท่าที่ได้ปากันมานั่งฟังธรรมตั้งแต่ตาเจ้าปือว่าจังได้กุศลนาตาบุญอานิสงส์ทำดวงนี้จังได้กำจูโอดโนเงินขามมั่งมูลกำจูไปนะปอลงสาธาปาจุงมียุเตียงมันหนอยานานการเทศนาธรรมนั้นก็จมนะอาวาสาขอลาวงวันสัทธาโจโพและตานโพขออย่าได้ติชินนานี้ตาหากผิดพระพังนอกสาสนา
ขอสุมาสัทธาโจโพขอฮือตานสัทธาโพโลได้มีอายุมันหนอยาวนั้นวานแลนาจุลวันนานิทิตังขิญาสังวันลานาวิเศษจาห้องเห็นยังจุลปนกันทวนหงอันประดับพัดาไปโดยกะทาว่าได้35ประการก็บังกมสมเลสเดสาธุ สำหรับการแสดงพระธรรมเทศนาการจุลปนก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยโดยพระอาจารย์ไกรสอนกิติเวทีวัดท่าไคร้อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งการจุลปนนี้มีอยู่15พระคาถาเป็นธรรมประจำปีเกิดของคนเกิดปีมะเสงหรือว่าปีงูน้อยจบลงเป็นที่เรียบร้อยลำดับต่อไปจะได้ถวายกันเทศซึ่งมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด3ชุดชุดที่1ขอเจริญพรเรียนเชิญคุณโยมจีรินัยสินทองได้ถวายการเทศณโอกาสนี้และต้นกาลปพฤกษ์1ต้นนะนี่อาจารย์พระมหาบุญชัยยกคนเดียวเลยวันนี้นะ อันนี้เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสเนยโยมนะพระเจ้าเป็นเนนน้อยนะเนี่ยนะบางท่านอาจจะหันว่าโอ้เนนที่ไหนยังไม่ยกมันได้ว่านะนี่เป็นท่านอาจารย์พระมหาบุญชัยประเรียนธรรม8ประโยคอาจารย์ใหญ่สำนักบาลีเนอะเนี่ยนะยกคนเดียว แหงเพิ่นนักอาจารย์นะเพิ่นนึกว่าเนนน้อยวะนะท่านอาจารย์พระมหาบุญชัยลำดับต่อไปชุดที่2ขอเจริญพรเรียนเชิญตัวแทนหรือว่าท่านเจ้าของร้านร้านกวงยอดพักหน้าวัดสวนดอกของเฮาแห่งนี้เป็นเจ้าภาพต้นกาลปพฤกษ์1ต้นขอเชิญอันนี้เป็นแม่เลี้ยงซึ่งเป็นเจ้าของร้านกวงยอดพักองค์อ้วนๆทั้งลุ่มนี่เป็นเนนเนอะโยมไม่ใช่ทุเจ้านะนี่นะ ตัวใหญ่วันนี้โยมเลี้ยงโต๊ะจีนก็เลยฉันนักหน่อยนะก็เลยตุ้ยไปหน่อยองค์นี้
ต่อไปชุดที่สามถวายดอกปริชาติขอเจริญพรเรียนเชิญคุณโยมพิมพ์ทองอุ้ยตระกูลเป็นว่าปุคละยิงใจคนใดก็ตามคันในขนาดฟังธรรมมหาจารย์เวทสันดรจารดกกันว่าคนใดหาวเกิดมาจากหน้าฉันใดจังได้เป็นตกโตอีไว้ไม่เคยก่อนว่าคนใดขี้อูขี้โวกันจิขี้ข้างกันเป็นเตื้อเกิดมาแหมจานนั่นจักได้เป็นค้างคกค้างคากอีแม่เฮยตู้เจ้ามาลักพออีป่อยแม่ญาติโยมเขาจานหน้าฉันใดตกโตส่วนดอกจะนักในแม่เนอพอคนใดก็ห้าวเหี่ยวหมดเหี่ยวเสียงเอาละเนอตั้งอกตั้งใจฮับปอนยะถาวาลิวะหาปุราปาลิปุเรนติสากัลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัมปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยะธามณีโจติละโสยะธาเอวังหนตุลีละอาจจะในวันนี้ก็หากว่าเป็นวันดีเป็นวันสลีสีสุภามังกาละอันประเสริฐลำเลิศยิ่งกว่าวันและยามทั้งหลายบัดนี้ไม่มีตั้นเจ้าสมณะสัทธาและมูลศรัทธาตึงสองเบื้องเฟืองไฟตั้งไปในและไปนอกตั้งไปในไม่มีหลวงป่อพระเดชพระคุณพระราชมนีตันเจ้าวาดวัดสวนดอกพร้อมด้วยภิกษุสามเณรเถรเจ้าจุตนจุลองค์ตั้งไปนอกไม่มีศรัทธาญาติโยมทายกทายิกาสันนิบาตตันเข้าจุหนุ่มเท่าใจยิงก็ได้ปากันสนงคงควายตกแต่งเป็นพร้อมน้อมนำมายังกันตยวัตถุตานตั้งหลายพร้อมโดยจตุปัจจัยไตรยตานมนต์ส่งนี้เพื่อจักมาทะปันนาถวายเป็นตานปูจาลดพระธรรมเทศนามหาจารย์เวสสันดรจารดกกันท่วนหกชื่อว่าจุลปนมี35พระคาถาบุญกินบุญตานที่เฮาตั้นตั้งหลายได้ร่วมกันปั่มเป่งสร้างบุญญาตานะปาลมีศีลปาลมีในวันนี้จุงได้เป็นเตจ์จุงได้เป็นบารมีให้กับตัวกับตนครอบครัวลูกเต้าเหล่าหลานวงวานพี่น้องให้ได้อยู่ดีมีสุขให้ได้กำจูวละพระพุทธศาสนาเม้นว่ากึดหวังพาธนาสิ่งใดอันเป็นไปในทางที่จอบเป็นต้นว่าคิดเงินก็ขอให้ได้เงินแม้นว่าคิดทองก็ขอให้ได้ทองให้ได้สมจิตสมใจสมสารบุธิจุยังจุผักการไปใจนั่นจุงจักมีเตียงแต่ดีลีพุทธังโหมธรรมังโหมสังฆังล้อมอันตรยาวินัสสันติสัพปีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโกวินัสสันตุมาเตภวะตวนตรโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาตันนาสีริสนิจังบุทธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลาธุ
จบไปเลยนะครับก่อนสุรพลมี35พระคาถาสืบชะตาปีมะเสงงูน้อยนะครับ ปีงูน้อยเนี่ยจุพระธาตุเจ้าวัดเจ็ดยอดเชียงใหม่เนี่ยนะครับ ถ้าตั้งใจฟังเคารพคบยำเลื่อมใสก็จะได้พระอานิสงส์ได้เกิดมั่งมีสีสุขบ่มีความทุกข์โศกเศร้า อยู่สุขสบายเข้าของสมบัติมีมักเหลือหลายครับขอบคุณครับฟังธรรมต่อไปนะครับ ลำดับต่อไปเป็นการที่7นะกันมหาปนมี80พระคาถา คนเกิดปีมะเมีย ปีสะง่าเป็นธรรมประจำปีเกิด ซึ่งได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อพระครูวิสิทธิ์ศรีลาภรณ์เจ้าอาวาสวัดวังสิงคำอำเภอเมืองเชียงใหม่ซึ่งหลวงป่อมานั่งรอเป็นชั่วโมงแล้วนะ มานั่งฟังเทศน์ตัวเฮาเป็นชั่วโมงละนะกินน้ำไป3 แก้วหลัก เดชพระคุณหลวงป่อ รอเหมือนลงไปวันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับซึ่งพระเดชพระคุณหลวงป่อนั่นจะได้มาเทศน์กันมหาปนเป็นครูบาอาจารย์ที่เป็นนักเทศน์และก็ได้สั่งสอนลูกศิษย์ลูกหาในอำเภอเมืองเชียงใหม่ตลอดถึงต่างอำเภอนักนะพระเดชพระคุณหลวงป่อนั่นมีลูกศิษย์ลูกหานักฉะนั้นวันนี้จะได้ฟังเสียงครูบาอาจารย์วัดวังสิงคำอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเจ้าภาพการเทศน์กันนี้ประกอบไปด้วยหลวงพ่อพระครูวิมลบุญญาคมเจ้าคณะอำเภอชัยปราการวัดป่าไม้แดงและก็โรงพิมพ์นันทพันธ์เชียงใหม่เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาณโอกาสบัดนี้จะได้จุดเทียนส่องธรรมขอเรียนเชิญท่านเจ้าภาพคุณโยมจีรินัยเนาะในนามของหลวงพ่อคุณโยมจีรินัยศิลทองได้จุดเทียนส่องธรรมณโอกาสนี้เจริญพรแม่ครูกับท่านเจ้าภาพเพิ่นให้ธุระหนักนะ ประสานงานตลอดเชิญคุณโยมจีรินัยศิลทองได้จุดเทียนส่องธรรมอันนี้เป็นการที่7เนี่ยญาติโยมยังเหลือแหมนักอยู่นะเกือบเกิงหนึ่งนะแหมนักอยู่ฉะนั้นวันนี้ก็จะได้ฟังครูบาอาจารย์หลังจากที่ได้จุดเทียนส่องธรรมแล้วพออาจารย์จะได้อาราธนาธรรมเป็นลำดับต่อไปณโอกาสนี้
ขอยกมือกราบมโนขึ้นนมัสสการพระครูวิสิทธิศิลาภรณ์ผู้เชี่ยวชาญปฏิภาณเก่งกาจได้สนองศรัทธาป้อลุงปีนาที่ได้อาราธนามาขออาจารย์พระครูนี้ได้โปรดเมตตาเทศนาใส่กาบสักน้อยเพื่อเอาใจป้อนานและป้อน้อยที่ตั้งหน้าตั้งตาได้ฟังในขวงแก้วอารามสวนดอกนี้ตึงต่างหน้าและต่างหลังทุกผู้ทุกนามดังอันกราบอาราธนาแล้วนั้นได้เทศนาไปธรรมังธรรมมุตตมังอนุกัมปิมังปัจจังอาราธนังกโรมา ขอยกมือ10 นิ้วกราบนอบน้อมยังพระติรัตนแก้วเจ้าตั้ง3 ประการ อันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อันเป็นสรณะที่เปิ่งที่เคารพนับถืออันสูงสุดในชีวิตกราบคารวะไวยสาปุญญาปารมีธรรมพระมหาเถรานุเถระอดีตเจ้าอาวาสวัดสวนดอกที่นี่จุตนจุองค์อันมีท่านเจ้าอุบาสีวิจัยเป็นต้นเป็นประธานหลวงปู่คำแสนอันเป็นที่เคารพกราบไหว้และไวยสาบารมีธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระราชรัชมุนีท่านเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ท่านเจ้าอาวาสวัดสวนดอกพระอารามหลวงตลอดจนพระมหาเถรานุเถระภิกขุสังฆะสามเณรเจ้าจุตนจุองค์โดยความเคารพเจริญสุขเจริญปอนพอออกไม่ออกศรัทธานาบุญสันนิบันตันเข้าจุหนุ่มเท่าใจยิงที่ได้มาร่วมสืบสารอนุรักษ์รักษาประเพณีการฟังเทศน์มหาจาตุเวสสันตระหรือว่ามหาจาตุเวสสันดรชาดกซึ่งต่างวัดสวนดอกต่างครูบาอาจารย์
ได้จัดขึ้นที่วิหารหลวงวัดสวนดอกเฮาที่นี้เริ่มตั้งแต่เมื่อตะวามาจนถึงบัดนี้2 วันเข้ามานี้แล้วในคณะบัดนี้การเตี้ยธรรมภาพจะได้เทศน์อันเป็นการทวนเจ็ดชื่อว่าการมหาปนตะกี้จบไปนั่นเป็นจุลปนป่าน้อยมหาปนนี่จะเป็นป่าใหญ่วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณคณะท่านเจ้าภาพอันใหม่มีสมณศรัทธาหลวงพ่อท่านพระครูวิมลบุญญาคมเจ้าคณะอำเภอชัยประการจังหวัดเชียงใหม่องค์พิมพ์นันทพันธ์แม่เฮียเชียงใหม่แม่ครูสิตาศิวะวรพลและคุณโยมจิรนัยสินทองที่ได้เป็นเจ้าภาพวันนี้ถ้าจะว่าประหลาดจะว่าเป็นเรื่องแปลกประหลาดหรือว่ามหัศจรรย์ก็แม่นคำว่าแปลกคำว่ามหัศจรรย์คืออย่างโฮงพิมพ์นนทพันธ์นี่กำลังรู้จักกันสดร้อนและกำลังจ้างพิมพ์หนังสืออนุสรณ์งานศพวัดดอกเอื้องสดร้อนวันนี้เป็นเจ้าภาพสมจ้าเอตุลุงวังสีคำครับอันนี้แปลกนะและคุณโยมจิรนัยสินทองนี่ก็เป็นมหาอุบาสิการู้จักกันเมินแต่บ่ค่อยได้เจอกันงานใหญ่งานโตบ้านอาจารย์จะเจอกันวันนี้มาปะกันที่นี่ครับตลอดจนวันนี้ญาติธรรมแฟนรายการมรดกธรรมกำเมืองหลายท่านหลายคนที่นี่ก็เป็นแฟนรายการของอาตมาภาพต่างสถานีวิทยุกระจายเสียงวัดฝ่ายหิน104 เมกะเฮิรตซ์ 104.5 เมกะเฮิรตซ์ซึ่งกำลังถ่ายทอดสัญญาณการเทศน์วันนี้ออกไปให้ญาติโยมฟังทางบ้านทั่วสารทิศอยู่ตลอดจนคลื่น96 เมกะเฮิรตซ์ และก็คลื่นวัดหนองกายที่ได้จัดวันนี้มีหลายท่านหลายคนได้มาร่วมเป็นกำลังใจก็ต้องอนุโมทนาบุญขอบคุณกับทุกท่านตัวเองในก็ในละเพราะว่าเปิ้นนิมนต์อาตมาตะกี้ตามดีกานิมนต์เปิ้นฮื้อขึ้นธรรมาสน์ 13:45 นาทีเดี๋ยวนี้มัน 14 นาฬิกา2 โมงแล้วมันเลทมาละในก็เลทกับปล่อยมันเลทประเที่ยงคืนเป็นที่จังเนาะก็ยังถามท่านอาจารย์เพิ่นเฮ้อเวลาเทศกันละ45 นาทีบัดตัน45 นาทีกะอู้บ่ได้ไปเป็น10 นาทีล่ะกาบเกาแหมกาบป่ายแหมทำแหมอย่างน้อยต้องชั่วโมงหนึ่งนี่ยังบ่เต็มอิ่มด้วยนะถ้าให้มันเต็มที่กันหนึ่งประมาณชั่วโมงครึ่งโดยไม่หัก อันนี้ก็จะฉลองศรัทธาไปเพราะว่ามันเลทมาก็ต้องเลทไปเรื่อยๆเวลามันก็จะตามสเต็ปของเพื่อนเลทไปเนอะก็ต้องขออภัยกับทุกท่านตัวเองก็ทีแรกว่าจะบะฮับนิมนต์ละเพราะอย่างสุขภาพก็บอกให้เอื้อแล้วเนอะโยมทั้งหลายถ้าการเตี้ยตมาถนัดนั่นก็คืออุมาลบันแต่สุขภาพอย่างบอกไปเสียงก็บอกค่อยเอื้อละตะวันก็เทศที่มหาวิทยาลัยราชภัฏ5 โมงตะวาเทศกุมารบันกุมารเท่าละเสียงมันบอกให้ปล่อยให้เป่งให้ม่วนละก็เลยเปลี่ยนมาเทศกันมหาโพนพ่องการต่างๆที่เปิ้นนิมนต์การฟังเทศฟังธรรมมหาญาติโยมทั้งหลายนี่อย่างเปิ้นถึงฟังกันเปิ้นบอกว่าปุกละผู้ใดอยากจะเกิดร่วมยุคของพระศรีอริยะเมตไตรที่จะได้เกิดมาในภพหน้านี้คือตั้งใจฟังมหาญาติเวสสันดรจาดกถึงแม้จะฟังบ่รู้เรื่องก็ให้นั่งทำจิตสมาธิฟังไปด้วยใจอันเป็นกุศลเราจะได้อานิสงส์ของการรับฟังธรรมเพราะว่าในเทศกันระบำธรรมอย่างแม่ครูสิตาเป็นบอกว่าจัดมากุฏิละภาคต่างๆจัดมาหมดละปีนี้เลยขึ้นเชียงใหม่เอาภาคล้านนานี่จะเป็นการเทศแบบแหมอันหนึ่งก็คือเพิ่นมีกาบเกากาบป่าย
แล้วก็มีการเทศน์แล้วในกาบนั้นเปิ้นจะมีจังหวะมีระบำธรรมลีลาของเปิ้นก็คือบางที่เปิ้นก็ขึ้นเสียงขึ้นเสียงลงเสียงเหินสูงเหินต่ำตามแบบเบ้าโบราณที่ครูบาอาจารย์เปิ้นได้สั่งสอนมาอันมีตำนองนกเขาเหินน้ำดันปืนบรรนาวล่องของล่องน้ำบุนี่มีหลายๆตำนานถ้าเราฟังบ่รู้เรื่องโยมจะว่าใหญ่เขาตุเจ้าโดยเฉพาะตุเจ้าวังสิงคำหอนม่วนไปม่วนเงาเลยไม่ใช่หอนเนอะอันหอนนั้นเป็นอะไรไม่รู้แต่ตุเจ้าไม่ได้หอนเปิ้นว่ามีจังหวะลีลาของเปิ้นแต่วันนี้จะเหินม่วนบ่ม่วนนั่นบอกว่าเพราะว่าอากาศก็บ่ค่อยดีและที่สำคัญอนุโมทนากับคุณโยมแม่ครูสิตาครั้งหนึ่งที่ได้ส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีอันนี้ไว้คือคงอยู่วันนี้เปิ้นจัดเต็มแบบเต็มฉบับมีการบันทึกเสียงไว้ทุกกันใครข้าได้บรรพุคือมาปูจาเนอะชุดละหมื่นจะเอาเงินให้ท่านมหาเปิ้นจะเอาไปส่งเสริมการศึกษาอันนี้อูเล่นบ่ได้เพราะฉะนั้นต่อโอกาสนี้ไปก็เดี๋ยวเวลามันจะเลทไปนักเชิญทุกท่านเนอะตั้งอกตั้งใจรับฟังพระธรรมเทศนากันแรกนี้จะใส่กาบเก้าอย่างที่ได้บอกไปแล้วก็เทศนาธรรมและใส่กาบป่ายสักเล็กน้อยกาบเก้าวันนี้จะเอากาบปิมปาสีธาตุออกบวชนั่นก็คือสีธาตุก็คือพระสิทธัตถะออกเสด็จออกบรรพชาตามแบบเบ้าโบราณเชิญทุกท่านตั้งอกตั้งใจฟังณโอกาสบัดนี้ โสนาโตพนโตฟังราจุงฟังลาสัทธาตังลาตั้งยิงและใจหลวงไหลใหญ่น้อยคือแป่งใจนิ่มเรียบแล้วก้อยนิ่งได้ฟังปางเมื่อพระสิทธาเจ้าได้นิราชจากวังลาก็บ่มีใจหวานไฟกับตั้งปิมปานอนบุตรลูกเต้าราหาติองค์เจ้ามาลาวะตั้งฝูงนางใจและนาฏสนกรมมาวังนาย60,000 ห้องตั้งมโหรีรมปานนาคกองเครื่องดนตรี
มุ่งพระไทยใครปนเสียจากโลกโลกีก็เสด็จถึงอนุมานาทีพระกมตัดมวยลีกีดกล่าวดวงพระทหารสบ่เศร้ามุ่งโสตังดีป้อมเป่งตุกละกิริยาได้ถึง6 ปีจิงได้ตรัสเป็นพระมุนีโลกไว้แล้วพระเงาก็เสด็จเที่ยวโปรดฝูงจนมาทรงสารปิมปานานทุกโศกต้องใจโตก็บ่มีความผารมในพระสิทธาเจ้าลูกมาเมื่อเจ้าบ่หันพระนอลาเจ้าว่าโอ้นอพระปีไทยมาละน้องไว้บ่ได้เลวจะนั่งก็โลตมนาลองละอ่ำให้อุ้มหอบเอาระหุนระไทยแล้วรำวอนครั้งว่าราหุนลูกน้อยเจ้ายอดบุญขวาพระก็มาละวาเสียปรังเป่าโจบ่หันแต่แม่ก็ลังหันแต่ลูกน้อยลูกน้อยอันบ่หูที่ถ้อยเรื่องกามคนราหุนลูกน้อยเกิดมาบ่ได้หันหน้าป้อของโต
จักไปเรียกร้องเอาคนที่ไหนได้เดและมาเหมือนพ่อเจ้าพระปอนี่ละไปแต่เจ้าโอยามคอนรุ่งลาตีมาแสนตามมาก็ความผิดน้อยหนึ่งแม่ก็บ่เฮอสอกีโตดแม่เต้าผงทุลีแม่บ่ได้เป็นรากี8 ปอบอกเคยว่าจากระแทกเด็กต่อปาดยอต่อโจทันได้มาอยู่ปราสาทหัวมาสอนห่วมห้องหักกันแปลงกายการเบื่อมังจงจ้าก็บอกเคยได้ฝันเกี่ยวข้องปล่อยว่ามาละปิมปาข้าเจ้านาน้องที่หักแม่นี่หนอนาเดียวหัวอกแม่นี้เหมือนไฟแสนเปลจมจะเหลียวเฮยพระมอนข้าจะพอภายในคนใดต่างพระเจ้าฟ้ายามเมื่อข้าตึงกาหังป่าไม้ดงไพรเขาเคพระทะรงเมืองก็จักได้ทุกยากอยากกันจากมีภัยที่ไหนมาอุปถากพระเจืองจนเหมือนดังน้องนาพีอิมปายามเมื่อพญาตนาเกิดในอัตตาจักมีภัยมาเย้ายาและรักษาอยู่ไกลมีแต่ดงป่าไม้
จักได้เป็นเปื้อนผู้ทอนฝูงสัตว์สิ่งอะไรในพระสิ่งจากแม่วิ่งบอนร้องร้านสนั่นก้องจากมีภายในไปเป็นเปื้อนหน้าปองกลางแห่งห้องอารัญญาปิมปานาโนพิลาภให้วอนหาปุ่นเวทนาปิมปาปะใจน้อยอุ้มหอบเอาราหุ่นลูกน้อยแล้วก็บันเต้ากะบินละพัดตีหันก็ปอโศกมองงาพระสลีปิมปานี่เสียจากห้องไปปนวนนาน้ำที่ฝั่งแม่น้ำอาโนแม่กันได้เป็นพระอาละหันตาขอโปรดเอาประชาสัตตาโลกละขอปิกมาเอาราหุ่นกรรมมาพระปิมปาน้องนี่บวชป่าลุนวานเลนานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกาจันโตพลันตวันโจโสอาจุตัสสะอาจุตังอิสิติสวานาตังพลันตวันโจสัมโพธิอิสินาสหัสถิลำดับธรรมเทศนามาถึงมหาปนกันทวนจิตปริจิตอันพระพุทธเจ้าหากเทศนามาส่วนพระมานาผู้หาพัญญาบทใดมันก็ไม่น่าเข้าสู่ดองควาย
หนตังอันพรานเจตบุตรหากบอกมันก็เตียวซอกป่าหิมมาวานก็หันอาสลมโบสเจ้าอาจุตาลสีหากอยู่ในแก้วกูตนเดียวมันก็เตียวไปหลอดก็หันเจ้ายอดอาจุตาลสีหากอยู่สร้างปานละมีมันยินดีใจใจก้มข้าไปวันตากล่าวเป็นกาถาการจินุโคโพโตกุศลังการจีโพโตอันนามายังการจีอุนเจนะยาเปทะดังนี้เป็นต้นข้าก็มาขอย่อมือข้าไว้พระบาทได้ละสีความสวัสดียังก้อยได้บ่หอนใครเป็นได้ตันเลี้ยงตนในป่าลูกไม่กว่าสะแวงเอาหัวมันแดงขาวเป็นเงาคู่เก้าอันอ่อนกินนาวันประการหนึ่งเลือกและยุงบินมาสวานลิ้นลายล้านเรือดงงูบ่หลงมาสอดแสวงต่อมาเกเนื้อตั้งหลายบ่ลาพกดันกว่าและลืมเจ้าตาภาษาราศีจริงกล่าวหูข่าวการดีว่ากุศลันเจวะโนพระเมตดังดีเป็นต้นดุราท่านพรามเฮามีความสุขเลือแลอยู่ดาวแต่กลางดงเฮาบ่ตาลงพญาติญาติอาบดับกังวลเฮาเลี้ยงตนได้เถื่อนอยู่โดยลูกไม่เปื้อนหัวมันกินถึงวันบ่ปรากชีวิตหากเป็นไปอาโทดังสายุงในยุงในดงดีโคปวดหินไหลลวดเรือดงงูบ่ลงแสวงสอดบ่ต้องต่อตนเฮาวันในดงเขาปากฟังมีเล็ดจังเสือสิงเขาบ่หิงสากรันตามโตดเมตตาแล้วลวดนี่ไปและปรามเฮ้ปังหูนิวาสาปุกานิดูลาท่านพรามนับดูปีเดือนนานมากเฮาอยู่ป่าไม้หากภาวนาก็หาอาปาทาพญาก็บ่แม้ต้องปาดกัญญาจานพรามมาโดยชอบเฮาจักขอบใจพรามตานเตียวกังตั้งไกลเป็นดังไกลเป็นดังได้เตียวเรืองด้านเปิงไต่ต่างนอนได้สองสามได้บาดยางน้ำในอ่างใสงามล้างตีนพรามตั้งกูแล้วเข้ามาสู่โรงเหล้าเจอกันเตะดูราดันพรามอันนี้มากับตองกินฝาดมักหาสมกินนานมักสร้างวานปั่นใจไฟแต่งน้อยใหญ่กินลอมเฮาหากนำมาทุกสิ่งหวานยิ่งอ้อยเมืองคนตานเตี้ยวหอนเดินเตะกินหือหายเหตุปักใจมาอิตำปิปานิยังสิตังโดลาดันพรามน้ำอันนี้นาสายก็มาสายเย็นก็มาเย็นจื่นนาจอย
ไหลแต่ต้องน้อยมาดอยเขียวเฮาเดินเตียวไปอาบตักแล้วหาบนำมาน้ำกินราคามเจ้าโอเจิญพรำเท่าดูดกินปานโดยแต่อันกินลูกไม้กินอิ่มได้แห่งมาและพรามเฮเอเตมุนีดุลลาตันพรามไม้ต่างหลายก็มามีเลือดแหลมีดาวแต่กลางดงทะลุมรัตลองรูปงามจะจรพงพองสุกอ่อนปุ่นกินเป็นแต่ดินสะอาดเพียงอากาศสูงเร็วเขาเขียวงามพันแผ่วเขียวดังเกี่ยวเอ็นจันไม้สะเคียนอันปอแผกไม้ตะแบกหูกว้างไม้ยังเขียวเป็นจอไม้สะคอเปลือกบางไม้ลำมีกลางป่าปุนดิลาเดินดงโลมจอยลงกิ่งก็อ้วนอ่อนนาน้อมหันแงมดังใจแลมกินเหล้านางล้อมเฝ้ากันนั่นแหละนะโอเปรตุมาปาลิญาเยสุนกตั้งหลายมีมากสะเศร้าหากเหลือใจบินไปมาเสียวสอดบนยอดไม้สูงเลวร้องเสียวเสียวทุกแห่งดังเสียงขอบติบแต่งปุ่นฟางนกพรโดกร้องดังเสียงจืนตะเวาตื่นตามลางบินคานควางป่าใบแดนแต่ไกลอารามนั่นแหละนะไม้ตั้งหลายอาเด็กเป็นดังหูกวักเรียกว่ากูรู้เรียกคนไปควรสนุกใจปานไฟแห่งคนพูดได้เดินโดงคนฝูงได้อยู่เก่าฟูกสุกลอยเต่าใจปานพาจินมานอเท้าลือตัวดาวทอลนีอยู่เป็นจีจื่นจอยกับลูกน้อยสองคนตานทาลงพันวิเศษเอาเป็ดเป็นจีขอกันรีแต่งไฟเกี่ยวลูกไม้พันลานังเสือนาลายพักพลอยเอาห่มห้อยกันยามอยู่ปูจาไฟบอกขาดเตียนยอมพาธนาเอาสะพอนอยู่เล่ายอดฟ้าและนาพรำเฮยอาปาจุมปูปาทิฐานจะมีนิเจปากกาไม้ม่วงและจุมปูมักวิดดูลือหลากมีลูกมากเกี่ยวจานไม้เดือบานนาแก่ลูกแต่เก้าเถิงไปไม้ต่างลาเลือแหลมีนักเตะปอการนายดงดานทุกสิ่งจำเลินยิงปันปวงนายดงหลวงทุกกรรมมีแม่น้ำกินวางผิวใสงามเลิศแล้วเป็นดังแก้ววิตูลมีปลาสูนฝูงเต่าลอยเล่นเล่าไปมามีกินกันทาก็มาหอลำยิงตุกวันสิ่งเหลือใจ
ไหลลงมาแต่ตั้งทัดแต่ข้างดอยคำอันมีโบกกรณีใหญ่กว้างมีแต่ข้างอาสาโลมโนรมเรียงราบตากว้างอาบเย็นใจจังก่อนเต็มทุกไปทุกขอกอุบลดอกคิวงามเงินอันลามแต่ฟ้าทวนนาชื่อนันทวนุยานนั่นแหละนะดอกอุบลมีสามสิ่งเกิดพร้อมยิ่งดูดีในสลาโบกกรณีทุกขอกพงเป็นดอกบานงามวิจิจามแก้มด้วยวังบีวันนาต่างลายพันแรงอ่อนข้าภายพองลังอ่อนส่องผิวแดงดังเลือดแฝงกันอยู่ดังเป็นคู่ยายก่อนนั่นแหละนะปีเนจาคนละนามุจลินอันยิงเจ้าจริงกล่าวกาทาวาโคมาวานตันตาปตุมมาโสเตเสตะโสกันที่เยจะดังนี้ดุลาตันพรามดอกบัวขาวตั้งหาขาวแต่พาโคมาหันเลือตาแต่การดอกปานเพื่อนจังก่อนผักตบจอนตั้งพักขาบหันมีมากเลือดตาไหนดงนาจูกลำข้างแม่น้ำมุจลินคุมพิลาจะจักเขและป่าขามังกรลาไปมาป่าดุกตังเต่าน้ำข้าคำเล่นตามกันโดนลาตานพรามหิมวังสูงป่าไม้สองปางกลางบุจลินในแดนดินตีไกลต้นไม้แงมหักเหมาะไม้กลมเกาะมีลือแลแก่ฝอยแต่กลางดงลามไม้ตองหลังเป็นดอกบานทุกขอกหอมมากลางอังโกลาไม้ประจิตงามเป็นยุมมีใบพมแฝงกันไม้หมักตันและปาลิจาไก่อาวาเต้าบุญปิงไม้กาลติงตุ่มดามเบจุกลัมอารามมุจลินงามแง่แดนเต้าแต่หิมวังน้อยกิมวานดูขอกไม้คัดหมอกนำแน่นำไม้ยังปลายดำเป็นหมู่ยังปลายข่าวอยู่แฝงกันมีตั้งไม้หมกมันและหมากฟองเป็นเท่าแถวทองอยู่ในปลายและพรามเฮยตันตาอุตาการดาตานสมิงดุลลาพรามในดงฟ้ามีจูกลำแต่ฝั่งน้ำตุกไปสละงามลายบัวบานสาผู้พักบุ้งอยู่เป็นกอดหัวตาเสือและถั่วก้างอยู่ตามข้างอลามถั่วเงินงามเครือบและเครือแลบหมักแปบอยู่เกี่ยวปอมเครือน้ำสลาเฟือยะยองน้ำข้างฝั่งพระพังฝูงคนลามตัดดอกไม้หอมลดได้7 เดือนหอมเชื่อนไปทุกขอกลมพัดรอดพับดองเองจันลงเขีเลือนแลเองจันเข้าแพร่ในไพรการนิกาแดงพงเป็นดอกบานทุกขอกเป็นแถว
อาโบตาสุริญาวัลเลดูกากันเลนาตันพรามบุปานิจาดอกไม้ฝุ่งอันกูว่ามีในป่าหิมพานต์บ้านไหนโบกและในน้ำมีจุกลำเรียงงามหิมพานต์ทุกขอกมีดอกไม้เจือกันไปน้ำวางอาสายจอมจืนปูนดีตื่นลอยไปโบกคลนีน้ำใสทุกลำในแม่น้ำสาดแฝงป่าหางแดงและป่าปีกป่าดุกลีกันไปจักเคไวลอยเลื่อนป่าขาเปื้อนมังกรป่าในซ่อนสะปากป่าเสือมากสิกแกงป่าก้องแดงป่าขาวมีตัวดาวบกกลนีจะเลนามาดูจาปาการหนึ่งหลวงพึงกินวันนักแก่ตัวแม่จ้างเบนีผักบุ้งมีเครือใหญ่คลามป่าใจพอดีญานิ้วหมูมีมากต้นไม้หากเหลือใจสัตตบูตมีป้ายทุกสิ่งจะเอ็มยิ่งกินหวานสุลปีกันดวงใหญ่ตะกันควายเจือจานสะมนเป็กมีทุกอันทุกสิ่งกินหวานยิ่งเป็นยาเนียมพระสีขากหมอกโกดสอดดอกเหลืองลายดอกคำมีหลายเหลือแลนอกน้ำแต่กลางดงขมิ้นคำงดงามอลามหอละดานงามทุกแง่กำคุณแพร่เต็มพรายโกดสอดได้มีมากไม้แน่มากลำปูนกาละบุญมีเหลือแลสมุนแหวงแพร่เต็มพรายน้อยป่านันนามีทุกสิ่งอย่าติบยิงเหลือใจน้อยดงไพรที่เต้าอยู่กันเข้าสู่ก็เย็นใจและนาพระเมยดูราด้านพรามเขานกมีเหลือแลเขาด้อยแพร่เป็นกอเข้าสลีนั่นนาข้าวมากบ่ตำก็หากเป็นสารอ้อยกินหวานบ่น้อยยิ่งกว่าอ้อยเมืองโคก็มีแลดูกะลาด้านพรามหนต่างอันนี้ปอผู้เดียวเตียวไต่ได้แม่นจอกไต่ไปสู่อาสาโลมแห่งเต้าอุดมเวสันตลาลาดแม่นจักกากาดเตียวมาเป็นอันชื่อนักหนาบอกโคตรขอดคนใดไปลอดเกี่ยวกูดีก็บ่มีความอดอยากเข้าอิ่มปากต่อเต้าที่ค่าอาหารนั้นนาบ่กันอยากลำบ่ลำบากในใจเจ้าตนได้นอตาอยู่ในด่านดาวดงรีกับเทวีและลูกน้อยอยู่แดนถอยด้วยคำตานตะลงสินธรรมพิเศษอยู่สร้างเป็ดเป็นจีขอเป็นจีขอดงนาลีขอกันลีแต่งไว้เกี่ยวลูกไม้นำมานุ่งนางเสือแหน่ใหญ่นอนห่มไม้เนื้อดียินใจดีเมื่อใจเจ้าเชื่อนิพพานก็มีและพรามเฮย
ตามาตังปะกาเซนโตสัทธาอาหาอิตังสุตวาพรามณพันธุงอิสิงกัตวาปัตตากิดังดังนี้เป็นนาคพระเจ้าว่าภิกขเวดุลาภิกขุตั้งหลายตนจะลงสินใสสรดส่วนว่าเท่าโคตรจูจักกพรามได้ยินคำงามแห่งเจ้าละสีกล่าวได้หูข่าวตั้งไปมันดีใจบ่น้อยก็ประยอดซอยละสีพระมีใจดีหุ่มกว่าเดินดาวป่าดงดำมันก็กระทำปาทักษิณเว้นรอบทวน3 รอบตามประเวณีย่ออันจุลีขาบไว้จะกล่าวสาธุการมีใจบางจื่นจอยกล่าวอำลายอดซอยพลาสีปัญญาเวสันตระบวชเป็นจีอยู่สร้างหนตาตั้งแดนไกลมันก็เตียวไปจะใจเข้าสู่ตีพระเงาไทยกล้าตามธรรมก็เมวานนาเลนา หาปัญญาปนก็มาลาปล่อยแล้วจะอาตมาเกี่ยวจักมาขออำลาป้อออกไม่ออกสัทธาก่อนที่จะอำลานานแล้วจะขอปาดเคราะห์ไล่เธอย่างย้ายถอยดีจะได้มากวนมากีพี่น้องสัทธาเอาอาเจ้าบ้านสัปะเคราะห์ปีเดือนวันนอนนะจงหนีออกจากเจ้ามูลาสัทธากูหนอยิใจจักไล่เคราะห์ระหืดหนีไปไกลกลาสัปปะจังไรจะได้มาต้องขอปีแลน้องขอจะได้มากวนหนอมาคุยมูลาสัทธาตั้งหลายจงอยู่เตียงตามีความสุขสบายสุขีอยู่ดีกินดีตลาดกุมเท่าขอมีพละ
กำลังนั้นนาละโอเก่งกล้าแข็งแรงมีอนามัยดีเลิศนาละมานะกล้าแข็งจุงมีเลี้ยวแรงดังจังสันหันมีอายุนอน100 เศร้าขวบเข้าปีไปเหมือนกันกูคู่กูคนนั้นเล่นนะเนติตังขีญาสังวันนาจาห้องเหตุยังมหาปนประดับประดาไปโดยกาถาได้80 คาถาก็บังคมสมเร็จสาเดสาธุครับกันมหาพลมี80 พระคาถาสืบชะตาปีมะเมียปีสงะปีมะจุพธาตุเจ้าเวชาดากองเวียดมาประเทศพม่าพุ่นนะครับตั้งใจฟังด้วยความเคารพคบย้ำเลื่อมใสก็จะได้อานิสงส์เป็นผู้ประเสริฐกว่าคนทั้งหลายจงอยู่สุขสบายมั่งมูลตุดเต้ามีอายุมั่นขวัญยืนมีลูกมีหลานก็สอนอยู่ถ้อยฟังกรรมกับอานิสงส์ในการฟังธรรมพวกนี้นะครับเจ้าภาพครับเจ้าภาพก็เตรียมมาถวายสังฆวัตถุทานได้เลยครับต่อไปจะได้ถวายกันเทศกันมหาปนซึ่งแสดงพระธรรมเทศนาโดยหลวงพ่อพระครูวิสิทธิ์ศิลาภรณ์เจ้าอาวาสวัดวังสิงคำอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ในโอกาสนี้ขอเจริญพรเรียนเชิญคุณโยมจีรินัยสินทองได้ถวายกันเทศชุดที่1และได้ถวายต้นกัลปะพฤกษ์เนาะซึ่งการนี้มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูวิมลบุญญาคมเจ้าคณะอำเภอชัยปราการวัดป่าไม้แดงเป็นเจ้าภาพการเทศนะซึ่งหลวงพ่อเพื่อนไม่ได้มาก็คือญาติโยมเป็นตัวแทนถวายการเทศและชุดที่2ขอเจริญพรเรียนเชิญคุณโยมมานพคุณมาลีสกุลวัฒนะได้ถวายการเทศชุดที่2คุณโยมมานพคุณโยมมาลีสกุลวัฒนะอันนี้ก็เป็นญาติโยมที่ได้ทำบุญที่วัดสวนดอกเป็นประจำนะวันนี้ก็ได้เดินทางมาร่วมฟังเทศบางท่านที่ไม่ได้มาก็ฟังทางสถานีวิทยุแล้วก็ฟังทางออนไลน์นะแหมต้นหนึ่งเป็นต้นดอกปริชาติขอเจริญพรเรียนเชิญคุณโยมพิมพ์วลันพินทุประภาคุณโยมพิมพ์วลัน
พินทุประภาและก็กันสุดท้ายชุดที่สี่ขอเจริญพรเรียนเชิญแม่อุ้ยเนาะที่มาจากจังหวัดอำเภอดอยสะเก็ดตัวแทนเป็นแฟนคลับขึ้นสถานีวิทยุวัดไฟหินวันนี้ตัวมาเลยวันนี้มาได้ฟังที่บ้านตัวมาฟังเทศน์แม่อุ้ยเป็นตัวแทนในเราท่านทั้งหลายได้ถวายเปลี่ยนกันฮับบุญเนาะญาติโยมเนาะได้บุญกู้คนนะใครจะหอมนักหอมน้อยบ่สำคัญได้บุญทุกคนต่อไปญาติโยมตั้งใจกรวดน้ำฮับปอนเนอร์วันนี้พี่น้องญาติโยมหลายที่หลายแห่งดอยสะเก็ดสันกำแพงอำเภอเมืองแม่แตงแม่ริมห่างโดงสันปะตองหลายอำเภอมาร่วมฟังวันนี้ขออนุโมทนาบุญเนอะก่อนที่จะฮือปอนขอประชาสัมพันธ์ข่าวสารของต่างวัดวังสิงห์คำเนอะแล้วก็เจริญปอนโยมแม่ครูสิตาด้วยแล้วก็คุณโยมจิรนันท์ด้วยเนอะวันที่1 มกราคมมีนัดพบกันในวังเนอะวังสิงห์คำวันที่อาตมาภาพจะมีพิธีในการเสริมบารมีขึ้นต้นปีใหม่หัวใจของงานก็คือจะตอดผ้าป่าประจำตระกูลไผ่ตระกูลมันเนอะไปร่วมบุญกุศลปัจจัยบะเกียง10,000-20,000ก็ได้100,000-200,000ก็ได้วัตถุประสงค์จะจัดระดมทุนในการหล่อพระพุทธรูปทองคำไว้ประจำวัดวังสิงห์คำตามตำนานตามประวัติของวัดก็ได้กึศใจตั้งสัจจะอธิษฐานไว้ว่าจะหล่อพระพุทธรูปทองคำน้ำหนักทองนะจะน้ำหนักบาทสตางค์นะน้ำหนักบาททองประมาณ108 บาททองคำจะล่วงสุดบารมีบัดเติงและแหงก็ขอ59 บาททองคำจะเริ่มระดมทุนวันที่1ญาติโยมถ้าใดจะเป็นเจ้าภาพทองคำก็ได้เนอะฝากคุณโยมเจรนายด้วยบาทละ20,000ตามท้องตลาดบ่เอากำไรเนอะบาท20,000ลดลงไปตามนั้นก็สลึงก็5,000ตามราคาเท่านั้นหรือตามเจตนาเพื่อที่จะรอเป็นพระพุทธรูปไว้ประจำวัดขอเจริญพรประชาสัมพันธ์เชิญทุกท่านด้วยเนอะวันที่1 มกราคมแม่ลำพันปากันตลอดสะเก็ดไปในวังเนอะก็ฝากไว้ณโอกาสวันนี้เชิญตั้งอกตั้งใจรับพรแล้วก็เดี๋ยวก็จะได้ฟังกันต่อไปยะถาวาริวหาปุลาปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยถามณิโชติละโสยถาแม่นกมกัมภาธนาเจ้าสะมณสถามูลสถาทั้งหลายไฟมักมีด้วยประการแสดงดานก็ดีสมิงชันโตจุงปันอุดมสมสลาวุธิไปจุยอย่างจุปการพระบุญกินบุญตานได้ปิบันปกห่มปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองท่านทั้งหลายได้มีความสุขกายสุขภาพพระนามัยสมบูรณ์แข็งแรงอยู่กินอยู่ตานวละพุทธศาสนาสลีสัพพัญโยพุทธเจ้า100 ขอพระวสาภาธนาได้สมความปรารถนามากันจุดตัวดวงน้องถุงจังมีใจยทุภวังใจยมังคลังเจยมหาลาพังเจยโสถีพวันตุโวสัพปีติโยวัจันตุสัพพะโลโกวินาสันตุมาเตภวะตวนตะละโยสุขีตีขายุโกภวะอภิวาตานะสีริสนิจังบุทธาปัจจยิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังสาธุครับธรรมหาพล80 ประกถาของปีสง่านะครับจูพระธาตุเจ้าเวดากองพม่าโดยความเคารพก็จะได้มีอานิสงส์มีบุญอันประเสริฐนะครับมั่งมุนตรุนเต้าอายุมันขวัญยืนมีลูกหลานก็อยู่ดีมีสุขทุกคนนะครับผูกแล้วท่านพระครูวิสิตศิรพรวัดวังสิงห์คำท่านเทศเจรนาขอกราบขอบนมัสการครับจบเป็นที่เรียบร้อยกัน
มหาปนนะซึ่งเทศน์โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูวิสิทธิ์ศิลาภรณ์เจ้าวาดวัดวังสิงห์คำตอนนี้องค์เทศน์กันต่อไปกันกุมารบันท่านอาจารย์พระใบดีกาชานรงค์ก็ได้มารอเป็นชั่วโมงแล้ว ต่อไปหลวงพ่อพระครูวิสิทธิ์จะได้พรมน้ำมนต์ให้กับญาติโยมเพื่อความเป็นสิริมงคลแห่งกรรมเนอช่วงที่เจ้าหน้าที่กำลังเตรียมในการที่จะเทศน์ลำดับต่อไปญาติโยมนั่งอยู่กับที่ก่อนเนอเดี๋ยวหลวงพ่อพระครูจะได้พรมน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลโดยแก้ไขลับโดยเนาะ เอาฮดหนักๆหน่อยนั้นจะได้ตื่นนะอันนี้ขอกราบไหว้สาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพรัตนนายกหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดลำพูนเจ้าอาวาสวัดพระธาตุหริพูนชัยได้เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยลำดับต่อไปเราจะได้จุดเทียนส่องธรรมเพื่อเวลาจะได้ดำเนินไปเรื่อยๆนะในโอกาสนี้จะได้เชิญท่านเจ้าภาพการเทศน์ได้จุดเทียนส่องธรรมกันที่8กันกุมารบันขอเจริญพรเรียนเชิญเด็กชายเมคาชาศิวะวรพลได้จุดเทียนส่องธรรมณโอกาสนี้ขอเจริญพรเรียนเชิญอันนี้เป็นกันกุมารเนอะอันนี้กุมารมาจากวัดทุ่งมือน้อยอาจารย์พระใบดีกาชานรงค์เจ้าอาวาสวัดทุ่งมือน้อยอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่เป็นองค์เทศน์การนี้มี101พระคาถาประจำปีเกิดปีมะแม่หรือปีเม็ดตอนนี้พร้อมแล้วขอเชิญพ่ออาจารย์ได้อาราธนาณโอกาสนี้ต่อไปก็เป็นธรรมกุมารบันนะครับเนาะก็เป็นภุกที่8เลยนะครับก็จะได้โอกาสอาราธนาท่านอาจารย์เจ้าได้เทศนาธรรม มหาวันดังนิทินดังขียามบัดนี้ก็มาลอดแล้วยังกันผ่องแผ้วกุมารบันปังเมื่อพัทลุงทำหนอเจ้าบุญหมดเศร้าเวทสันดนเอาสองผู้ถอนลูกน้อยยกปั่นพรามถอยพาลามพูนอินดูกันหาและชาลีอันกุพามตีไปตึงกำว่าได้ขาดเนื้อตัวก็บาดเป็นร้อยด่างดงดอยเตียวยักษ์กรรมกุพามซ้ำประหลาดดาวดินดาวนอนงายสองก็ขออาราธนาพระคุณเจ้าได้เทศนาธรรมกุมารบันเจ้าเทศนา
อนุกรรมปริมังปัจจังอาราตนังกะโลมา ขอยกมือ10 นิ้วต่างพวงมาลาดอกไม้ถวายความเคารพนอบนกไวสาพุทธปิมปาสารูปเจ้าตีตั้งปฏิสถานอยู่ที่วัดสวนดอกพระอารามหลวงแห่งนี้ ขอถวายความเคารพนอบนบไวสาไปยังพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดละปูนวัดพระธาตุหริพุนชัยที่เคารพนับถืออย่างสูงตลอดจนถึงหลวงพ่อพระเดชพระคุณพระราชรัชมุนีท่านเจ้าอาวาสวัดสวนดอกพระอารามหลวงเจ้าคณะอำเภอเมืองเจียงใหม่ที่เคารพนับถืออย่างสูงเช่นเดียวกันครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรทุกรูปขอเจริญความผาสุกมายังคณะสัทธาญาติโยมสาธุชนท่านทั้งหลายที่ได้ปากันมาสดับรับฟังพระธรรมเทศนาเนื้อมหาจาตุเวสสันดรจาดก13 กันในวันนี้ที่ตังวัดสวนดอกพระอารามหลวงได้จัดตั้งขึ้นโดยเมตตาบารมีของพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระราชราชมุนีซึ่งภายนอกนั้นหมายมีแม่ครูสีตาศิววรพลเป็นเจ้าภาพเก่าเจ้าศรัทธาตลอดจนถึงญาติธรรมทุกคนทุกท่านลำดับลำดามาถึงกันกุมารบันหรือว่ากันกุมารมีพระคาถาว่าได้101พระคาถาเป็นธรรมประจำชะตาผู้ที่เกิดปีแปะปีเม็ดเฮือศรัทธาญาติโยมสาธุชนท่านทั้งหลายได้ตั้งอกตั้งใจสดับรับฟังโสโตโหนโตฟังลาฟ้าลาตานเจ้าสามณศรัทธาและมูลาศรัทธาตาลาตาเด็กขายิ่งใจถาลามแล้วแถวเท้าตีปากันมานั่งฟังธรรมมหาจาตุเวสสันดรนี้โอ้สมใจเจ้าโกขอ
อศรัทธาพ่อแม่ปีจุงได้กุศลเหมือนกันกูคนใหญ่น้อยบัดนี้ตาแม่มอนจากปันปองามขอศรัทธาพ่อแม่ปียิ่งใจหลายหลจุงมีอายุปีเดือนวันยามเหมือนกันโจโพอานิสงส์การฟังธรรมสงได้อยู่เจริญดีวันและนานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโจจะโกปิอาจุตาปะเสนากาตินตามาเกนากันโตญาวาจันโตลันสาโบคาลาเนติลังปัตวาจินเตสิสาทโวฟังลาโสโตจันนาสัมภูริสาตั้งหลายอันสัมโมอันว่าอาสาลมบุตรแห่งพัญญาเวสันตาลาอันกายมาทาลาเต้าใดโจจากาพระมันก็เตียวไปโดยหนทางนาคอันเจ้าอาจุตลสีสายหากบอกเสียงตรงขอเคียงหนแตงเต่านั้นแล้วมันก็ไปถึงฝั่งแก้วโบคาลานีอันมีสีแจงจตุราเสมอ
มันก็แม่ลำเปิงในใจว่าอาจารย์ในวันนี้ก็แหกเป็นกาละวันอันค่ำแต่วันตกต่ำลำดอยไปแล้วอันว่านางแก้วราชมัทธีอันเป็นแม่สองสาวพี่น้องจังแม่สวงแสนละจะเลแม่ตุกามโมนาแม่ชื่ออันว่าแม่ตุกามผู้หญิงตางนิยมมีกรรมทนีบอกตีสารตันยอมบันดาลหายจากลาแห่งยาโจกว่านี่ปงตั้งหลายดานเสวาในวันผูกเจ้านางนมเนาราชมัทธีอันเป็นแม่สองสาวเขากว่าในดาวป่าดงใครกูอย่าไปเข้าสู่ที่อยู่เต้าเวสสันดรจากวิงวอนขอเอาลูกแก้วการได้ก็จากลีบดานีแต่อันแหน่งที่บ่มาลอดจังนำเจ้ายอดนี่ปัญจะแลอาทัดสวิโรลาโตเมื่อนั้นพรามจริงขึ้นสู่งำดอยคอยโยพรำเท่าปูดานอนหินผาปอนมามุนเป็นตีสานุกอุ่นกลางคืนแลนาปังปานาลัดดิงในกลางคืนนั้นมาลอดนางแก้วยอดกันยานอนในศาลากับลูกน้อยเมื่อยามดึกข้าคอยกลางคืนนางมัทธีเฟืองฟันแหลกนิมินแหกปุนกว่าเอโกปุริโซนั่งฝันว่ายังมีใจผู้หนึ่งดำดำเนื้อมันกำเหมือนมีเข้าแม่สู่คนตีกากาดนุ่งผ้าย่อมแฝดซองพื้นหนึ่งนุ่งไปไหนพื้นหนึ่งสาบใบไปนอกทัดดอกไม้แดงสองพอเล็งโดหยาบมือถือดาบเลื่อมแก่นตาเข้ามาสู่ศาลานั่งแล้วก็มากำลาบนางแก้วมัทธียับเอาเกศหมวดกล่าวจังเอาเจ้าแต้วนอนไงควังเอาแต่แม่นางตั้งกู้แล้วตันเดาสองแขนนางแก้วดีกว่าโยงผ่านผ้าหัวอกมันป่องจุกเอาหัวใจนางประเสริฐนางร้องให้เกิดติงกันมันเธอเอาวันโทตั้งหลายได้แล้ว
ยามเมื่อเลือดนางแก้วพองไหลตรงมันก่อนยกเอาสองแขนนางงามเตี้ยวกว่าเข้าป่าไม้ไปปันแต่นาสาปัมโปชิตวานางมาทียังหลับบ่ตันจืดนางแก้วตื่นจากกำฝันนางบ่เคยฝันหานแหลกนางตกใจมากนางนานางพญากะนิ่งใจลุลอดถึงเต้ายอดโปแทว่ากำฝันอันนี้นาไผ่ปล่อยจากแกเฮอโหเทแกกูนางนี่จะปันดังกูจังลุลอดไผ่บ่หูเต้ายอดเวทสันดอนนั่งจริงลุงจากตีนอนตนมาแล้วห่มผ้าลูกแก้วบัวอ่อนจริงไปสู่พระเวทสันดอนว่าเวียงยามสั่งเตียงกลางคืนนางก็ไปยืนตีต่อยก้อยตีเป็นประตูศาลาเพื่อเป็นสัญญาแต้วตื่นเพื่อใครหูแจ้งเจิญกามฝ่านั้นแลมหาสันโตเมื่อนานพระมหาสันเจ้าอันยังอยู่เฝ้าภาวนาได้ยินประตูศาลาดังกากูกากยินเสียงแหลกแต่ดังนาพระมหากษัตริย์ทลาตนยศยิ่งเต้าจริงเป็นจาลาดนาดูว่าภัยมาต่อยปะโตกูนี่จะพิว่าพีก็นั่งต่อยไปบนกันว่าคนก็นั่งต่อยทำกลางกันว่าสันตาลิชานก็นั่งต่อยไปตามเจ้าก็พรำหัวเสียงคนพระตาสะปนจริงธรรมว่าไผ่มาต่อยปันโตโกนิจะเมื่อนานนางมาทีขันตอบว่าข้ามาทีมาแลพระเนื้อเมื่อนานพระจอมเงาจริงจันจาจิมเจ้าเทวีว่าพันเตดูแลนางมาทีแต่วันหัวทีที่เรามาบวชสร้างพนวดภาวนากูยังเฮอกำกาที่แก่ตรงสิ่งเฮนางน้องมิงจำเอาบัดนี้นางนงลาวปล่อยมาสู่ที่อยู่แก้วกูสาลามิกาว่านางมั่งกำกาที่กาเสียแล้วนางแก้วจริงมาแลนานางมาที่จริงไว้พระบาทไทยโพตนว่าข้าแด่พระตาสะปุนเป็นเจ้าข้าน้องเนาเข้าโซสาลาบอดใจว่าจังมาแฝงตนข้า
กาพระเจ้าช้างเผือกโตวางงามด้วยกิเลสกรรมจองจางแต่ข้าฝันให้นางแก่แต่ดีลีกามาที่เฟืองปันแหลกนิมินแหกกุนโกจริงแม่พระเนื้อหัวแก้วแก่หูที่แต่สวนสาดีข้ามาที่แม่พิษมือเพื่อว่าข้าฝันหายเมื่อกลางคืนนี้แหละนาเตนะฮีเมื่อนอนพระมหาสันเจ้าจริงแถมนอนเนาฝันสันใดจุงแก้ไขแต่ไปนอกที่ข้างขอกสาลาปุนเตนางมาที่จริงเล่านิมิตเก่าอันต้นฟ้าแก่พระนางธรรมนางเก่าพระบาทเจ้าฟังดูนั่นแหละนะเมื่อนานพระมหาสันเจ้าจริงเธอเอานิมิตคำฝันเจ้าก็แหกไปตันลุลอดโดยพระญาณยอดเมธีอันว่าตานาปาลามีจังบัวลามวนแก่กูเต้าในดันดาวหิมมาปานนี้เลวันผูกเจ้าร้อยว่าอย่าจงจังเข้าแม่สู่ขอเอาสองลูกแก้วต่างสองปึงมีจันแลกันแต้วแขวดก้นไม้หูแล้วต้นแก้วจริงกานิ่งดูว่ากูจังลมเล่ายังแนงนมเนารักจะมาที่ขึ้นดีเมื่อก่อนแล้วโสดลูกแก้วโกตั้งสองแห่งนางเตอพระมหาสันเจ้าลำเปิงดังนี้แล้วต้นแก้วจริงเล่าลมนางบ้านดูแลนางเมื่อก่อนนางเคยนอนตีนอนนั้นสะอาดดูสิเวลาเรื่องลายเจือไปโดยแสบอ่อนกำตังพระพรโกเจ้าสลีนงลาวนาดนองถ้าลงเครื่องย่องย่อมจังการเคยกินลายหลากจีนป่ามากน้ำมาใส่พระจานาคำแดงแป้งกาบันนี้นางมาอยู่ในป่าดงแม่ก็มาทะลงนางเสือลายสนที่นอนเนื้อตีดินได้ตุกเลือลายเดือดไม่กินลูกไม้ใส่เนื้อตองนอนเนื้อดินได้บ่มีสาบายมาโลดลองนอนมือต่างมองสอดกล่าวเป็นทุกจิมเจ้าจอมพาง
รอยว่าธาตุนั่งความเกือกอารมณ์เยือกปุ่นกว่าแม่อย่ามัวโศกเศร้าจุงไปนอนกับลูกเต่าสองพระเตอพระมหาสันเจ้าเล่าลมนางดังนี้แล้วก็ส่งนางแก้วกำสู่นางแสนแลดังเก่าหันแลแสวิภาตาในเมื่อกลางคืนนั้นแลลงสายฟ้าปุ้งขึ้นแม่นั่งผ่านยาก็ถือเอายังเสียมกันเล่าบ้องจอดกะเศร้าสอดด้วยกันดีแล้วก่อนนี้ไปหาลูกไม้ยาร้องไห้ก่อนยาหนีไปน้ำตาไหลจากบ้านให้เข้าป่าดงไพรวันนั้นแลตั้งแต่จูจากโกในกาลนั้นจูจากะพรามโพเท่าตื่นลุงขึ้นเจ้ากินง่ายมันก็สะไปทงคมตาพรามเท่าก้อยลงมานี่จากผ้าปากทำกินน้ำอิ่มเพียงใจมันก็กานิ่งในใจลุลอดว่านางเต้ายอดเทวีชักนี้ไปสู่แปดแล้วและลูกแก้วอยู่แสนแลมันก็เที่ยวไปโดยมักกะอันใหญ่พรำเท่าก้อยไตไปตามเข้าสู่อาลามป่าไม้ตีพระเงาทางอยู่กะตำทำวันนั้นแหละนะตั้งสนตามหาสันโตเมื่อนานพระมหาสันเจ้าได้ยินพรำเท่าแก้วขอตานมีใจบานจุ่มจืนใจต้องตื่นด้วยยินดีเหมือนดังแตนเศรษฐีผู้มีใจสันทาใจปานดินแทนตั้งไว้ยังคำปันในมือคนอันทุกไลกันมันได้หลวดยินดียังหวานตำปางเกลีป่าไม้จังวายวันสานันกองไปมาพิงเข้าเวดูแลพิงโกตั้งลายในเมื่อพญาเวสันตาลาเป็นเจ้าจาดและจะมีศรัทธาเลิศแล้วจริงได้ลูกแก้วเป็นตาลพระผู้บานโศกเศร้าร้องไห้เข้าสู่ศาลาควันการลุนามากนางพระมหาสันเจ้าร้องรำให้เลโลว่าโอ้ยน้องกาลปางนี้นาก็เป็นกาลวันอันคำแต่วันตกต่ำลำดอยไปแล้วสองโลกแก้วตั้งกูจังลองให้เข้าโซคนได้ว่าพ่อแม่จอมจ้าออกเจ้าเพื่อข้าอยากเข้านางแก่แต่ดิลีวันนั้นปงกันละคนใดจักมีใจไฟเอ็นดูโลกเต่าจักมีภัยเล่ามาปั้นเข้าใส่มือขวาจังมีภัยหน้าจังมาบิดป่าใส่มือซ้าย
จากเรียกลูกเอ้ยเอ้ยปอว่ามามาว่าอันจะนอดูแลจารีปีวันนี้ขอให้ก็แม่ถูกต้องโตราพระมันดาก็มายำคำเกี่ยวคำปนเวลาแม่ลอยคงไปหาได้ยังลูกไม่หากลืมมาพรำปาลาก็มาที่ไปใจใจเข้าป่าไม้ดงนาแม่พาญาบ่ได้เต้าคงไปหาลูกไม้ดังโจวันวานขอแม่มาตันย้ำคำด้วยเวลานิดของอันใดอันแม่ใดคือลูกไม้แล้วว่ามันเอาแม่ปั่นแพรมโปเท่าอันอยากเข้าเล่าลมใจกันมันได้กินอิ่มแล้วบ่ดังจากพุทธิโลกแก้วแม่ไปปันแลนาโสจันนาวานตันโนปะตาปาลังตาลาติพระมโนเอเตตาทาเวลาปิโสโกมาลามาตงกิกาตินโนพิงเขาเวนุลาพิงโคตั้งหลายนิยายอันนี้จังเก่าทั้งสองกูแม่นเจ้าอันพรำเท่าผูกแปะไปตีหลังใส่จำกว่าตีต่อหน้าพ่อละจ่าปุ่นการลุหน้าใจน้อยสองจนจอยกันโซนดินป่าบนมาเมฆมอโหกีลอยอันเอกอันสัจจันกำโดยสองจำควันพี่น้องอันแพรมผูกโดยบ่วงกองเล่งเลี้ยวลานเครือเข้ามันสองศอกเท่าห่วงออกป่าไปยับมือใส่หลังแดนสองเจ้าบอกแก่นตั้งเตียวสองสะเลเลวหลังกัญญาลองเหนียวว่าแม่ออกงาทางโตมากันหายเอให้ห่างแม่มองเถิงเต็มแม่กันนิ่งตึงกองหักแล้วเมื่อแก้วลูบน้ำตาตีนเหยียบระตั้งสองที่สูงก็จังสูงเป็นนองที่ปองก็จังปองเป็นน้ำที่จำก็จำเป็นเลือดบ่แห้งเหือดสายามพรำก็เฮงตีไปใจใจเต็มมาละร้องไห้มันก็บ่วางเต็มมาละข้างมันก็บ่อยากเครือเข้าแผ่ตีไปยะพระไก่จากเจ้าแม่ละจังมาโศกเศร้าโศกาหน้าตามองเรื่องหลากเพราะว่าเมื่อได้หันแน่นางแน่น้องกันแหวันนี้ละนี่ไก่ตาบ่ตันสั่งบัดนี้แม่ออกเจ้านั่งเลือว่าจักนอนส่องโพธรให้อ่อนหน้าให้หังแม่ไปมาลามลายจ้า
หิมาปังเอติโวตาปากานาโดยหากาดังกล่าวมานี้แลนะกูมาลาบานกาใหญ่กว้างปางเมื่อถ้าเจ้าก็แม่ยกยืนยอตันแผ่นดินแดนนาก็เป้าไว้วันก็ฟ้าก็แม่โลวันนาสันนันเนื้อนานเวสันตลาเต้าก็มาตอดเนตเลงสัพพัญญูตัญญานันใสผ่องแผ้วก็แม่กำเอาแขนสองลูกแก้วหยาดน้ำมาแล้วต่อเตเอตันส่วนว่าสองก็มานาโนก็แม่สะอึกอึดอ่อนหายเพราะว่ากึดตึงหาพระแม่ออกตียังไปป่าไม้ไปตันมาเมื่อแม่จังไปป่าไม้แม่ก็แม่สั่งไว้ว่าอย่าได้ละสาอย่าได้ไก่กาไก่ตาจากห้องขอสองพระปีอยู่กับป่อพัญญาเนส่วนป่อก็แม่ฮับเอากรรมแม่จ้า
กับแม่มัทีลาว่าดังแม่บาดเดียวจะได้ว่าลูกแก้วแก่พระเจ้าส่วนว่าพระปิตาผ่านแพ้วกันว่าแม่มาทีมาลอดนาขอพระปอกแก้วจงก้อยบอกกาขอแม่อย่ามีความโศกเศร้าว่าขอพ่อแม่เป็นเจ้าจงก้อยโยติข้าว่าก้อยโยก่อนเตเนโมปากสีปากแสปักขีติจาใหญ่น้อยอันเกยมาวิดวิ่งห้อยเป่าเปิบมาวิ่งย่อเฟยมีตังนกกาโอแย่แขกเต้าและนอเก้าเมื่อมีตังนกปอเท่าเว้าจูดโตนอันเกยมาแกงลองสามาสนเมื่อใบไม้หล่นลงจอยเรียกขวัญโมโตนามาญามเมื่อหล่นไปซอยจุกจะลุยดอยของคอยขอดคองโอดเถิดลำมาแจ้งคอยลอยยังพรายจิตจอลามาลอ
กต้องมองใจเหลียวพอแตงใดก็หันแต่เมยหมอกกูมเหลียวไปแห่ตังพะลาดจะวังควงคุ้มพระปันนะนอสาลาสองพระปีน้องก็แม่เนตรน้องน้ำตาก็ยังไกลกาติดตามพระมาปูเท้าเอิญสั่งแล้วติดตามปูพระไปวันนั้นแลนะโกมาลาปัมปังที่ตังขีญาอันเก่าสังวันนาจาเหตุยังกุมาลาบานอันผ่านดำผ่านดาไปโดยกาทาว่าได้101กาถานิทิตาก็บังกมสมเดชเดสาธุกุมารบันกัน8ก็มี101 คาถาเป็นธรรมสืบชะตาปีเม็ดหรือปีแปะยุพระธาตุเจ้าดอยสุเทพเชียงใหม่ถ้าตั้งใจฟังด้วยความเคารพคบยำเลื่อมใสก็จะมีผลอานิสงส์ก็จะพบกับความบุธิเจริญอยู่ร่มเย็นเป็นสุขหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยอยู่จุ่มเนื้อเย็นใจมีสัมปติเข้าของอยู่สุขสำราญเจริญยิ่งขึ้นนะครับขอบคุณครับลำดับต่อไปจะได้ถวายกันเตศซึ่งวันนี้มีเจ้าภาพเด็กชายเมคาชาศิวะวรพลเด็กชายมหาศาลศิวะวรพลนะขอเจริญพรเรียนเชิญคุณโยมสุนิสาหนอได้ประเคนกันเทศชุดที่1คุณโยมสุนิสาสุรสานะและได้ประเคนต้นกัลปะพฤกษ์เนาะอาจารย์ครับแฮมชุด1ซึ่งพระอาจารย์พระใบดีกาชานรงค์เป็นเจ้าวาดวัดทุ่งหมื่นน้อยอำเภอสันทรายวันนี้ได้เมตตามาเทศน์ที่วัดสวนดอกเป็นประจำทุกครั้งเมื่อวัดสวนดอกมีการตั้งธรรมหลวงชุดที่3ขอเจริญพรเรียนเชิญคุณแม่มริวันสกุลมุทิตาคุณแม่มริวันได้ถวายกันเตศชุดที่3เชิญเนอคุณแม่มริวันสกุลมุทิตาเชิญถวายกันเตศ
คุณแม่มริวันก็เป็นศรัทธาประจำวัดสวนดอกช่วยเหลืองานวัดสวนดอกทุกอย่างตั้งแต่งานที่ต่ำที่สุดก็คือล้างเจดีย์นะเป็นคนงานกวาดเจดีย์ไปจนถึงประดับประดาดอกไม้บูรณะพัดเปี้ยวในวิหารหลวงคุณแม่ก็ได้ดูแลวัดมาโดยตลอดถือว่าเป็นอุบาสิกาที่ได้ช่วยเหลือวัดวาอารามและชุดที่ห้าการเทศในเราท่านทั้งหลายขอเจริญพรเรียนเชิญคุณแม่ลุงลาวันแซ่ย่างเนาะเป็นตัวแทนในเราท่านทั้งหลายได้ถวายการเทศคุณแม่ก็ได้มาช่วยงานเตรียมงานเทศมหาจารย์ได้หลายวันละนะต้องอนุโมทนาบุญตัวลำดับต่อไปมอบของที่ระลึกคือท่านเจ้าภาพขอเรียนเชิญคุณแม่ครูสิตาได้ครับของที่ระลึกจากวัดสวนดอกและคุณแม่มาริวันสกุลมุทิตาคุณแม่มาริวันสกุลมุทิตาการเทศการกุมารบันมี101พระคาถาประจำปีเกิดคนเกิดปีมะแม่ได้จบเป็นที่เรียบร้อยท่านอาจารย์ได้เทศไพเราะฟังแล้วเป็นที่ม่วนอกม่วนใจนอกจากได้คติธรรมคำสอนแล้วก็ยังได้ความปีติความสุขลำดับต่อจากนี้เชิญท่านญาติโยมท่านสาธุชนกรวดน้ำพับปอนณโอกาสบัดนี้ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิทิตังวริตังตุมหังคิปะเมวัสสมิจฉันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติละโสยะถาโดยกรรมกัมภาธนาของท่านเจ้าสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาทั้งหลายมีด้วยประการสันใดดังอันก็ดีก็ขอให้ปันอุดมสมสารวุธีไปจุนอย่างจุภาการเธอได้อยู่กินอยู่ตาลอยู่ดูแลกำจูปูจายังถาวรพุทธศาสนาขององค์สลีสัพพัญญูพระพุทธเจ้าไปเสี่ยงจีลการอันยืนยาวนานนับนั่นจุงจักมีใจยัตุภวังใจยมังกลังใจญะโสถีภวันตุเตสัพปีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายโนจัตตาโลธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลาทุกับเจ้าภาพครับเกียมมาถวายสายแล้วก็เจ้าภาพต่อไปก็เป็นบัญชีนะครับท่านเจ้าคุณก็มาถึงเรียบร้อยแล้วลำดับต่อไปจะได้ฟังธรรมกันที่เลขมงคลนะกันมัททีหรือว่ากันมัซีมี90พระคาถาประจำปีเกิดคนเกิดปีวอกปีสันโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูนเจ้าวาดวัดพระธาตุหริพูนชัยซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้นได้เดินทางมาถึงได้มานั่งฟังได้เป็นชั่วโมงละนะในโอกาสนี้ท่านเจ้าภาพการเทศในโอกาสนี้ก็คือคุณโยมอรชรจันทร์วิวัฒนาผู้อำนวยการอาวุโสกลุ่มงานปฏิบัติการสาขา6ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่
เป็นเจ้าภาพพร้อมด้วยโรงพิมพ์นันทพันธ์และคุณปวีณาเครือนวลเป็นเจ้าภาพณโอกาสนี้ขอเจริญพรเรียนเชิญคุณโยมอรชรจันทร์วิวัฒนาได้จุดเทียนส่องธรรมเบื้องหน้าองค์เทพแม่ออกปอออกศรัทธาด้านใดที่เกิดปีวอกปีสันก็เจิญเข้าไปนั่งในขงจะตาเนอแถวตั้งหลังคันที่ลำดับต่อไปเจิญพ่ออาจารย์ได้อาราธนาครับวันนี้ดีอกดีใจที่ได้สดับรับฟังเทศน์มหาจักรครบถึงหลายๆผูกและโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระสงฆ์ที่มีน้ำเสียงดีหลายรูปในจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดลำพูนมารวมกันที่นี่ถ้าเราคิดลับตาไปอดีตแถมน้อยก็คือหลวงพ่อพระครูอมรธรรมประยุทธ์สายแม่ริมตอนนี้เปิ้นได้มรณภาพไปแล้วลับตามาแหมยุคหนึ่งพระสงฆ์เหล่านี้ยังมีชีวิตอยู่นับตั้งแต่สายลำพูนคือพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพรัตนนายกองค์นี้วกมาเชียงใหม่มีหลวงพ่อพระครูอดุลศิลกิจและหลายๆรูปรวมมาถึงแถมยุคหนึ่งก็คือหลวงพ่อพระครูวิสิตศิลาพรมาแถมยุคหนึ่งก็คือท่านอาจารย์พระใบติกาชนรงค์จันทสโรและมาแถมยุคหนึ่งก็คือพระอาจารย์ไกรสอนที่เราทั้งหลายได้ฟังกันวันนี้จึงถือว่าเป็นบุญอย่างยิ่งที่เราทั้งหลายได้มารวมและจุ่มนุมกันได้สดับรับฟังได้ยินเสียงพระสงฆ์ที่เสียงไพเราะเพราะพริ้งหลายๆรูปในวันเดียวกันลำดับนี้จะเป็นพระสงฆ์แห่งองค์หนึ่งที่ลูกศิษย์ลูกหานักและมีน้ำเสียงที่ประทับใจของคนลำพูนเชียงใหม่จึงขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายสดับรับฟังณบัดนี้นางมาทีปิกมาจากป่าไม้ได้มาถึงอาสโลมีความโศกเศร้าในอารมณ์เมื่อบาหันหน้าลูกใจน้อยน้ำตานางมาทีอาบย้อยจิตใจไฟห้อยอะไรได้เอิ้นหาลูกน้อยแม่ซอยสายใจจนสลบหมดสติไปบ่อยู่เตียงมันเมตตาปารมีธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพรัตนนายกเมตตามาแล้วนั้นจักได้เทศนา
ธรรมเพื่อสนองศรัทธาพี่น้องที่เฝ้าคอยติดตามขอเมตตาใส่กาประบำเป็นถ้อยฮือคนฟังยิ่งใจตั้งหลายเป็นอร้อยตั้งใจมารอฟังธรรมังธรรมมุตตมังอนุกัมปิมังปัจจังอาราธนังกโรมานันตุโพโตฟังลาฟังลามราสัทธาตังลายตั้งยิ่งใจหนุ่มเท่าเตมารวมกันเป็นนักปากันนั่งเฝ้าฟังธรรมอะหังอันว่ามนคานินะก็มาขอนบน้อมไว้อย่างพระแก้วแก่นนาทายอดนายายาโภคาขอยอมือ10 นิ้วก้มขาบสาสาต่างดอกดวงบานบดใจผู้ข้ามอนน้อยบดใจผู้ข้ามอนน้อยมาแต่งซอยวอ
าหากเป็นแต่อาจเต้ามาวอนวานขอเฮาโอ้ยเต้าว่ามาขอผู้ข้ามอนนะน้อยเตดใส่ระบำทำเฮาก็กลัวเป็นวัดจีกมโนกรรมตันถูกต้องกลัวมาวันจ้องก้องน้องปานทาหลอนว่าบ่ถูกตีจิวนะมาไข่ตะวราพิษแผกเส้นเต้ามาผวนแผกเวนบ่ใจบาดนะกันเดียวโออากราพยัญชนะสามตัวห้าตัวเดียวบาทหลังบาทหน้าเฮาก็กลัวกายเกิดนะจ๊ะแห่งกุลบาทนะบาลีเฮากลัวเป็นเหล่ากวบกวนพิษว่าตีติพระบอกไว้ผู้ฆ่ามอนไทยขอลดโทษนะพายมูหลอนว่าได้กล่าวถอยแผกผิดบทสมเปิงกวนละเดนาเล่นเต้ามาผวนแผกเวนบ่ใจบาดนะบาลีเตพระพุทธเจ้าทรัสไว้ก็ไปนานำอันวรสธรรมก็ยังมีหนึ่งน้อยเฮากลัวเป็นก่อนกาบซอยก่อนกาบมาโยมาเตื่อมมายาวไปเฮามาขายแต่น้อ
ก็บ่ปุนเวทวอนจ้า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 ฝูงหมู่ศรัทธาในบ่มีปิติตื่นต้องการว่าได้ยินเสียงเฮาร้องก็บ่ปุนเวทนาวิวอันว่าหิ่งห้อยน้อยห้อยน้อยฝูงหมุนนกน้อยก็มาลาบินจอเฮาก็ขอย่อพนมก่อนใส่กล้าวไหว้พระบาททเอติรัตนานังนายะหนึ่งหลอนเฮาได้กล่าวถอยบทสัจจาเทศนาธรรมไปบ่ถูกต้องหลอนได้แซงใส่ย่องเตื่อมมากามีเฮาก็ขอพระมุนีภายโพดลดโตดนาภายมวลละเดนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยังปันนาตังรัญญามหาปัทวิงอุณนาเตตุพระมนัสสะปิญญาปุตเตสุตินเนสุญญาวะพระมโลกาเอกโกลังหัลังจะตังอโหสิสัทโวดุราสปุริสะตังลายมวลหมู่อันปากันทวนนาหยุดดาฟังยังมาทีกาทวนกาวอันพระพุทธเจ้าหักเทศนามาส่วนว่าปัญญาสัพพัญญูตัญญานันไดอัตประเสริฐนั้นโพธิสัตว์เจ้าตนล้ำเลิศหากพาธนาเอาดังอันเป็นญาปุตเตสุตินเนสุนัยเมื่อพัญญาเวสันตราโตน
ผ่านแผ่วหากภาษาเธอลูกแก้วเป็นต้นและมีดังอันมหาปัทเวียนว่าแผ่นพระสุธานสังขญาวดาย240,000โยชนะกันนาอุนาตตัวก็คำเขือกร้องไว้วันก้องไปมาเอกโกลาลังก็เกิดเป็นโกลาหุนอันหนึ่งอันเดียวยาว่าพรหมโลกาถ้าหลับต่อเต้าถึงพรหมโลกจะตั้งเอาสิก็เกิดมีป้าทาวีไหววาดโดยอนุรูปลากากราชเป็นตาแก่พระมณจารย์ผู้เฒ่าอันข่มเต้าเข้ามานั้นแลอาทานในกาลนั้นส่วนว่านางราชมัทธีแม่ก็มาสอหาส่องสาลีลูกเต้าเดินออกเข้าติอาสรมริมจมคมและโรงน้ำติไกกำโบกครณีตุกนาตีห้วยหาดตุกติตาเทียวพาตุกลอมขาและจอมปวกตุกบวกน้ำสลานตั้งหินกองและหินก่อตั้งผาจอและผาจานดอยดงตันมัวมืดแม่ก็ไปแอวปืดก้อยก็บอกหันสองบุตรตานาไทยนางก็มารองรำไห้สานยุบมาตายตายตตีนั้นพระสมสายแก่นเงาฟังลูกมานั่งเฝ้าดูใจดูใจนางว่าสลีหิงบางเฮยนอนเอาตัดเต
ตินี้บ่ใจเป็นที่เจ้าพี่เมื่อมอนพี่ว่านางเมื่อตายในพระนครหลวงใหญ่กว้างขี้ยานพี่จักเลิกซากส่งสาการดาเครื่องปริขานตานทอดหยาดน้ำหลอดไปหาตั้งลงตาเอาอาแห่งเจ้าก็จักมาอยู่เฝ้าเป็นปริวารตุกพักการแห่แห่บ่ใจว่าจากละครแม่ไว้เฮือเปล่ามองได้พี่จักแต่งคนตั้งหลายแปลงภาษาดงามจะเล่มจากหาจังเต็มขีดเขียนเงาที่หอสาวจักคือปันด้วยผ้าใส่รูปจอฟ้าและยองเต็มรูปกินนารีแอนฟอนถือดอกซ้ำเปิงเปล่ามีตั้งรูปนางสาวงามสะอาดรูปหนักกระบวงบาดเกี่ยวตีนลงใส่ดอกจันปวงมอไม้รูปกระต่ายเต้นเปื้อนมังกรรูปมาอัสดรและมณีกากตั้งรูปนาคน้ำและนากีรูปหัตถีจ้างมาลายหลากหน้าเสือสิงรูปผู้หญิงสมจะแลมใจจูบแก้มรมใจรูปไม่คาไลเดรดาษขวันวาดสนสารคือว่าดอกบัวบานสะอาดดอกปานหยาดเจจนดอกนิลุบนเขียวอดุมดอกแก่หนุ่มแก้มบายจังก่อนยายดูอาจภาษาดแก้วแววยุงกองลัวสูงโรยจันไม้แก่นขันจันแดงสมุนละแวงมันสวสวาดภาษาดแก้วเรื่องรายมีเจ็ดใจสะอาดน้ำเต็มหยาดดูเปล่าดอกบัวขาวยุดบางแมงผู้สว่างบินบนเพื่อวันสนสารสิ่งขายหิ่งแก้วยิ่งตุกปายทับบอบความปีจากใส่บัวทับบอบงายปีจักใส่บัวแหวนฟ้าที่สดนาจักใส่ลายวงประตูพี่จักแต้มรูปเทวดาถือดอกไม้ประนมเมื่อไว้อยู่ซ่อนลอนบางคนเจอคือเธอจามอนไกวกวัดแกว่งเธอชัดแก้วเล่นดูดีตั้งจามรีแควนยิ่งไต่ฟ้าคิงดูคานเปจักทรงสาก
เป็นพระมารดังกล่าวมานี่แล้วต่างฝ่ายมาแก้วแยกเป็นควันไฟเขียวสวะสวดน้ำแต้มหยาดกองควันไฟหมูจะโจดสลดขึ้นกลางหาวปานดังดาวยังฟ้ายามนั้นกูปีจากเงยง่ายเงียงหน้าพอเล่นดูเขินถ้าผู้ตกลงมาผับพังลูกโปหลังไหลตามบอกไฟผัดเนียงงามย้อมดอกปานเข้าตอกเต้นทักหายไฟสางงายดอกน้อยควีดอกซ้อยเจจนสะโปกหล่นลูกแตกไฟมาแก้วแยกเป็นควันไฟเขียวติดจอฟ้าปานกาบดังจากบินบนลมลมเกี่ยวเกี่ปันก้าวปานดังจักมายกเอาผ่านผ่า
ศาสตร์เจ้าปากดังจะมายกเอาภาษาดนาตาแม่มือบนปีกระทำการสันนี้แล้วจริงจักเป็นโบราณทรงสักการนางพญามาแต่ก่อนและนาพัดเดดุรานางใส่ใจเอ่ยน้องแก้วนางแม่มาดับจิตขาดแล้วติกังพายผู้บ่อะไรละปีตัดตินบ่มีภัยเป็นกลางดงไพรป่าไม้ตาวก็มาร้องรำให้เรียกขวานขวนาว่าโลกก็ลุกมาเตะเมียรักยิ่งเสมอตาขวัญนางอย่าไปล่าดงนาเถื่อนทองขวัญนางอย่าไปอยู่ที่ผาเตดต้องด่านหาวดอยขวัญนางอย่าไปอยู่ป่ามันป่ากด่านผีตามอยผีเสื้อห้วยแบ้วบางห้องโอยโอยเสียงเหมือนคนขวัญนางอย่าไปอยู่แก้มหมูสัตตินาเป็นเสียงมันเหมือนคนเมื่อมันร้องไห้กันว่ามันกินหน่วยมาอีแล้วก็ปากันย่อนหัวลงควันนางเต้าแม่อย่าไปอยู่จิมพี่คนกะว่าลิงลมจนแจ้ขวัญนางอย่าไปอยู่จิมต่ำนะแก้มกับมุทาราปขวัญเจ้าอย่าไปอยู่จิมเห็นปังปอนแอวขวัญนางอย่าไปอยู่จิมแม่ลานาพายขวัญนางอย่าไปอยู่กับมีมานะ
และฟานเป๊ปโขกกองขวัญนางอย่าไปอยู่ติผาจอสอนติผาจอและนอพาจันขออาราธนา32มาที่แม่เจ้าจุงรีบเคินมาแล้วปิกปอกเต้าเข้าสู่กาญามาตั้งขวัญมือเบื้องซ้ายที่แม่เคยกอดกันหามาตั้งขวัญมือเบื้องขวาที่เคยลูบหลังจาลีปีอายมาตั้งขวัญปากตาอันนางเคยยกยางยลาตามป่าดงลีเอแม่มาที่วอนนางก็มาสยบเต้าเมื่อมอนตายไปหน่อยหนึ่งแล้วนางนอกแก้วก็ได้สติตื่นมาทลาส่วนว่านางราชามาเทียนเป็นลูกสาวสลีแห่งพญามัตตราชมียศอาจเลือช้างงามโสภาเลิศล้วนเนื้อถูกทวนเจียงคานมีปริวารแวดล้อมแม่นแห่อ้อมไปมานังก็อนุโมทนาด้วยใจใส่ศรัทธาบ่เศร้าอันพญาเวสสันตราเจ้าพาสาธลูกเต้าเป็นตาติบุตรปการเรนะก็มีด้วยนิยมภาการดังกล่าวมานี้และนาฟังจุงฟังละโมราสัทธาตัง
ตั้งยิ่งใจใหญ่น้อยต่างปออาจารย์ป้อนนานป้อนตั้งหนุ่มเท่ายิ่งใจต่างพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชรัชมุนีและลูกศิษย์ลูกหาที่มีศีลตั้งยิ่งตั้งใจหลวงหลายหนุ่มเท่าเตปากันตั้งใจฟังแต่แล้วเฮายังมากึดยากจากเลิกลาไปมาวิหารหลวงวัดสวนดอกนี้สายังมาม่วนอกม่วนใจดังอ่านพอศรัทธาก็มีมากปวงหลวงหลายเจือนะเอากันเป็นกันนะนะเดี๋ยวนี้พอสมควรแก่เวลาแล้วอัตมามนไทยขอเลิกลาไปขอกราบอำลาตั้งพระพุทธรูปเจ้าปิมปาองค์งามวิหารหลวงหลังใหญ่หลังน้อยดังอ่านขอกราบอำลาตั้งพระพุทธรูปเจ้าเก้าตื้อองค์คำนั้นจะขอเลิกลาไปตั้งเจติยายถาเจ้าเจดีองค์งามจะขอเลิกลาไปผู้สิ่งปันอันดังอ่านขอลาตั้งสมณศรัทธาและมูรศรัทธาตึงยิ่งตึงใจนี้นั้นจะขอเลิกเลยลาขออวยพรมหามูรศรัทธาจุงปากันอยู่ร่มเย็นเป็นสุขดังอ่านเฮอมีอายุยืนยาวแต่นั้น120 ปีปลายเนื้อเฮาโอ้ขอมีผิวพรรณวันนะขาวใสนานแล้วดุจจะดังท้องตาขอมีสุขใจสุขกายกาย
กำลังนั้นนาเหมือนดังจ้างปังไปสารตัวเอกอ้างขอมหามูลาศรัทธาเจ้าจ้าปากันอยู่สืบสร้างเพื่อปั๊มมาเป็นบุญไปและเดมัดเทปปังนิติตังสังวันนาวิเศษจาห้องเหตุมัททีอันผดับผดาไปด้วยกาถาว่าได้เก่าสิพระกาถาก็บังกรมสมเร็จเสด็จ ธุครับเจ้าภาพครับแก้มเอาสั่งมาถ่าย การมัดซี90พระคาถาซึ่งแสดงพระธรรมเทศนา โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพรัตนานายก เจ้าคณะจังหวัดละปูน เจ้าอาวาสวัดพระธาตุหริพูนชัย จบลงเป็นที่เรียบร้อยลำดับต่อไปจะได้ถวายการเทศน์ซึ่งมีเจ้าภาพเจ้าศรัทธาคุณโยมอรชรจันทร์วิวัฒนาเซนทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่และลงพิมพ์นันทพันธ์คุณโยมปวีนาเครือนวลเป็นเจ้าภาพการเทศน์การมัสซีเป็นธรรมประจำปีเกิดปีสันหรือว่าปีวอกมี90พระคาถาซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อนั่นก็ถือว่าเป็นปรมาจารย์ในการเทศน์เสียงพระเดชพระคุณหลวงพ่อนั่นไพเราะมีลูกศิษย์ลูกหาทั่วภาคเหนือขอเชิญโยมอรชรแหมคำรบหนึ่งนะและก็แหมต้นหนึ่งต้นกัลปะพฤกษ์แหมต้นหนึ่งเนอะวันนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อเมตตาศรัทธาเจียงใหม่พระเดชพระคุณหลวงพ่อนั่นก็มีศาสนกิจนักที่จังหวัดละปูนวันนี้ก็เมตตามาฟังเทศน์แล้วก็ได้มาแสดงพระธรรมเทศนากันมาซีตัวลำดับต่อไปจะได้ถวายกันเทศน์ชุดที่2ขอเจริญพรเรียนเชิญคุณโยมปวีนาเครือนวลคุณโยมปวีนาเครือนวลได้ถวายการเทศน์และชุดที่3โรงพิมพ์นันทพันธ์โรงพิมพ์นันทพันธ์ได้ถวายการเทศน์ชุดที่3และชุดที่4ขอเจริญพรเรียนเชิญแม่ปรีดาเนาะในนามศรัทธาญาติโยมที่มานั่งฟังเทศน์
เจิญแม่ปรีดาได้ถวายสลุงเงินเนอะแม่ที่อยู่ตั้งหน้าสลุงเงินอันนี้ศรัทธาญาติโยมที่มานั่งฟังเทศน์ปูจาเสียงพระเดชพระคุณหลวงป่อถวายเป็นพุทธปูจาลำดับต่อไปจะได้มอบของที่ระลึกจากวัดสวนดอกให้กับท่านเจ้าภาพขอเจริญพรเรียนเชิญคุณโยมอรชรจันทร์วิวัฒนาได้รับมอบของที่ระลึกจากวัดสวนดอกซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพรัตนนายกได้เมตตากับศรัทธาญาติโยมตัวเองและคุณโยมปวีนาเครือนวลชุดที่ 2เป็นหนังสือธรรมะพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชรัชมุนีได้เขียนเอาไว้เพื่อมอบเพื่อเป็นที่ระลึกและชุดที่ 3คุณโยมจากโรงพิมพ์นันทพันธ์จะได้รับมอบของที่ระลึกเป็นหนังสือดีมากซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้จัดรายการวิทยุเผยแผ่ธรรมะที่อำเภอฝางแล้วก็ได้รวบรวมธรรมะเหล่านั้นมาพิมพ์เพื่อแจกเป็นธรรมะบรรณาการแก่ญาติโยมนอกจากนั้นยังมีผลงานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระศรีสินสุนทรวาทีลำดับต่อไปญาติโยมเตรียมกรวดน้ำรับพรณโอกาสนี้เอวังโหตุสัพพสัมปติชามิอิตังโบมัตุบุปาราจตานังจุระพันธตานังสหปริวารตานังธรรมกติกเตสนาตานังอภิจาอาสาธานโลกิยโลกุตระสัพพสัมปตินังยาบารันตาระหันตินังมัคคัญญนังตินังนิปานปัจจโยโหตุโนบัดนี้หมายมีศรัทธาสามัคคีตั้งหลายตั้งไปในและไปนอกพระได้พร้อมใจกันตกแต่งพร้อมดอนนำมายังมัทุปุภาลาจาดงดอกเขาตอกระไม้ลำเตียนจตุปัจจัยไตรวัตถุทานละลายมวลฟูงนี้มัทปนาถวายเป็นทานกัมจูปูจายังรสธรรมเทศนามหาจาตการทวนเก้าจิกันมัทีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมนบาสมูราศรัทธาทั้งหลายจะปิสะพระนาบุญตานละลายมวลฟูงนี้ไว้ไปหน้าก็ดีไปหาพบเกิดไม่เกิดเจ้ากรรมในเวรก็ดีไปหายันเตบุตรเทวดารักษาเนื้อตัวตนเตบุตรเทวดาตนไปก่อนหน้าและตามหลังตนจำบุญจำบาปตนจำน้ำหยาดไม้ตานตนรักษาหยวดยานพาหนะตนรักษายังเกหสถานบัญจองเงินก็ดีบ่เต้าแต่นั่นจติสะส่วนบุญส่วนกุศลไปหายังญาติกาวงศาทั้งหลายที่ได้ล่วงลับดับสังขารไปแล้วก็ดีแม่นจติสะพระนาบุญตานละลายมวลฝูงนี้ฝากไปหายังสัมภเวสีหมู่ผีหมู่เพศนั้นโดนเตียวไปมาในวัฏสงสารนั้นแวดล้อมอ้อมข้างตนตัวสมณะศรัทธาและมูระศรัทธาทั้งหลายก็ขอท่านเจ้าทั้งหลายเหล่านั้นจงมารับรู้รับทราบอนุโมทนาสำเร็จเป็นปัตตานุโมทนานั้นจงจักมีสมดั่งกรรมกัมภาธนาตามมกถบาทกถาภาษาบาลีว่ายะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสากรังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวสมิจฉตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโตปนรโสยะถามณีโจติระโสยะถาสปิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโกวินัสตุมาเตภวัตวันตรโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏติอายุวันโนสุขังปะลังธรรมตานังนิปานังปะระมังสุขังสาธุ
มัทธิกันเก่ากันจนเก่ามี90พระคาถาสืบชะตาปีบอกหรือปีสันจุพระธาตุเจ้านครพนมภาคอีสานเหนือติดกับแม่น้ำโขงพระธาตุเจ้าเคยล้มบัดนี้สร้างใหม่งดงามเป็นพระธาตุพนมเหมือนเก่าผีบอกปีสันนี้ถ้าคนใดได้ฟังและได้สืบชะตาก็จะมีอานิสงส์จะได้เกิดในสวรรค์ชั้นฟ้าถ้าเกิดโลกมนุษย์ก็จะเป็นเศรษฐีร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองมากมายอยู่บุธิจำเริญเป็นอานิสงส์การได้ฟังธรรมอาโภกันมาทีนี้ครับท่านเจ้าคุณก็เทศน์จบลงไปวันนี้รดน้ำมนต์นะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพรัตนนายกได้เมตตาประพรมน้ำพระพุทธมนต์ให้แก่ศรัทธาญาติโยมเพื่อให้ได้อยู่จุ่มเนื้อเย็นใจปราศจากทุกโศกโรคภัยอุปัฏฐวันตรายทั้งปวงมีแต่โจกปีโจกเดือนโจกวันโจกยามรับเพื่อได้เงินหมื่นตื่นเพื่อได้เงินแสนอันนี้เป็นน้ำพระพุทธมนต์จากคาถาที่เขาได้เทศน์ตั้งแต่ตะวาเป็นคาถาปันและวันนี้ก็เทศน์มาถึงกันมัสซีตอนนี้คุณโยมอรชรจันวิวัฒนาได้โปรยทานแม่อุ้ยคนเฒ่าคนแก่เพื่อบ่ให้มันง่วงเหงาเหานอนจะได้กระชับกระเฉงฟังเทศกันต่อไปซึ่งวันนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชราชมุนีหลวงพ่อเจ้าวาดก็ได้ลงมาต้อนรับมาถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพรัตนนายกในฐานะที่ได้เป็นเจ้าอาวาสวันนี้หลวงพ่อได้เมตตาเดินทางมาโปรดศรัทธาญาติโยมจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งกันต่อไปก็เป็นกันซักกบันเป็นซักกบันกันนี้เป็นกันมัสซีว่าด้วยเรื่องของพระนางมัสซีมาไปเก็บผลหมากหลากไม้แล้วปิกมาบ่ปะลูกน้อยกันหาชาลีก็ร้องให้เสียใจว่าลูกมีอยู่ที่ไหนเพราะว่าลูกนั่นเปรียบเสมือนแก้วตาดวงใจของพ่อของแม่พระนางมัสซีก็ร้องให้เสียใจสยบเต้าตายไปบนบอกว่าสลบไปพระเวสสันดรก็ห้องขวัญพระนางมัสซีเพื่อได้สติตื่นขึ้นมาหลังจากที่พระนางมัสซีได้สติตื่นขึ้นมาแล้วพระนางก็ได้อนุโมทนาบุญร่วมกับพระเวสสันดรที่ได้ฮื้อตาลกันหาชาลีแก่พราหมณ์ชูชกหลังจากนั้นก็ได้ปากันปั้มเป่งปารมีต่อพอมาถึงกันสักกบันนี้พญาอินตาธิราชซึ่งอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็ได้เสด็จลงมาสู่บรรณศาลาซึ่งเป็นที่ปั้มเป่งปารมีของพระเวสสันดรเพื่อจะมาขอพระนางมัสซีฉะนั้นการนี้ก็จะเป็นกันที่10พอดีมี43พระคาถาคนเกิดปีรากาปีไก่ฟังไปกินข้าวเด้อนั่งฟังเทศน์เดี๋ยวก่อนตอนนี้เจ้าหน้าที่จะได้เตรียมเทียนในบาตรน้ำมนต์แล้วก็เทียนส่องธรรม
ตอนนี้หลวงพ่อท่านพระครูท่านพระครูวิสารจริยคุณอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่องค์เตศกันซักกะบันได้เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวสักกรรมหนึ่งก็จะได้เริ่มพิธีวันนี้ต้องขออนุโมทนาบุญกับศรัทธาญาติโยมท่านเจ้าภาพคุณแม่วราพรแท่ตั้งวันนี้ได้นำพัดไทยมาตั้งโรงทานอยู่ตั้งลุ่มคุณโยมหมอดุลยาชัยเศรษฐ์ได้นำเอาข้าวต้มมาออกโรงทานอยู่ตั้งลุ่มต้องขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมท่านเจ้าภาพโรงทานทุกท่านทุกคนคณะศรัทธาญาติโยมวัดสนามครีตะวันออกจังหวัดพิษณุโลกคุณแม่พุทธดีศรีเทพเจ้าภาพเจ้าศรัทธาโรงทานเชิญญาติโยมท่านใดที่เกิดปีไก่เด้อเข้าไปนั่งในขงจตาตอนนี้คุณแม่นวลดลสุกิจนั่งรอหันละคนเกิดปีไก่ปีละกาเชิญญาติโยมเข้าไปนั่งในซุ้มจตาหันสักกรรมหนึ่งก็จะได้เทศนาซึ่งกันนี้ก็มีคุณโยมปิยธิดาทิพณีดำรงกุลเป็นเจ้าภาพกันเทศคุณโยมวรวรรณาเจรนัยรุ่งโรจน์เป็นเจ้าศรัทธาเชิญญาติโยมท่านใดที่เกิดปีรากาปีไก่คุณป่อวัยยาวัจกรคุณลุงเยี่ยมไว้กาวิรเวทตอนนี้ไม่ใช่ปีไก่เนาะ คุณป่อวัยยามาละมากราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อก่อนคุณป่อวัยยาตอนนี้มีน้ำจากคุณแม่นวลดลสุกิจเนาะแม่น้ำถั่วเขียวน้ำถั่วเขียวจากชมรมอาวุโสสัมพันธ์เนาะตั้งไว้ที่ด้านหน้าพระวิหารหลวงเป็นน้ำถั่วเขียวคุณแม่แต่ว่านี่คุณแม่ก็เอาน้ำบะตูมมาวันนี้ก็เอาน้ำถั่วเขียวแล้วตอนนี้อาจารย์อโนชารุ่งโรจน์วัฒนศิริเอาส้มมาแจกหันมาโหเอาลูกที่ไหนมาแจกญาติโยมวันนี้ต้องอนุโมทนาบุญกับหลายท่านโดยเฉพาะท่านเจ้าภาพการเทศก็ดีท่านเจ้าภาพโรงทานก็ดีทุกท่านทุกคนที่อาตมายังไม่ได้เอ่ยนามก็ดีก็ต้องขออนุโมทนาทุกท่านที่ได้มาร่วมบุญในวันนี้และก็ตวาโดยเขาท่านทั้งหลายนั้นถือว่าเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญทุกท่านทุกคนแม่มีใครเกิดปีไก่แล้วก็มีก่อแม่ไปนั่งตั้งพุ่นแม่นั่งที่ไหนโขงพุ่นคุณแม่มริวันดำรงศักดิ์เชิญคุณแม่นั่งเปลี่ยนตีพ่อง การนี้เป็นการซักกะบันซึ่งจะได้เทศโดยหลวงพ่อพระครูวิสารจริยคุณ
ตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วจะได้เชิญท่านเจ้าภาพจุดเทียนส่องธรรมคุณโยมปิยะธิดาทิพณีดำรงกุลมาหรือยังเชิญคุณโยมนั่งที่โคงจะตาพุ่นเด้อคุณโยมปิยะธิดามากับใครท่านเดียวเนาะเชิญนั่งตรงไหนพุ่นเด้อเชิญพออาจารย์พร้อมแล้วเนาะขอเจริญพรเรียนเชิญคุณโยมปิยะธิดาทิพณีดำรงกุลได้จุดเทียนส่องธรรมด้านหน้าธรรมาสน์ขอเจริญพรเนอหลังจากที่จุดเทียนแล้วองค์เตศคือหลวงพ่อพระครูวิสารจริยคุณ วัดแม่แก้ดน้อยอำเภอสันทรายจะได้เทศกันสักกะบันอันนี้มาจากสันทรายพุ่นนะจะได้มาโปรดญาติโยมส่วนดอกขอกราบไหว้สาอาราธนาหลวงพ่อพระครูวิสารจริยคุณได้ขึ้นสู่ธรรมะอาตมาก็ยังบ่เคยได้ยินเสียงหลวงพ่อสักเตือนะวันนี้ถือว่าเป็นบุญหูนะได้ฟังเป็นบุญหูได้ดูเป็นบุญตาได้เจรจาเป็นบุญปากนะวันนี้ได้พบปะกับครูบาอาจารย์นะลำดับต่อไปขอเชิญพ่ออาจารย์ได้อาราธนาณโอกาสนี้บัดนี้ก็เป็นธรรมกันทนสิบจักรบันท่านอาจารย์เจ้าจะได้เทศนาธรรมเป็นผูกที่สิบนะครับ สังกบาลนาจายลาเลยอันพลาดเสดเมื่อปางบังเกิดเป็นเต้าบังเกิดกันศรัทธาคือสายาเมียมิ่งแก้วเป็นตานแก่พระอินตาจะกลับลามเต้ามีใจงามบอดน้อยลวดเขินนางยอดซอยมัดตีลาสีเจ้าพระเวสสันดรเต้าลวดถวายปอน8 สิ่งแก่จอมมิ่งราชาก็ถามีบอกกาศ43 บาทบาลีขอนิมนต์ลูกศิษย์ประมุนีตนพันแพรวคือนั่งแต่นแก้วเทศนาธรรมอนุกรรมปิมังปัญจังอาราธนังกะโลมาโยตัสสะหังวันตามิสัพพะตาอันวาตมาภาพน้อยภาพน้อยขอกรา
บไว้อย่างพระแก้วแก่นทายย้อนญาญาณผู้ข้ายอมมือ10 นิ้วขาบสาอันต่างดอกดวงบานบดใจผู้ข้ามอนน้อยมอนน้อยมาแต่งซอยวอนนะคะนเป็นแต่บอกงาจานเต้าว่ามาวนวานเราอ้อยตามาขอข้ามอนน้อยใส่ละบามทามเราก็กลัวเป็นวัจีกามโนกรรมมาตันถูกต้องกูมาวันจองก้องน้องปานทาหลอนบ่ถูกตีเจียวหามาไข่ทาวาลาพิแปกเส้นตามาบวนแพกเวนบทใจบาคำเตียวอาคาระประยันสนาตามตัวเลเจ็ดตัวเตียวบาลังบาดนาก็กลัวกายเกิดกุรุบาทบาลีกูเป็นเรากวบกวนกีวิตว่าติพระบอกไว้
ข้ามอนไทยขอราโรโตโปรดไพรมัวร้อนได้กล่าวด้อยแบกเพนนาโพบ่สมเปิงกวนแรเดนาเรตามาบวนแบ่งเว้นบ่ใจบาดเส้นนอบาลีติบาบอกไว้ก็ไปนาอันว่ารบราษฎำก็ยังมีหนึ่งน้อยนาโนเป็นก่อนกาบซอยก่อนกับย้อยเตื่อมยาวไปลาวไข่แต่น้อยแต่น้อยก็บ่บุญเวทวอนใจปุงโมกสารดาในก็บ่มีปิติตื่นต้องกันว่าได้ยินเสียงอาตมาร้องก็ปุ่นเวทวิงวอนอ่านว่าน้อยหิงหอยน้อยก็มาลาเปลวจอนฝูงหมูนกน้อยก็มาบินจอนเราก็ขอนอบน้อมใจเก้าไว้อย่างพระบาทติราตานังหนึ่งหลอนเราได้กล่าวคอยบอกสาจาเตสนาธรรมไปบ่ต้อง
ย่องเตื่อมขามมีลาพระมุนีพระโปรดพระโรโตโปรดพระญานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอวันเตสุอัญญามัญญังสัมโมทานิยังการดังการเดมาเตสุลำดำดำมาเตสันนามาจูจรลอตึงถึงยังงานทำกันสร้างกาบันกันวัน10 อันบ่ลำเริดอันเต็นเป็นที่ประเสริฐโดยปารมีในเมื่อการติยากษัตริย์ฤาษีทั้งสององค์กันยังพงจันจะสาธุกันจมชื่นตานซึ่งกันไปมากาลย่ำนั่นแหละนาพญาอินตาตนวิเศษรู้แจ้งเห็นนอลานได้ว่าวันนี้โสดเต่าผู้สร้างผนวดเป็นจีเต้าพรหมมีเวสันตาราลา1 2น้อยนั้นเป็นตานแผ่นดินดานไว้วันกองสนั่นดึงผมมีตานี้ในขณะนั้นยังมีใจบุญหนึ่งมีเชื่อจานโดยจะเข้ามาสู่นอลาพระเวสสันดรมาขอเอานางแก้วหลานจะมันดีผู้ประกอบโดยอิทธิลังกันนางามแง่มีวัดปฏิบัติแก่บัวตนอย่างล้านหนอตาสมบนอยู่ในแก้วโคดงแควแต่คนเดียวในป่ากันว่าได้นางนอนางมันดีจังดากาดก้อยนี้ไปจากพระจอมใจเวสสันตาลาลาจะยังมีใบมาอุปดางโดยลูกไม้กวนโกคนสาววันนินตาลงสู่ลุมปากายเป็นเป็ดนาเป็นพรหมเข้าสู่อาลัมบาเลสีเลิศแล้วขอเอานางแก้วละจะมันดียังยอดบาลำมีอันบาดานาเอาแล้ว
กูบอกนางเจ้าน้องกันหรือเป็นสารดานแก่ผู้ใดแล้วก็จังขึ้นนางนอนจันน้อยนานหรือแก่พระเวสสันดรแล้วจังรีบขึ้นสู่ยังที่อยู่เมืองสาวรพระยาอินตาลำเบิงสันนี่แล้วจริงลงสู่ยังวิมานแก้วสู่อาลัมกันนั้นละซ้ำมีบาสุริยาลังสีเหลืองหลอดวงก้นยอดข่าวโยกันดอนวันนั้นแหละตามมาตั้งปรางกาเซนโตดูกาลาภิกขุตั้งหลายเมื่อเสียงลอยดีขึ้นและลุงสายฟ้าปุ่งขึ้นมาพาสุริยาบันขึ้นสู่เหลืองเรือปืนแผ่นดินดานพระเอ็นตาตนวิเศษกำเป็นพำเข้าสู่สารหลังงามแห่งลาวเข้าสู่ยังปรากฏส่องจอมดันแก่นใดเจ้าเข้าสู่บันดาลยำนอนกันว่าคนนินตาสากาพรำยืนอยู่สองนั้นออกเกี่ยวตั้งสองเราจักปองขอเอานางงามเป็นเพื่อนปองเหมือนดังอยู่ห้องจุกจากกามรำเก่าเต่านั้นแล้วแก่บามบาเรสีสามเราว่าทุกบ่ได้เอวังโวเตโซในเมืองอินตาสักกามรำเก่านอนมาสารเจ้าบอกจริงเจียนจ่าอินตาสักกาพรามเป็นกำงามว่ากุสารันเจวันโนพระเมอันโดพระเมอันนามันยังอาดาโคดูลาตันพามเราอยู่อาลัมป่าสุงมางบ่มีลำบากโดยโลกาอันเรามาเลี้ยงตนในป่ามอยโดยยันเราเศร้าเวงอาจยังมูลาพระไม่มียังปอสันสัตดงตันใหญ่น้อยเขาก็มาบ่อนต่อยต้อมตนงูสิงสนในป่าเขาก็มาลาโกบกินคุณดินได้ตานาสาลายซึ่งคุณนั้นได้เป็นเหตุเป่าวัดเด่นถึงมาสู่ยังสาลาเหล่าตินนี้เหมือนนานสางกามรำจังบอกงาการตนตามตีมาสู่สาลามหาศาลเจ้าสังกาบำเดาจริงเก่ากันเดาว่าวาลีว่าโอปุโรสาภากาลาดังนี้ว่าข้าแด่พระ
การน้อยนานมาอุปาทานโดยสายสันได้แห่งมาลาเจ้าวันสะตรวจหน้าเต่าไตในดอลลันนี้เป็นดังน้ำนาทียเซนไหลลาเล่นลงมาสู่ชื่อว่าแม่น้ำคงคาตั้งอาเส้นนี้นาตานรามอันว่าลูกไม่ต่างหลายในป่ายังมียามมางเหลือแลดูกาลาดานบางวันนี้เราก็ได้แล้วยังสองลูกแก้วเป็นตอนแก่พระมานาจารย์บุญนึงงานนามาสู่บรรณาศาลามาขอเอาลูกเต้านี่ไปวันนี้ตานมาขอนั่งเจ้ายอดจานยาบ่ลังว่าจะขึ้นแก่เราคนเดียวในกลางว่าไฟเขียวป่ำไม่ดังลือยาหลานจามาดีกำลังดังนี่มาสักเจ้าเก่าเต่านั้นแล้วอันมีปีติสาลามามเนื้อเต็มต้นเป็นดังคนเข็นใจอยากลอยหล่อนหากใดกำปั้นมันก็มีปีติอันมากมวลมีเตนาวุตังเฮดังอันกาดาพานอันนี้เล่าพระพุทธเจ้าเทศนาในจริยาเป็นตากาวาจาริกันนาจินนาทิตุงมาติเตวีดังนี้ปังเมื่อพระตาดากาตาพระเวสสันตลาลาพระสานนึตั้งสามเป็นตอนเกิดว่าจารีงามบ่เศร้ากำตั้งนางนอเนากันนาเล่แม่พญาโตเป็นตอนหวังได้กินสองสาววันฟังฟ้าในแหล่งลาจาตุมาลาสิกาตาวาติงสาก็บ่บาดันนาเป็นพระเจ้าเก่าวาติลาลาจาสาจันเกิดกองปานดังเป่าห้องนาไปบุญพระยาเวสันตาลาลาฤาษีก็มีปีติดีเลิศแล้วคือแก่เจ้าสีปีนาก่อนมางวันมีตานบ่บางเจียนจ้าซึ่งคนดินตาเต่าลาน
เจ้าก็เอาน้ำตนกันที่แก้วอันบัวรำวันดีแล้วโดยน้ำหอมโดยไหลหลังลงมาใส่มือดันปรำมือนางงามเลิศแล้วคือว่านางลาดแก้มาดีโตเลิศแล้วเป็นตอนแก่แค่เจ้าอินตาเสียงหรือซาความเครื่องเยาเหยืองปุ้นกว่ามีหนังเหือปอปองตัวห้องงามเอินจังเก่าวันแลนาดูกะลาอันว่าสองลูกหลักเรา บ่เป็นการซื้อแก่นางลาจามันดีผู้เป็นแม่เป็นเตียแก่หัวใจกูเต้าว่าปรัญญาสาปัญญูเลิศแลกูล่างกว่าลูกแก้วแต่และสาพันและญาสำนวงจริงได้โพดปงหรือเป็นใจเป็นตันโดยง่ายเล่นนาเมื่อนั้นพระพรูบันเลิศแล้วตอดพระเนตรแลงบ่ดูยังนะนางแก้วยอดฟ้าลาดยามันดีผู้มีจิตใจดีหายโศกเศร้าแห่งแม่เจ้าเทวีลาจามาเทว่าการแต่พระพรันเปล่าปล่อยเล็งหน้าแห่งการโดยเหตุใดจะนั่งจังเก่าว่าสีเนี่ยโกมาลียานสันนังดังนี้เมื่อวัยยาหนุ่มน้อยเป็นสาวสมเปิงเป้าแห่งคาลำเลินนักว่าสอปอข้าบอกมูว่าหลอดแก่ใจคนใดบอกโอนจบเป็นบอกเหตุสันนิจใจในความดีและถูกอันลับลีหลอมจึงใจยายุได้10 ปีพาหนึ่งเดาอันว่ากันเบาและกันเศร้าการเบิ่งเป่าเล่นจึงจูก็บาบอตันนูสังกามน่าได้พบประจำดันแก่เจ้าเมื่ออายุ15 ปีไปดังนี้ดูการลาภิโกตังลากามาตุตามะโสมนัญญังสันติเกวาลังดังนี้การแด่พระมหาราชาเจ้าขาดาวบอดใจคนโยยันสามันคือว่าการอีลาวกิน2 วันปากฟ้ากาเป็นน้ำมาเป็นบัมมาสู่อารามตันเตา
หลวนน้อมนบน้อมกำใบเดาไหวปอนนั้นเป็นบวร8 ประการจงลำเมาแล้วอย่างปอนแห่งกาเตเตอกาเตโตยาวว่าพระยาอินตาตนปากฟ้า อันพงสอนาจันจากกับโดยมาสันเจ้าเต่าก็สายยองขึ้นโดยกลางอากาศกลางอันดูเบิ่งเป่างามแงลาสามีแต่บาติดยำเจ้างามบ่เศร้าส่องใสสีนั่นแหละนะเมื่อนั้นพระเวสสันตลาโทโดยเพราะว่าจิตของตนว่าคุณดินตาแสงคุณนะเจ้าบ้านด้านหน้าเอาปน8 ประการแขวนปันมาด้วยในญาณีกาแด่พระยาอินตาเป็นเจ้าหรือตัวเต้าคุณดินนั้นนั่งส่องจะเสาอันปากฟ้าอันผู้ค้าขอสมพงปันกับพระผู้บันถวายพร8 ประการก็พระนอนนาปีตาเสียยังโกนดามานุตุนแล้วไพรบนนำมายังเสนามาลาดานาคาสวยเมืองดังเก่าเป็นนาตันเต้าทรงตีกันว่าเดิงบุรีหลอดแล้วนั่งเหนือแต่นแก้ว4 ปียังมีจิตใจใครข้าแก่ดวนนั้นยิ่งใจพิษลายแต่แก่เตาอันตัวยามาสู่ยังที่อยู่แห่งโตแถมประการหนึ่งกันว่าได้ตายจากเมืองคนยอมเมาที่ตนไปสู่ห้องพระเลิศทุศีดาการตายก้อยการลงมาสู่เมืองป่าจากอ้อยนาลงมาสู่ตลาดเป็นพระยาเลิศแล้วนางเนื้อเต้นแก้วเตเตสันนาธรรมปารามาดีงามทวนเป็นขอแควดสงสารแลสังฆบันนี้นาเลยการโจมเจยบ่เศร้า
านเต้าเจ้าลาดีตาเสด็จลงมาหล่อแล้วในกูแก้วอาสัมมโนสาลาตานมาตะแลงต้นเป็นแสวงตนได้เตตังมาเนลมิตนาตนเป็นพามปูดาวมือเดือไม่เต้ายังสะเลสลามเข้ามาองค์ข้าเวสันตารานขอนางน้อยนานมาดีลาคุณนินตากาไว้เวสันดอนตานทายก็หวังว่าพามได้พระบุญบายตนใหญ่ก็มีใจไฟเจอบาการอาจาลีนาตาสองพระปีน้องมอบตานไปวันนี้นาน้องเลยบำเพ็ญใจมาหลอกก็จังนั่งย้อนมีเป็นแม่นกูลักกว่าคำเสนหลายหมื่นกูก็ยังเงินย้อตานเต้าก็มาเลี้ยงนางอยู่เจ้าเจ้าว่านางน้องแก้วแม่มาเท
ดีเมียมิงก้อนแก้วขินนัวใจจังนางตายต้อยไปกามตานพรามผู้เท่านางอย่าได้โศกเศร้าสิ่งใดได้นะนางก็การเดินใจเสมอมันเที่ยงนางก็บอกบิดเบือนหน่อเฟือนคอว่าเวสันดรจอมเกตเก่าแม่ยังนางนอนเอาไตต้อยพาก็ขอด้วยตามพระยอดสอยนางบอกได้ขัดขืนต่อด้อยกรรมได้ยาเต้าก็เอาน้ำเต้าตนกันตีแก้วลายลายใส่มืออินตาจันเนตก็กาเป็นหน้าเป็นพามนายเจยบานบ่อเศร้าผู้สลาตานเจ้าก็คือเนาเมื่อไปลูกคนนินตาโทษบุญมางปีที่ห่างเต็มต้นก็สะเด็นขึ้นสู่บนอากาศเต้าเจ้าก็อนุญาตการบอกโดยปอนแปดสิ่งอินตาเจ้าฟ้าลานอเมืองก็มีโดยนี้โยมประกาศดังกล่าวมา
เน้นดีตังกิญาเตเตสันนายังสักกาบันกันรวนสีอันปาดาไปโดยกาถาวา43ประกาถาก็บังคมสมเลสาเดสาธุครับสักกบันถูกส่วน10มี43พระคาถาอึบสตาปีละกาหรือปีไก่ปีเล้าจุพระธาตุเจ้าหาริพุนชัยพระธาตุหลวงเมืองละปูนท่านใดตั้งใจฟังธรรมก็มีอานิสงส์ก็จะมีอายุมั่นขวัญยืนต่อไปเป็นหน้าก็จะได้เกิดเป็นเจ้าขุนมูลนายเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเป็นที่รักมักจำเริญใจแก่หมู่คนและเทวดาเป็นอันมากเป็นอานิสงส์ในการฟังธรรมถูกที่10นะครับมี43พระคาถาบัดนี้ก็เจ้าภาพก็ได้จะน้อมนำถวายกันเทศน์ต่อไปครับ ต่อไปจะได้ถวายกันเทศน์ขอเจริญพรเรียนเชิญคุณโยมปิยะธิดาทิพณีดำรงกุลได้ถวายกันเทศน์ณโอกาสนี้ คุณโยมปิยะธิดาเจิญเนอร์ประเคนกันเทศน์ประเคนผ้าไตรเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้ประเคนต้นดอกกัลปะพฤกษ์นะโยมปิยะธิดาอีกคำรบหนึ่งแห่งครั้งหนึ่งต้นดอกกัลปะพฤกษ์ชื่อเปิ้นงามนะปิยะธิดาแปลว่าธิดาผู้เป็นที่รักนะนี่เป็นชื่องามต่อไปกันเทศน์ชุดที่2คุณโยมวรวรรณาเจียรนัยรุ่งโรจน์วันนี้ขอเจริญพรเรียนเชิญแม่ครูสุพินประวังนะได้เป็นตัวแทนประเคนแม่ครูพินประวังมาก่อนแม่มริวันมาก่อนถ้ามาก็ขอคุณแม่ประเคนเนาะแม่มริวันสกุลมุทิตาและตนที่3ของคุณแม่นวลดลสุกิจขอเจริญพรได้ประเคนต้นดอกปริชาติคุณแม่เต็มที่นะงานนี้เป็นเจ้าภาพน้ำปานะ2 วันถ้ามีวันผูกแหมวันคุณแม่ก็จะเป็นแหมนะคุณแม่นวลดลสุกิจและตัวแทนในเราท่านทั้งหลายจะได้ถวายกันเทศน์ที่เป็นสลุงโยมท่านใดดีที่ลูกไก่มามีก่อนอกจากดอยสะเก็ดแม่อย่างดีโยมมาฮู้จักไขสักคน แม่สารปีคุณแม่เชิญนะคุณแม่เชิญถวายกันเทศน์เพราะว่าญาติโยมที่มาร่วมฟังเทศน์วันนี้มาจากหลายที่หลายต่างอาตมาบ่ฮู้จัก
ต่อไปจะได้มอบของที่ระลึกคือแก่ท่านเจ้าภาพขอเรียนเชิญคุณโยมปิยธิดาทิพณีดำรงกุลรับของที่ระลึกจากวัดสวนดอกแล้วญาติโยมฟังปีกันเนอร์เนาะเพื่อแฮม2แฮม3ผูกบ่ได้เดี๋ยวอาตมาจะแจกได้สายสิญจน์ แล้วก็หลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดจะแจกพระผงท่านละ1 องค์ฝั่งปิกเนอร์แล้วก็ขอเจริญพรเรียนเชิญคุณแม่นวลดลสุกิจนะครับของที่ระลึกกระเดียวฝนหาแก้วจะตกนะอาตมาเตรียมบัตรเต้าบัคนัดไว้ละเดี๋ยวจะฮืดจ่งขึ้นตังบน ลำดับต่อไปเรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกรวดน้ำรับพรจากท่านพระครูวิสารจริยคุณณโอกาสนี้ ยะถาปริวหาปูราปาริโปเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิสิตังปจิตังตุมมังคิปะเมวะจมิสันตุสัพเพปเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถาสัพปีติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะวิวาตานะสิริสิริจังพุทธาปัจจยีโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังปะลัง สาธุ หลวงพ่อพระครูวิสารจริยคุณวัดแม่แกดน้อยอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ได้เทศน์กันสักกบันซึ่งมีอยู่43พระคาถาสำหรับคนเกิดปีรากาปีไก่จบเป็นที่เรียบร้อยลำดับต่อไปจะได้ฟังกันมหาราชมี69พระคาถาประจำปีเกิดปีจอโดยพระเดชพระคุณโดยหลวงพ่อพระครูอดุลศรีรกิจเจ้าอาวาสวัดธาตุคำอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งตอนนี้หลวงพ่อก็ได้เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วสักกรรมหนึ่งก็จะได้ขึ้นสู่ธรรมาสน์หลวงพ่อพระครูอดุลศรีรกิจนั่นเป็นปรมาจารย์เป็นครูบาอาจารย์มีลูกศิษย์ลูกหานักวันนี้เราท่านทั้งหลายก็จะได้มาพูดจาพระธรรมคำสอนที่ท่านจะได้เทศน์ในวันนี้สำหรับท่านเจ้าภาพการเทศน์ในวันนี้กันมหาราชนายแพทย์ธีรทัศน์ศรีบุญนาคคุณโยมจำลองวงศิริอำนวยคณะผู้บริหารพนักงานบริษัทแลนด์แอนด์เฮาส์จำกัดและคุณแม่คำปันปินทรัตน์เป็นเจ้าภาพการเทศน์กันมหาราชการนี้จะเสียงใหญ่เมื่อกี้เราฟังเสียงน้อยนะเดี๋ยวนี้เสียงใหญ่ละเสียงใหญ่หลังคาวิหารนี่สั่นพบๆอ่ะนะ อันนี้ลูกคอหลวงป่อเก้าจันนะวันนี้ฉะนั้นแล้วก็ตั้งอกตั้งใจฟังกันนี้นี่ใครตึงบัดรับเพราะว่ารับได้หลายตื่นละ กันนี้ตื่นกันหมดละนะวันนี้จะได้ฟังพระเดชพระคุณหลวงพ่อในโอกาสนี้ตอนนี้ท่านเจ้าภาพจุดเทียนส่องธรรมไปที่เรียบร้อยพ่ออาจารย์จะได้อาราธนาธรรมเป็นลำดับต่อไปต่อไปก็เป็นธรรมมหาราชเป็นธรรมผูกที่11นะครับท่านพระครูเขาก่อนจะได้เทศน์ธรรมแบบเสียงใหญ่ๆเพราะนางก็จะอาราธนาเสียงใหญ่ สังฆบาลได้รับการฟังมาบอกขาดบัดนี้ก็มาลอดมหาราชการใหญ่กว้าง
ปางเมื่อพรามนำลูกพระเจ้าจางจือกันหาจาลีมาสู่เมืองสีพีแห่งดาวลาดสนใจทั้งก็มีใจจุ้มเจยบานก็ไทยเอาลานสองนอกแก้วไทยออกแล้วได้เป็นได้นำ16ไหลทรงเกตเก่า2หน่อเนาหากดูงามลำดับตามคาถาไม่บอกขาด69 บาทบาลีกล่าวกระพรมขอนิมนต์ท่านอาจารย์ครูบาเจ้าเป็นลูกศิษย์พระมุนีคือนั่งธรรมาสแก้วแล้วเทศนาธรรมผู้ข้าขอใส่ระบำกับเก้าและกับปายมูลศรัทธาผู้คันทั้งหลายได้นมัสการไขกิยามันแจงเพื่อคือถึงใจแจ้งแก่มูลศรัทธาและนาอนุกรรมปิมังปัญจังอาราธนังกะโลมา ขอถวายความเคารพพุทธปิมปาสารูปเจ้าเก่าใหม่ยังพระวิหารหลวงของวัดสวนดอกพระอารามหลวงฐานันตรตินีและขอถวายความเคารพยังท่านเจ้าคุณพระราชรัชมุนีเจ้าอาวาสวัดสวนดอกพระอารามหลวงและเจ้าคณะอำเภอเมืองพระสงฆ์องค์สามเณรจุตนจุองค์เจริญพรศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายวันนี้วัดสวนดอกร่วมกับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเทยาเขตเชียงใหม่ก็ได้จัดให้มีการแสดงพระธรรมมเทศนามหาจาตุเวสสันดรจาดกทั้ง13 กันเรียกว่าตั้งธรรมหลวงตามภาษาล้านนาซึ่งในโอกาสนี้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็ได้เข้ามาสู่สถานปริมณฑลพิธีบัดนี้มาถึงกันที่11ซึ่งเป็นพระธรรมเทศนาชื่อว่ากันมหาราชสำหรับการเทศมหาจาตุนั้นตามโบราณแล้วก็จะมีทำนองและเสียงประกอบกันถ้าหากว่าธรรมนั้นมีเนื้อหาเกี่ยวกับจารีกันหาก็จะใช้เสียงน้อยและระบำที่มันโศกก็เรียกว่าระบำวิงวอนหรือว่าระบำเป้าไกวใบถ้าหากว่าเสียงไปตังพระเวสสันดรก็จะใจกันจะใจเสียงกลางก็จะใจทำนองเรียกว่ามะนาวล่องของถ้าหากว่าใจเสียงใหญ่ก็เกี่ยวกับชูโชกกาหรือว่าเจ้ากรุงสนใจก็จะใจเสียงใหญ่ก็ระบำก็อาจจะใจตำนองมาไต่คณาเพราะฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมก็ฟังมาหลายกันก็อาจจะคิดว่าเสียงพระเจ้าบึดน้อยบึดใหญ่บึดก็ทำนองจ้าทำนองเวยเพราะนั้นก็เป็นไปตามกันที่เพิ่นได้ย่ำได้เฮียนมาบัดนี้อาตมาก็จะเทศนาธรรมกันที่11ปกติแต่ก่อนเมื่ออาตมาเป็นสามเณรน้อยก็เทศนาธรรมกันสักขติกันกุมารกันมัตสีมาจนเป็นทุเจ้าพออายุได้ประมาณ50ขึ้นไปนี่เสียงน้อยก็เริ่มจะบ่ค่อยไหวเสียงบ่อดเหมือนเดิมก็มาเทศธรรมเสียงกลางและเสียงใหญ่ก็ได้รับการฝึกมาจากครูบาอาจารย์เป็นทำนองโบราณ
ก็จะรักษาทำนองของครูบาอาจารย์ไว้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ฟังในโอกาสต่อไปต่อไปจะใส่กาบเก้าคำว่ากาบนั้นความจริงแล้วคนโบราณนี่คือดูเหมือนว่าเป็นกาบกล้วยกาบไม้กาบผีที่มันจะห่อหุ้มเนื้อในไว้ก็คือเป็นกาบเก้าและกาบปลายก็จะประกบหน้าทำซึ่งเอาห้องว่าเนื้อทำไว้ทางหน้าก็จะเป็นกาบเก้าเกี่ยวกับเรื่องคำสอนหรือเรื่องต่างๆนานาสำหรับกาบปลายก็มักจะยกเอาเนื้อเรื่องนั้นมาย่นย่อเป็นการสรุปแก่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายฟังแต่ว่าวันนี้จะดูเหตุการณ์ว่าถ้าหากว่าใจเวลาเตดเมินก็อาจจะมีกาบปลายเป็นอย่างอื่นอาจจะบ่ได้สรุปเนื้อธรรมก็เป็นได้ก็ขออนุโมทก็ขออภัยกับศรัทธาญาติโยมณบัดนี้จะได้ใส่กาบเก้าตามสมควรแก่กาลเวลาต่อไปอหังเมวัตตาโพนาตุฟังลาจุงฟังราสมณะสัทธาและมูลสัทธาตังลาตั้งยิ่งและใจหลวงหลายใหญ่น้อยอันมานิดนั่งอยู่เป็นถอยอยู่ดาฟังพุทธวจนังยังกำสอนจุงปากันจำจื่อไว้เป็นดังไม้ไต้สองมากาดังจุงปากันสวะวางการน้อยและการใหญ่เอาใจใส่ในกองกุศลจงปาการแป่งใจตูว่าอ่างแล้วจังเก็บเอาสาระธรรมอย่าเหมือนกรรมโบราณกล่าวไว้ว่าเหมือนกบเทาอยู่เฝ้าดอกบัวบานแม้นว่าเมินนานเปื้ขวบก็บ่ได้พบจวบไก่สอนผู้ฝ่ายพมรมิเพิ่งอยู่ไม่เนืองไก่ตาก็ปากันมาสอดมาล้อนเอายอดบัวไข่อุปมาดังเนนาก็มาได้แก่หมู่หญิงใจพ้องฟังได้ฟังเป่าฟังบ่รู้เก้าเถิงปายบ่ติดด้วยสายสืบสนบ่ได้สืบค้นเอาแก่นและเอาสารก็มามือในตานกบ
ตัวเท่ามันนั่งอยู่เฝ้าเก้าดอกบัวได้เหตุนั้นตันต่างหลายจงได้จำจือไว้เตียงจักใดสุขสามประการคือว่าสุขในสงสารลุ่มลาสุขในเมืองคนสุขในเมืองบนจันฟ้าและสุขในเมืองแก้วยอดอมตะมหาเนละปานหนึ่งและเดเฮนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปอนเตสันโตจามบันเตจาสันโมดัมมานาสังกาคันเตเยอันสัมเมวะเสงโสจุจักโกปิกุมาเรกะเหตวาสัตเตโยจันนังกังปฏิปันเจเตวตากุมาลานังยาจลังกะเลงสุลำดับธรรมะมาเตสนาส่วนอันว่ามหาการสันทรสีและลาจามาเทก็เมใจอาภิลมจมเจิญเย็นเดซึ่งกันไปมาแล้วก็อยู่ในแก้วกูสาลากันอินตาที่ลาดหากแต่งไว้คือแก่ตนไทยนั่นแหละจูจักโกเปเหมือนนั้นจูจังกะพรามก็เอาสองกุมารงามปีน้องเข้าสู่ห้องผานาลัยเสียงโอนต่างไกลเลี้ยวโลดได้60 โยชน์กะนานาเทวดาก็มาตามรักษาบอกขาดอย่างสองน้อยราชกุมารเมื่อสองกุมาเมื่อพระโสลิญะลงต่ำเข้าสู่คำรับเหลี่ยมเขาพรามก็เอาสองกุมารหน่อไทยผูกกับคุ้มใหม่ให้นอนเหนือดินทรายตัวมันกูตายแต่เนื้อเบื่อมันก็บ่สองลูกโพธรมันก็เกินนอนกะไม่ที่มาไขว่สุมกันวันนั้นแหละตัดสะเมงขันเนในขันนายามนั้นเมเตวาบุตรตนหนึ่งงามวิเศษเนระเมตเป็ดเหมือนเดเลดูจะหลังราศีตนปอก็วายนาลอเข้ามากำเตวดาตนหนึ่งวิเศษเนระเมตเป็ดเหมือนนางมันเทก็เข้าไปแก่ปล่อยสองสะเลเป็นน้องหือปนจากบ่วงกองเครือเขาก็เอากันหนวดฟันยังหัตถบาทที่เจ็บที่เมยคือหายเหนื่อยอันพรามเต
สลงเกสีหมวดเกลาเข้าเครื่องติบเหล้าหลายประการกินอาหารอันมีรสหลายหลากแล้วคือนอนเหนืออาสนะอันเป็นผาสุขมากยิ่งบ่คอนเกวงสวดสะเดในลายคืนนั้นนะและรุงสายฟ้าปุ่งขึ้นมาเทวดาก็สองพี่น้องเข้าสู่บ่วงก้องเครือเขาคือสองนงราวนอนดั้งเก่าดังพรามผูกไว้เตปะไทยก็โอนทลายหายไปก็เมวันนาอันและอันว่าสองกุมาลาอันเทวดาตามรักษาบ่ขาดบ่เมพญาตอันใดก็ไปตามพรามนั้นและส่วนจูจังกะพรามอันเทวดาหากบันดาลหัวใจว่าจังไปสู่เมืองกาลิงกาลาดอันเป็นอาวาสแห่งตนก็หลงหนไปสู่เมืองเจตุทัลนากรโดยอันนอนหนตางได้15 วันในคืนอันพรามจะไปรอดเต้าไทยยอดสนใจนอนสำราญในภาษาทในเมืองเกียวราชจะปูเลในลอยถือจะไกลรุงเต้าก็มามุงฝันหันนิมิตเท่าฟันเมดังนี้ว่าตนนั่งอยู่ที่พิจารณากรรมหันใจผู้หนึ่งงาดำมาดานำเอา2 ดอกบัวมาตุนตั้งไว้เหนือพระหัตถ์ขสัตตัทลงในโอตั้ง2 ฝันว่าละอองไก่สอนฟุ้งขึ้นเหนืออกตกลงมาเหนือตักก็เมและโสปะพุทจิตวาเต้าสันใจสะดุ้งตื่นตั้งฝันกันรุ่งเจ้าก็หาพรามต่างหลายอันต่ำหน่ายต้อยนิมิตมาสู่ที่โรงพิจารณาจริงถามดูยังเหตุเพื่อจะแจงเจตกรรมฟันฝูงพรามอันจบเป็ดจริงบอกเหตุถวายสารวัดเดวะคาเดพระผู้บานเป็นเจ้าญาติเผ่าวงศาแห่งพระราชาตนบุญมากอันปัดพรากไปนาบ่มีลาก็รอยว่าเป็นลูกเต้าจะได้เต้าเข้ามาถึงในวันนี้จะแลเต้าสันใจตนวิเศษก็ทะรงเกลาเกตกาละเก่าเกตละเสด้วยน้ำมุทาเดงามแล้วก็ตนแก้วก็เศร้าเวยอ่านอันมีรสหลายปางการต่างๆแล้วก็ยกย่างเข้าสู่โรงพิจารณากรรมเทวดาก็นำเอา2
เจื้องเจ้ากับพามเท่าแก่จันลาไปผาโกนแก่ดาวไทยในตีไกรขวงหลวงตัดตีดวงเนตรแห่งเต้าสันใจเต้าจักพัลนาไขยังรูปจริงแสงสลูปกะถาว่ากัดเสตังมุขมาพานติเอวังเอวะวัตตามังกินาดังเดเป็นต้นพลโตอามัจจาดุลาเสนาอามาตอันมาเต็มห้องราชสิ่งสันนามอันว่าขเบตนางารุ่งโรจน์งามเต้สดใสงามมาดังตอมคำอันจางหลอมล่อเบาเหลืองเหลือเล่าโดยฟองไฟจักเป็นกุมารน้อยน้อยและยิงใดนั่นจะกุมารตั้งสองประกอบไปโดยอังกะปัญจังกาน้อยใหญ่เสมอกันกุมารน้อยใจใดอันมาก่อนหน้าสั่งมาเมือหลานแก้วกำพลาป่อจาลีและนาลูกยิงได้มาตามหลังปี้เล็งที่แต้เหมือนนางเกี่ยวกันหาหลานกูมาเจนและนาเอวังลาจาพญาสันใจญะลาจาก่าววันนาสองกุมารโดยคาถาสามประการดังได้แล้วตนแก้วจิงโป่งอาจญาอานัดสัญญาอามาดแก้ววัดตันจุงลูกแล้วไปปันเกาะกุมผันนะเอาพรามเท่ากับสองนอเนากุมารมาสู่สถานในโรงหลวงรีบเตเตนันนายนักการนะอามาดลูกโดยอาจญาปันไปยับยังพรามเท่ากับสองนอเนากุมารนะมาสู้สถานโรงราชจิงเมสุภาษานจงโจทย์ไข่พระโอษฐ์เจียนจาว่ากุโตนุตวังภาละตาวาโจอิเมอเนจิตาระเกดังเนดูลาตันพลามต้านได้สองกุมารพี่น้องมาแต่ห้องแดนใดและแดนใดเมืองเราไกลบ่ใจไกลพลามแขกใดมาถึงรอดเติงเตนแล้วจะเอาลานแก้วกูไปที่ใดจะโจย่างกะพรามได้ยินพระองค์การเต้าใหญ่นาไขมันตุนสารว่าไม่หังเตตาระกังเตวะตินนาจิตเตนะดังนี้เตวะคาเดพระเตปินสันใจนาเรนเจ้าเจืองแผ่นดินฟ้าเฟื่องเคารพข้าขอนบพระบาทอันว่าสองเจ้าราชกุมารอันเป็นพระองค์วานพี่น้องเกิดร่วมต้องแม่เดียวมาอันพระนาราธิเบศเต้าเวสสันดรราชรสีอันอยู่กิเลป่าไม้ได้โลกแก้วแก่นไทยเป็นตาลโดยใจบ้านจมจืนหอมอื่นโดยศรัทธาสองกุมารในนาคาใดจากป่าไม้เมื่อเดือนเปล่งมานับ
แต่นั่นนาดูนานสะรำ15 ค่ำเดือนดับนี้แหละอันทะในกาลยามนั้นเต้าสันใจเล็งหันส่องใส่ใจกำพลาบ่โป้นจากคาจีพรามจะเอากำงามมาลมเล่าส่องดอเจ้าลานโตนก็จริงนิพนธ์การดาว่าลาจะพุทธิจะวอมานตาจำปุนตัวจะวอเป็นตาปุ่มปัมเมอังกะมาลุยหากิ่งโนเต้นทานทาตารากาดูราเจ้าจะเลรานรักแก่ปู่เฮยแม่เขื่อเจ้าโตนองค์อาจก็เป็นเชื้อชาตินางเมืองพระบุญเรืองตนปอเป็นเชื้อเต้านอกษัตริย์ลาอันเกิดมาแต่อกปู่เจ้าเกยนั่งอยู่เหนือตักวักเป่าเอาใจบ่ได้ใจดีหลีบัดนี้ตั้งสองเอากันหนีลีกนั่งปนฟิกแดนไก่นันจาโนเจ้าจะเลจริงขานกำปู่ว่าข้าแต่ปู่พญาเป็นเจ้าอันว่ามันดาเผื่อข้าก็เป็นเชื่อเจ้าฟ้านางพระญาส่วนพระปิตาทีลาดก็เป็นเชื้อชาติขสัตทัลลาเต้าว่าบัดนี้2 ล้านนอลาได้เป็นข้าดาข้าได้วงศาสายตาตกต่ำไตอยู่เพไว้ยืนยงถวายยินละอายไม่มากมานั่งนี่ก็หากตั้งขามแล้วแหละปู่เอ๋ยที่นั่นเต้าสันใจนาเรนได้ยินหลานตนเก่าจริงไขข่าวกำเคิงว่าสัมเบวังอวุจตะดูราเจ้าจันลีหลานลังแก่ปู่เฮยเจ้าอย่างเก่ากำเฟืองเจ้าอย่ากล่าวคำฟ้องให้ถูกต้องหัวใจหระไทยกูปู่ร้อนวะวู่เหมือนขึ้นนั่งกองไฟการอันใดเป็นเต้าราดนั่งเนื้ออาจสันนาหาความผาสุกบอดใดและลานเอ่ยกิมกิยังโดยเมตแต่2 ล้านเป็นก้านักหน่อยว่าสันได้จุงเปจุงบอกไปแจงผู้จักแสงฟังดูพระบุญจูตนปู่และตนปอแห่งลูกน้อยหนอ2 ล้านเมื่อจักฮือตานแก่นไทยยังกดแก้ไว้สันใดเจ้าอย่ายามใจผู้จงกล่าวรู้จุอันมีเข้าของเรามีบ่ไรจะแต่งให้จีพรามและนากุมารโลเปเจ้าจันเลกุมารได้ยินพระองค์การตนผู้เต่าโยมจื่นแย้วบันใจจริงทุนสารขับไว้ว่าข้าแด่ปู่พญาเป็นเจ้าข้าน้อยผู้เดียวเป็นกาป้อข้ากดไว้เป็นสัจจะว่าปันคำนิคะนักใหญ่ปอไปให้แก่จีพรามส่วนนางกันหางามน้องคาลานกำพลาเป็นกาและควรแปลงจ้างมาแสงอ่านร้อยข้ายิงใจใหญ่น้อยกับตั้งหัวดีคำสิ่งขี้ก็101เป็นขนาดเป็นก้านางนาดกันหาม
พระปิตาสั่งไว้แล้วจริงลูกแก้วและเป็นตาแก่พรามนาจารย์แก่เท่าอันคบเต้าเขาเมื่อขอนั่นแหละปู่เอ๋ยตาโตเมื่อนั้นเต้าสันใจยาลาดและจักโปงอาจญาอานัดอามาตผู้ฉลาดในราชการให้โปงลาจัดตานลงเล่าแก่จูจากกาพรามจริงกล่าวกำงามว่าดูแลนายนักการอามาตผู้ฉลาดแต่งดาจุงไปปิดจะลานนาของรางวัลพรามแขกจ้างมาสู่แต่งและอันและลอยยิงใจใหญ่น้อยและงัวงามคำแดงลามเป็นปัน101ใส่เอาลานกู้มาหลีบเตอที่นั่นนายนักการอามาตรับราชอาญญาไปพิจารณาจ้างมาตั้งหมู่คายิงใจและสิ่งและลอยบอกกาดงัวอุสุพลาดและงัวนมคำแดงอุโดปัน101เป็นขนาดไทยเอา2ราดออกเป็นไตก็มีวันนั้นและนายามนั้นนาเต้าปะจูจักกาพระยามนั้นนาจูจักโกส่วนอันว่าจูจักกาพรามปู่เทาอันเดินมามันได้ตั้งภาษามีปืน7 ชั้นตั้งอาสนาอันเจยโจมอภิลมพาโหดเข้าน้ำโสดโพจันนางมีรถหวานลายยิ่งกินเสียงตุกสิ่งเหลือประมาณ3อันกันอันอยากต้องพลามพลากมานานมันมากินอาหารตามอันมักอาหารกัดกั้งในใส่ไฟต้องไม่บดตันต้องเต็มตันอ้นยนป้นปากพลามความอันมันอยากยกกินจุอันเมื่อมันอยู่เรือนมันบันเก่าเต้ากินแกงผักบุ้งใส่กุ้งและตัวพลามเท่ากินตังหัวเมียมันกลัวเท่าอยากมันก็หากินตังหางตั้มกลางขาเอาไว้กินเมื่อแรงบัดนี้มันมาปบของกินแปงต่างกินสมกลางกับมันหมู2 มื้อถูเข้าปากเนี่ยสะสุบสะสาบสะสุบสะสาบกินตั้งลาบควายและแกงแค่เป็ดแกงแค่เห็ดเผ็ดวะวี่กินตั้งปิงจีและปลาเผาแคบหมูมันเอาใส่ละรันเท่ายินมันก้อยเกียวปากพลำเบลเมื่อบนกินตั้งแกงต้มอ่อมและจนดังสะสุดปิ้งไก่รูดตั้งตัวกินตั้งขางัวและห่านต้มกินตั้งจิ้นสมและปลาเจียวแกงหนังเหนียวใส่สมปล่อยเกียวบ่อนย่อยสักอันพลามมันเงี้ยมึนตาอยู่พลามเท่าปู่ก้อยเกียวงะงันกินตั้งแมงมันอึ่งยางกินตั้งกลางและดูกตั้งมวนกินตั้งมากไฟและลูกสมกินตั้งจิ้นต้มป่าจืนเนี้ยมะมืนมะเมากินตั้งมากเป้าและหมากตาลกินตั้งน้ำหวานและหัวเผือกกินบ่อนเลือกบ่อแยงกินละตั้งแตงและเตากินตั้งข้าวสารลีของกินมีหลายหลากปูนปูหมากนางสาวใจเอาถวายนางต้องไหลพร้อมกันเข้ากายเยาะหยอกใยสำแดงองค์เพื่อพลามลงอำนาจเขาบวงบาทผู้หญิงเขาก็เป้าปิงปอนปากพ
รามเท่าอยากละลอนกินมะมอนมะมัดสองแก้มกัดมาไม่ต้องพรามใหญ่เต้าต้นตาลต้านพรามเย็นลำบากต้องออกปากตังคืนกริ่งพับผื่นบนศาสตร์ทะลุทะลาดเลยไปเอาไฟมาส่องคดหาจ้องอยู่ละวันคดหาจานก็บ่ออกหวังจักถอกเบาใจกินยาประจุในก็บ่แป้กินยาแก้ก็บ่ลงกินยาผงเสียงสามใต้ต้องพรามไก่ปุ่มเปิงผงใจยิงตังลายจริงจุงแขนปุกลุกเล่าเท่าหายใจเศร้าอยู่ยะยกหวังจักตกป้อยสำปองมาแถมเล่าสำลายกว่าเก่าแถมและนาทะเอายามาลูบไล่หวังจะได้เบาใจลามมันหายใจในสะเอินสะเลดขึ้นรูคอปานงัวหมอสะเศร้าหายใจเศร้ากลางกับตาบ่ลับเลือกขึ้นตาเลือกฟื้นเมื่อบนตาตกบนตีนมือเป็นเกี่ยวหันบิดเดี่ยวรังงังฝูงเขารักษาอยู่เฝ้าหันพลามเท่าดังจักตายเขาตั้งลายพลำพร้อมใจลิงน้อมเป็นเกี่ยวเดียวเขาจริงเตียวไปหาหมอแม่จุแห่งเพื่อจักแต่งพลามหายไปสู่หมอหัวฝายก็ว่าคึดขวังไปสู่หมอหัวหลวงก็ว่าบ่ได้อยู่ไปหาเท่าปู่ก็ว่าอย่ายำยังอยู่กำบ่ออกไปสู่หมอหัวงอกก็ว่าอย่ามาเตอะลานไปสู่หมอจ้างตาลก็ว่ามันตายเสียแล้วไปสู่หมอแก้วก็ยังจะยากไปสู่หมอปากมากก็ว่าอย่าสู้มาทำไปสู่หมอสารไปก็ว่าบ่รู้ตีไปสู่หมอนี่ก็ว่าจะไล่ไปสู่หมอไอ้ก็ว่ามันตายแล้วไปสู่หมอจ้างแก้วก็ว่าพิษเมียมันไปสู่หมอคำปันก็ว่าไปการแขกไปสู่หมอหัวแตกก็ว่าไปสร้างส่วนมันไปสู่หมอขวัญก็ว่าเป็นพญาตไปสู่หมอหัวกาดก็ว่าเป็นไอไปสู่หมอคำใบก็ว่าไปล้อมรั้วบ่ตันมาไปสู่หมอกุลวาก็ว่าหนีไปไรไปสู่หมอใสก็ว่าหนีไปนาไปสู่หมอโหราก็ว่าลมปองไปสู่หมอส่วนองค์หมาก็ว่าไล่คบเขาจิ้งลบขึ้นมาดั้งเก่าเขามาแปลงยาปัจจุต่างๆเฮือกินบะข้างก็เสียงสามถงเฮือกินยาพงก็เสียงสามไต้ต้องทำเท่าไก่แตกเสียงโตฝูงคนนั้นโยงางุมงางุมงากงาวนั่นอยู่หันสาวเสียงสาวว่าพามเราตายเสียแล้วบางพ่องก็เบียวปากแล้วไข้หัวพ่องก็เงียกหัวบ่เข้าไกลพ่องก็อยู่ให้ระรานพ่องด่าทานนำใจพ่องตีของสะบัดใจไปตะตาดตีฮื้อพรามขาดใจตายเขาตั้งลายจริงหามพามไปไวเหนือแตนเขาว่าเราจักใดพาแผ่นที่ไหนมาปกพ่องก็ปกเอาเบี้ยไปซื้อยังกาดได้ผ้าขาดผืนหนึ่งดังย่องวัวเอามาปกตังหัวก็บ่คุมแน่บ่หุ้มเขาก็บ่หนาเขินสองตาลับหลิวพ่องก็ว่าอิวหลิวกูนี่ยินกลัวหนังหัวป้องอย่าละลายเด็กน้อยป้ายนะหนุ่มเขากลัวปุ่มพามแตกเท่าใบแบกกินพิษเสี่ยงชีวิตอินทรีย์ก็เพื่อกินเขา
ในราชมนเตียนพระเจ้ายอดสนใจนั่นแหละนาตาปลมะสันใจก็ฮือรีบส่งสาการพลามปู้บ่ฮืออยู่ปอแยมฝูงขาหักคือมาหามไปนาฝูงขาแห้นย่างจ้าคือหามไปลังผู้ตาฟางคือมาตีกองผู้ตาปองฮือตีกองผู้จ้างฟ้อนฮือตีแสงผู้ปากแหวงก็ฮือเป่าปีแต่ทะแรมผู้แขนซื้อก็มาฮือตื้อถือละแอสัตกังพ่องบัญยังพ่องก็ว่าไปหันหัวไหวอยู่นะนุ่มผู้ตาซุ่มเฮอมานำตางผู้ตาฟางเฮอแบกไม่ไตผู้หัวหนวกใบหูหนวกใบคือมาตีกองผู้เป็นปองคือมาตีปาดนุ่งผ้าขาดสุยสายผู้แขนลายฮือฟ้อนลบหลังผู้แขนหักฮือตีแสงผู้ตีนแย่งฮือตบเมอผู้เท่าถือวีกับศาสตร์ผู้ปากเบลก็คือมันไปลาดตังไฟเขาล่ำไลโศกตองพ่องก็ฟ้อนแหล่ตาพ่องฟ้อนดำสาพดฝูงหลังคดฮือถือตุงฝูงเป็นลุงฮือถือจ้อผู้ให้หม้อก็ฮือมันก้อยลอยไปเขาล่ำไลโศกเศร้าว่าพลามบาปเท่ากาละกินเนเท่าบอดีจ้างสัปปะลีพ่องก็ว่าพรามคู่นี้มันยังมาเอ็นนักพ่องก็ว่ายังพักพ่องก็ว่าไปหันซากปูพามไว้อยู่ลันลอกพ่องกลางซอกเหนืองัวพ่องก็มัวฟื้นบาพ่องก็ร้องด่าว่าเว้ยพ่องว่าเจ้าเรากลืนเก่าเราจะเสียพลามเท่าเราจะเสียพลามเท่าตัดที่ใดจักเอาไปเผาเสียยังน้ำก็จักไว้กินปลาจักเสียยังนาก็จักได้กินเนียวและแหนงและหวกจักกี่เสียยังจอมปวกเอาไว้กินเห็ดจักเสียยังเก้าผักเห็ดเอาไว้กินดอกจักเสียยังป้าผักนอกก็จักเอาไว้กินนาบายจักเสียที่ไก่กายก็ว่าขี้จะขี้เลียดขี้อ่างจะเสียไก่ตังก็เงี้ยวว่าจักหัวจักเสียตีไก่หัวขัวก็จักเอาไว้ไต่เตาจักเสียไก่ต้นเป้าก็กวดเป้าบ่หวานจะเสียไก่เก้าตานก็กวดตานบ่ใหญ่จักเสียตีเก่าไม้ไผ่ก็จะเอาไว้กินหางจักเสียที่เก้าไม่สร้างเอาไว้กินหนอจักเสียที่ไก่น้ำบ่อจะเอาไว้ตักกินจักเสียที่ไก่สวนพักก็เคเลียดเจ้าสวนก็เกียดอยู่มะมงจักเสียตีไก่เก้าบงก็บ่เป็นหน้าจักเสียที่ป่าแง่งัวก็จะกัดจักเสียที่ไก่วัดก็จักหลอกก็กลัวมันจักลอกจักเสียที่ไก่เก้ากอกก็ว่าจักเอาไว้เป็นยาจักเสียที่ปะคุ้มปาคาก็จะเอาไว้เกวจักเสียที่ผีป่าเหี่ยวมันก็จักจังจักเสียที่วางน้ำก็ว่าจักเอาไว้กินป่าเต้าว่าเสียที่แดนขอกปนปลายนอกแควนไก่ประเทศใดที่ดินโปดตีนั้นโสดบอดีกาลและกินนีปลายซ้าย
ดินจะให้ห่างหาไปปั้งกว่าดินจะไม่ติดสะหนไตดินจะเหลืองหนเหนือลวงเมืองดินก็จะแม่นตั้งสี่ด้านก็ควรวางตำกลางเต้านั่นเต้าดีเสียพลางเขาจริงจวนกันนะอยู่ซาซาวาบเต็มตุกด่านดาวข่าวต่างเถิงที่วางพลามปู่เขาจิ้งอยู่เจียนจากันเพื่อจักพันหาเรานิมนต์สวาตุเจ้ามาปังสกุลเพื่อจะฮือเป็นกุลแก่พรามเทาเขาก็ไปอาลาถนาตุเจ้าวัดน้อยก็ว่าคึดขวังไปนิมนต์ตุเจ้าวัดภาสิงหลวงก็ว่าเราไปบ่ใดนิมนต์ไปตุเจ้าวัดเมทังวัดไตก็ว่าเราบ่เคยเมื่อไปนิมนต์ตุเจ้าวัดภาษาทวัดเหนือก็ว่าเราเป็นตุ่มไปนิมนต์ตุเจ้าวัดลุ่มก็ว่าเราบ่เก่งไปนิมนต์ตุเจ้าวัดอุปปาเมงก็ว่าไปบ่ใดแหละตานไปติมนต์ตุเจ้าวัดสายมุนมานก็ว่าบ่ตัวไปนิมนต์พระอโยธีญาก็ว่าบ่ลางไปนิมนต์ตุเจ้าวัดเจียงมันลำจางก็ว่าลาวบ่ไปกันเขาก็ไปได้ตุกุลาตุดึงโดหลากหันหน้าหักปุ่นเดไข่หัวตั้งตัวย่อมเป็นขี้เขียนขี้ขากลิ้มปากก็เศร้าเก้ากลางก็หยุมปุ่มก็แทบหนังเกิบก็ดีตือเอาสองมือก็โผกเงี้ยโซโคกผิดกองสองตาปองลับหลิวอกก็เกี่ยวแถวแนวเอวก็กดหลังก็กงปุ่นกลัวหัวก็สมาเปิบหน้าเติบเหยืบบ่ปุ่นเด็ดดูสองหูก็หนวกจ่าสวกบ่เจียมตัวเอาผ้ามาปกยังโก้อมก็เงี่ยบ่ปากล่อเจียนจ๋าก้อยลีลาย่างญาติแต่พาย้อมฝาดหนูก็มากัดตาละปัดก็ขาดสายสนุกบาดก็เป็นเฮ็ดหน้าก็เป็นเกตบ่หอมขมอมก็องถงก็หัวเขาก็ว่าจีจัวบ่เจียมมาก็ยืนสามเมียงสองตาไกวแขวนมาเนะหะยุ่มหะย่างมายืนเตรียมปางค้างกองหลัวปนดีไข้หัวนักกว่าเจนเบนหน้าจีลกว่าอุปาสกเฮยเราจะไปสกุลเสียสันหน่อยเอาไม้ต่อยกองหลัวเนี่ยกะกกกะกากกำปากมันก็สวดว่านะโมต่อสอนะโมตาสังกุศลธรรมังอกุศลธรรมังผู้พามตายกันยังอันนี้ก็ไม่ตองอันนี้ก็ไม่ว่ากำหลังลำเล่าซ้ำกำเก่าไปมากุศลาก็ซ้ำบ่ได้เสียงเมียงในปากก็บลุดบุลีขี้สุดก็บอกขว้างทงขาย่างก็เดสปายแล้วมันก็ผ่านปานนาปอนลายแก่พรามเทาว่ากันป่อออกไปตกติดีนั่นเล่าปันได้โคดได้ขายกันว่าไปตกติร้ายคำอยู่หันเมินเด้อพรามเด้อยามนั่นมันก็ได้พาปังสกุลแล้วเล่าเนี่ยกะกกกะกากตุเจ้าก็กลับคืนสู่อารามก็เมวันนั้นแหละนาเมื่อนั้นพระญาสั่นใจกันว่าทรงสการพรามแล้ว
โดนแก้วก็ฮือคนตั้งหลายตีกองยายลองเป่าถามข้าวหาญาติวงศาแห้งพลามมะนาหัวงอกตุกสลอกตุกกองคนตั้งหลายตีกองปานดังหน้ากองจะขาดก็เสาะหาเจื้อจาดพลามบ่เมเมื่อนั้นของนาบ่เมคนเฝ้าเจื้อพลามเท่าเป้าเสียศูนย์ก็โคนคืนมามูลมั่งในราชโกธาคารเล่มสร้างแห่งเต้าสันใจดังเก่าก็เมวันนั้นและนาส่วนวาเสนาโยธามวลหมู่เขาก็มาสู้จุ่มนุมกันในวันทวนเจ็ดบ่ขาดเต้าไทยลาดสันใจยะภูเมก็กระดำเจ้าจาเลยกูมานอันเป็นหลานแห่งตนเป็นเจ้านำปนไปก่อนนาลานเจ้าฟ้าออกไปโดยยัตสะปริวารหลายมากเสด็จพลากนากรไปญาติใหญ่ๆจ้างมาลดลาดเจ้ามหาทมกันไปก่อเมวันนาและนานิทิตาจะไปฟังตีกองเตือนนาพระน้อยก็ยังแถมมาน้อยหนึ่งบ่ปอนานก็ขอน้อมกราบนมัสสักการองค์พระจินามานพระสัทธามและพระสังฆาเจ้าได้เทศนามหาราชมาแต่เก่าได้เพิ่มเข้าออกจากดวงธรรมก็มากูเป็นเวรและกรรมขออย่าได้เป็นดิวรณธรรมอันบาปกลาอันจะติดตามตัวตามไปจากนี้และจากหน้าจุเยืองอันขออานิสงส์แห่งพระธรรมอันใหญ่กว้างจุงได้เป็นดังชัดนมุงบนร่มกว้างปกแผ่งำไปศรัทธาญาติโยมตั้งหลายสุขเกษมใจไปจุกวันยามได้มีความสุขยืนเจยบ้านผ่องแผ้วได้สมดังกรรมปรารถนาแล้วโยเยืองและอันหนึ่งและนามหาลาจามปัมปังเดเทตังเคญาสังวันนาวิเศษจาห้องเหตุยังมหาราชกันใหญ่กว้างอันประดับประดาว่าได้60 เก้าประกาศก็บางโกสมเร็จเสด็จดู ยังแหมสองกันเนอะ มาทบจุก่อนจุดก่อนละนะมาทบจุดก่อนละ
อ่าเผาศพปู่พราหมณ์เหรอ เพราะว่าศพปู่พราหมณ์นั้นเอาไปนิมนต์ทุเจ้าวัดไหนก็บอกให้ไปนะได้ทุเจ้าเป็นขี้กากไปว่ะเผาศพปู่พราหมณ์ตอนนี้ก็เทศน์กันมหาราชมี69พระคาถาประจำปีเกิดปีจอนะโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอดุลศิลกิจเจ้าวาดวัดธาตุคำอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ลำดับต่อไปนี้จะได้ถวายกันเทศน์ขอเรียนเชิญท่านเจ้าภาพนายแพทย์ธีรทัศน์ศรีบุญนาคได้ถวายกันเทศน์ณโอกาสนี้และต้นกัลปพฤกษ์ซึ่งคุณโยมนายแพทย์ธีรทัศน์ศรีบุญนาคได้เป็นเจ้าภาพวันนี้ก็ติดงานได้กลับไปเรียบร้อยแล้วชุดที่สองคุณโยมจำลองวงศิริอำนวยบริษัทแลนด์แอนด์เฮาส์จำกัดได้ถวายต้นกัลปพฤกษ์ต้นที่สองและชุดที่สามถวายดอกปริชาติขอเจริญพรเรียนเชิญคุณแม่คำปันปินทรัตน์ได้ถวายกันเทศน์แล้วก็ชุดที่ชุดท้ายคุณโยมไปประเคนกันแล้วกันนะเชิญเห็นนั่งฟังตั้งแต่เจ้าละนะที่อื่นมีก็ญาติโยมผู้สูงอายุแต่อันนี้น่าจะมาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะฟังตั้งแต่เจ้าละนะอันนี้ยังปิกเด้อต่อไปก็จะได้มอบของที่ระลึกเพื่อแก่ท่านเจ้าภาพขอเจริญพรเรียนเชิญแม่ครูสิตาแทนนายแพทย์ธีรทัศน์ศรีบุญนาคและคุณโยมจำลองวงศิริอำนวยมาในนามของบริษัทแลนด์แอนด์เฮาส์จำกัดอันนี้ก็วัดสวนดอกก็ได้ขอน้ำดื่มตลอดตั้งแต่งานบวชสามเณรภาคฤดูร้อนคุณโยมก็ได้อนุเคราะห์ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญทุกท่านได้ตั้งใจกรวดน้ำฮับปอนอุทิศกุศลณบัดนี้ยะถาวาลิวหาปุลาปาลิปุเรนติสากลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจันตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยถามณิโชติละโสยถาดีและในติกากาละบัดนี้เจ้าสมณะสัทธามูลสัทธาทั้งหลายน้อมนำมาทุปะบุภาราจาดวงดอกข้าวดอกไม้ธนปัจจัยจยวัตถุมนต์พรุ่งนี้ปูชาพระธรรมเทศนามหาจาตุเวสสันดรชาดกกันมหาราชอันตนตัวแห่งเราได้เป็นพระธรรมกธิกะเทศนาในครากาลบัดนี้มโนเจโตปณิธากรรมกัมภาทนายเจ้าสมณะสัทธามุลสัทธาทั้งหลายมีมากน้อยโดยประการฉันใดสมิจันตุจงเฮือได้ปันอุดมเฮือได้สมดังกรรมปรารถนาจุนยังสุภาการขอบุญกุศลอันนี้จงปกปักรักษา
เมื่อได้อยู่เย็นเป็นสุขอายุมันยืนยาวได้โจกได้ลาภลาภสการขอคือได้สมปณิธานใจใฝ่จุนน้อยใหญ่ได้ยิ่งใจกุศลพละบุญหลายมีมากแม่นจักโอติสาฝากไปหายังมเหสขาเทวบุตรเทวดาเสวัดเสวาอันรักษายังวัดวาอารามจุแห่งจุติรักษายังวัดสวนดอกพระอารามหลวงที่นี่เป็นเก้าเทวบุตรเทวดาอยู่เฝ้าเกหะสันฐานบ้านจองหอเรือนสวนเรือกไกนากามาเกตประเทศบ้านเมืองหนองปลายสายศีลแม่น้ำจุเถียนธรรมและคูหาภูมิลูกค้าอากาศเทวดาอันมีหลายโมตั้งหน้าอยู่จุมโปอากาศสุทธาวาสีประตูเมืองมียศรายเรืองใต้ต่ำคุดนักล่ำปารมัยไอสวนสรีกุตตาอามาตแม่ธรณีน้อยหน้าตนจื่อจำน้ำหยาดหมายตานั้นจุงจักมีตั้งแต่ดีลีบัดเต้าแต่นั้นจักภายแผ่บุญนี้หายังผู้ล่วงลับดับขันนั้นเป็นญาติกาพ่อแม่พี่น้องวงศาแห่งเขาเจ้าตั้นทั้งหลายตายไปเจ็ดเจนขคูณเป็นเก้าเก้าเจนขคูณเป็นแดนแม่นได้วางจิตเจตนาอารมณ์อะไรไปบ่จ้างตกของค้างหวังจะทุละอาบายกลายเป็นเป็ดเป็นผีทุกกะละกะลีจุงเฮือได้พ้นที่ยากพลากที่ทุกนั้นจุงจักเมบ่เต้าแต่นั้นจักภายแผ่บุญนี้ไปหายังเจ้ากรรมและนายเวรแห่งตนอันเป็นกรรมเป็นเวรต่อกันอดีตชาติปัจจุบันชาติอันนี้แม่นว่าได้กระทำโดยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมสัญจิจะก็ดีบ่สัญจิจะก็ดีได้ปมาทะล่วงล้ำในอิริยาบถยังสี่รู้แจ้งที่กระทำไปบ่รู้แจ้งที่กระทำไปก็ขอคือได้รำงับกับหายกลายเป็นอาโหสิกรรมบ่คือได้เป็นเวลานุเวรติดตามตนตัวไปจัดนี้จัดหน้าบ่เต้าแต่นั้นจักภายแผ่บุญไปหาทรัพย์ปัสสัตตัวน้อยตัวใหญ่สเปสัตตาสุขิตาอนตุสัตว์ทั้งหลายอันไต่ในน้ำหรืออยู่ในน้ำและไต่เนื้อดินสัตว์สี่ตีนสองตีนหลายจัดสัตว์ตัวอยู่อากาศกลางหาวตัวยาวตัวสั้นอปาตะโกหาตีนบ่เมเลี้ยงอินทรีย์ตามจัดเป่าหูปะโตมีตีนอันมากอันหลายแม่นว่าได้ค่าค่ำควันพีผูกมัดดาบุตรีอินทรีย์แกรกราดชีวิตขาดตัวตายขอเตจาบุญกุศลอันหลายยิ่งล้ำขอคือได้โปรนเสียยังที่ยากหลับเสียยังที่พานขอบุญบันดาลกับหายกลายเป็นอโหสิกรรมสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงอย่าได้มีเวรแก่กันอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันขอจุงฮือมีสุขในกาละทุกเมื่อนั้นจุงจักมีตั้งแต่ดีหลีอายุวัฏโกตั้งแต่นี้ไปคือมีอายุยืนยาวสุขยิ่งท่านวัฏโกมีเข้าของมากพร้อมทุกสิ่งโอฬารสิริวัฏโกมีสีลิ8ประการครบถ้วนญาสวัฏโกมียศหลับล้วนควรชมปะละวัฏโกมีกำลังอุดมไปในไปนอกวันวัฏโกมีผิวพรรณงามถูกหมอกปอตาสุขวัฏโกจำเริญยิ่งสุขาโหตุสัพปตาในกาละทุกเมื่อจุงจักมีจังแต่ดีเหลสัพเพติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินัสสตุมาเตภวะตวันตรายโยสุขีเตคายุโกภวะอภิวาตนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังทุต่อไปก็เป็นธรรมแล้วก็สักถูกที่12นะครับมี36พระคาถาขอเชิญท่านทั้งหลายได้ฟังเกิดปีกุลนะปีจ้างเป็นธรรมธรรมกันมหาราชโดยหลวงพ่อพระครูอดุลศิลกิจเจ้าอาวาสวัดถาดคำอำเภอเมืองเชียงใหม่ก็ได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยหลวงพ่อเทศน์เสียงไพเราะแล้วก็ปั่นปอนม่วนวัดถาดคำอันนี้ไม่ใช่วัดดอยคำเนอะวัดถาดคำจะอยู่ในเมืองเชียงใหม่ถ้าวัดดอยคำเนี่ยจะอยู่ต้องอุ่นหางดงมุ่นลำดับต่อไปก็จะเป็นการชะกษัตริย์ชะกษัตริย์ก็คือกษัตริย์6พระองค์นะมีพระเจ้าสันใจพระนางพุทธดีพระเวสสันดรพระนางมาสีและกันหาชาลี
ตอนนี้เจ้าบ้านเจ้าเมืองก็จะไปฮับเอาพระเวสสันดรพระนางมาสีปิกบ้านปิกเมืองในการไปขอปิกไปขอเอาปิกบ้านปิกเมืองกันชะกษัตริย์กันชะกษัตริย์นี้จะเป็นกันที่มีเสียงน้อยปกติแล้วเปิ้นจะเอาสามเณรเทศแต่ว่าสามเณรนี่เขียมนะที่เทศดีๆนะเขียมวันนี้องค์เทศโดยได้รับความเมตตาจากท่านพระอาจารย์วัชรพงศ์พุทธยาโนจากจังหวัดลำปางเป็นทำนองที่บ่เหมือนตนอื่นตนนี้ถึงบ่เหมือนไผและก็บ่มีไผเหมือนอันนี้เป็นทำนองมะนาวล่องของที่ผ่านมานั้นเป็นทำนองเป้ากวายใบอันนี้เราก็ลองฟังว่าตังลำปางเพิ่นเทศจะใดก็ช่วงนี้ญาติโยมสามารถที่จะลงไปรับประทานอาหารคุณแม่วราพรแท่ตั้งได้พัดเข้าพัดไว้รอละเป็นหม้อพุ่นว่าเดี๋ยวนี้กองหาสถาญาติโยมดังลุ่มพุ่นที่ในเต้นแล้วก็มีเซนทันเฟสติวัลเซนทันแอร์พอร์ตที่ได้เอาอาหารมาเลี้ยงตัวและนอกจากนั้นก็มีคุณหมอดุลยาชัยเศรษฐ์นำข้าวต้มมาเลี้ยงสถาญาติโยมตอนนี้ก็เปลี่ยนกันลงไปรับประทานอาหารแล้วก็ขึ้นมาได้เนาะตอนนี้อาหารมีเปลอะเลี้ยงสถาญาติโยมแต่ว่าเขาก็จะเตะไปเรื่อยๆกันนี้เป็นการรองสุดท้ายกันชะกษัตริย์มีทั้งหมด39พระคาถาคนเกิดปีกุลเป็นธรรมประจำปีเกิดคนเกิดปีกุลกราบขอบพระคุณในเมตตาของหลวงพ่อพระครูอดุลศิลกิจเจ้าวาดวัดธาตุคำที่ได้เมตตามาโปรดสถาญาติโยมวัดสวนดอกได้มาแสดงพระธรรมเทศนากันมหาราชลำดับต่อจากนี้ไปจะเป็นกันชะกษัตริย์ท่านเจ้าภาพกันเทศคุณโยมทักษพรหลวงปางอ้ายและร้านมังกรทองเบเกอรี่เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเชิญท่านใดที่เกิดปีกุลเข้าไปนั่งในขงจตาพร้อมกับท่านเจ้าภาพท่านเจ้าภาพคุณโยมทักษพรหลวงปางอ้ายศรัทธาญาติโยมลองฟังพอเนอะอันนี้เป็นทำนองมะนาวล่องของมันจะล่องไปเป็นคลื่นเสียงมันจะลอยไปเปรียบเสมือนมะนาวที่มันลอยไปตามแม่น้ำมันจะขึ้นลงม่วนเหมือนกันซึ่งท่านพระอาจารย์วชรพงษ์นั้นเมื่อก่อนท่านก็เคยอยู่ที่วัดสวนดอกในร่มธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชราชมุนีหลังจากที่จบการศึกษาปริญญาตรีแล้วก็ปิกไปช่วยงานคณะสงฆ์ที่บ้านที่จังหวัดลำปางวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้ปิกมาที่วัดที่เคยอยู่เรียกว่าถิ่นที่เคยอยู่อู่ที่เคยนอนหมอนที่เคยหนุนพระคุณที่เคยได้พึ่งพิงอาศัยก็คือวัดสวนดอกดังนั้นวันนี้ก็ขอเจริญพรเรียนเชิญคุณโยมทักษพรหลวงปางอ้ายได้จุดเทียนส่องธรรมณโอกาสนี้ขอเจริญพรวันนี้นิมนต์ท่านอาจารย์เอาเต็มที่เนอะลูกคอเก้าจันมาจากจังหวัดลำปางลำดับต่อไปเชิญพ่ออาจารย์ได้อาราธนาต่อไปก็เป็นผูกที่12ทำสักติจะได้อาราธนาท่านอาจารย์เจ้าได้เทศนาต่อไป
นมัสการย่อมือสานกราบไหวมหาราชการใหญ่ก็จบลงไปแล้วเสียงกอดบัดนี้ก็มาหอดจากกติกันบ่สาวฟังเมื่อหกเต้าเจ้ามาประสบพบกันในหิมวันอันตาวเลยสยบเต่าตายไปคือกันหมู่ยามนานฝนโบกกระปัดตกลงสู่ช่วยลางหกพระเจ้าจ้างหลวดฟื้นขึ้นมาพระคาถานี่นับอ่านได้16 พระคาถาบอกไว้เป็นหมายขออาราธนานิมนต์ลูกศิษย์ละมุนีตูนสวักสวัสดขึ้นนั่งธรรมาสแก้วแล้วเทศนาธรรมอนุกรรมปิมังปัจจังอาราธนังกะโลมา ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณพระราชรัชมุนีเจ้าวาดวัดสวนดอกพระรามหลวงจังหวัดเชียงใหม่เจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่พร้อมด้วยพระเถรานุเถระพระภิกษุสามเณรทุกรูปทุกตนก็ขอเจริญพรกับคณะอุบาสกอุบาสิกาเจ้าภาพเก่าเจ้าศรัทธาที่ได้มาร่วมเป็นเจ้าภาพถวายกันเทศในวันนี้อาตมาภาพได้รับนิมนต์มาเป็นองค์เทศชักคติหรือว่าชักกษัตริย์กันที่12ระบำทำนองอาจจะผิดแผกไปกับต่างเชียงใหม่ก็ท่านใดที่เคยได้ยินก็อาจจะฮู้ว่าเป็นระบำทำนองอะหยังท่านใดที่บ่เคยได้ยินก็จะฟังดูแปลกๆหน่อยแต่ว่าอาตมาภาพแต่ก่อนก็เคยเทศบนวิหารหลวงแห่งนี้ก็เคยเทศกันสลากพัดเคยเทศอยู่2 ปีถ้าไผมาสลากที่วัดสวนดอกประมาณ5 ปีที่แล้วหรือ6 ปีที่แล้วอาจจะได้ยินอาตมาภาพเทศสำหรับวันนี้ก็รู้สึกยินดีที่ได้มาฮับใจยังวัดสวนดอกที่เคยได้อยู่ที่เคยอาศัยเคยศึกษาเราเรียนก็จะได้ใส่กาบชักกติหรือว่าชักกษัตริย์หรือท่านทั้งหลายได้สดับรับฟังเป็นลำดับต่อไปจากาติญากันรงเรืรายรังสีใสบ่สาวปาเมื่อ6 เต้าเจ้าเต้ากองกา
นป่าไม้สาลบตาโอติกาไอพระบรรณาสาลาคนอินตาลอนตีนังก็มาฝนหาแก้วหลังไหลลงมานายเหมาวาป่าไม้หกเก้าราทาได้สติจืนคือมาเตนันนานาสลีสันใจเจ้าตอนปอก็นิมนต์ลูกแก้วนอเมืองสลีบุญเหลืองเวชันตะละลาก็ออกปากเจียนเจ้าว่าติพ่อพระญานิมนต์เข้าเมืองเสวยลาดเป็นเจ้าอาวาสสี่พี่แม่นพ่อพระญาวาดีกลัวเจ้าสิพี่จักว่าลายก็จักมาขับข้าขายจากมือไปข้าก็จักนี่ไก่สันเก่าตกแล้วเหล่าลายหอนขอพญาเอาริพลกับมือเสวยลาดข้าน้อยหากอยู่ตามเวลาเมื่อนั้นพระญาชลีสนใจก่อนนิมนต์แถมเล่าซ้ำลูกเก่าสองที่ส่วนว่าสองสลีลูกแก้วหับนิมนต์แล้วจึงคืนเมืองวันนั้นแลเด
ะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะชาเลกุมาโลปิโมจลินทาชลติเลกันทวาลังนิวาสาเปตัวจุนทาชลตาสหัสานิอากตามะคาปิโมคาเนวาตเปตัวตาสมิงปะเตเสสีหาปยากาติปิกากาติสุอาละกังสุสังวิตาหิรำดับธรรมนมเตชันนามาส่วนว่าเจ้าจัลลีสลีนนุ่มเนาอันเป็นเจ้านำพลเข้าสู่นภัยสนปากวางจึงคือทางทันทีกลางโมจาลินทานนสลาสามนภเครื่องพร้อมนาหนุ่มนาดูงามเมื่อยามรถยังฟังนาไว้นาลูกเจ้าฟ้าหากแต่งนามากวนรถตั้งมวลมี14,000นาปันเล่มเขาก็เฮือบ่ายนาเฉพาะซึ่งนามคาคือคนนาหักษาอยู่นาบกาดเพื่อปองเนื้อร้อยลาดสีสิงฟุงนากระติงและจาเสือคงอาจอ้างกินคนนะบ่เฮือก็ทำลายแก่นาลิพนมวลหมู่คือเขาได้อยู่สุขนะสบายอันว่าเสียงแห่งนาลิพนทั้งหลายเกิดก่อนนั่นนะตัวต้องหิมนะมาปานแผ่นนะดินดานจากเอ็นเป็นต้นว่าจังลองเส้นนะสักเขียนตัวแรงเวียนสอนอยากมานะมานี้กากอ่านคำส่องนะมือกำหิเห็นจางแก้วแก่นทรงคำปนอะไรตามโจจอดบางผ่องกอดกำแก้มกลุ่มนระเอ็มห้อยบาลองสะสวาจุคนจางนมาสนกันไปก็เกิดเสียงรถนั้นนาอืดทั่วนะดงลีฝุ่งพลนะทุลีมืดกลมอากาศกลมไปบนจอนะทุงสนหลายสัมมีนะปรองพำลายสีก็มีหันอะไรนะเมื่อนั้นนะพระมหาสัตว์เจ้าได้ยินเสียงกินเก้านาลิพนฝุ่งนะหมู่คนโห่ลองเสียงสนั่นกองเต็มไปเจ้านะตกใจเรือลาคิดมาคาซึกบางนะเรือลายได้คาตายเสียแล้วยังนะต้นแก้วสันลีสนใจแล้วพร้อมใจกันนะทั้งหมู่ปากันเข้าสู่นะชลาเพื่อจักคาส่องนะเราลาพี่น้องในแห่งห้องดงรีปานละสีเวสันทละลาดจิงจวนพาอาคณานาตรงเล่าขึ้นสู่นะจอมเก่าสูงใหญ่สองเจ้าก่อยไต่บนดอยแล้วจวนนางนามาตีก้อยเล็งพอลีพ้นนะพระเจ้าปอแห่งตนมากนักนะก็มีแลส่วนนะพระเวชชันตะละลาจะได้ยินเสียงนะโยธาพึกแถบลองให้แหมนะกังวลมีตัวตนนั้นสั่นลองให้ปั่นกว่าตายเหตุว่าตัวนะเดียวได้นะไล่หมู่ให้สะสู่เตียนจ้ากำนางนาพญาจะเจ้าว่าดูรานางแก้วราชมาตีผู้ทรงสมดีลำเลิศอันว่าเสียงเกิดกองนาโกลาเป็นลิโยธาเกิดนาเนิดปุ่นนาดิเกิดนาดิกัวฝุ่นนะพงมัวมืดฟ้าทางคนจังมาหลังนะกันมานะบ่อ่านนะกันนะน้ำใดเหมือนดังป่าไม่จักเกือนนะจักปังจอตุงยาง
ย้ายยืนซองเต็มนะจุห้องหิมนะมาปานมีกะสังกานิโลทากาโดลานางนนกานเจ้าปีเขาตั้งซองนี่เหมือนเนื้อนะในดงอันปานป่าจงใจจอดเธอม้อยหมอดมรณะล้อมนะกันมาทุกส่องเพื่อตกป่องลูกคุมแล้วก็ลุมกันแตงด้วยหอกนะเทือนกาฟันด้วยผ้าเทียนกลมมือนะชีวิตจมมวยหมอดบ่ฮือหลอดต่างตายเจ้าเมืองนะทั้งหลายปองนะกะทำโตดเก่าคิ้วโกดว่าเฮานะบ่ดีกับส่องนะเฮานี้มานะอยู่ป่านางก่อเอวลาแสงหายังนะพลาลูกไม้กันนะไม่ได้ก็รีบป่ามาเลี้ยงส่องเราลานะทั้งกูปีนี้นะก็อยู่สุขนะสบายกูตีนี้ก็หากำลังนะบ่ได้แถมอุดไล่หมู่นะอยู่ทาบ้านนี้ส่องนะเราลาพี่น้องจากถูกต้องอนนะตาลายจากขาดใจตายในป่านะบ่ลางว่าจากได้ขึ้นเมืองนะจะแลส่วนนางลาจะมาทีได้ยินพานนาลสีก่าวนะดังอ่านนางก็เล็งที่สั้นหมู่นะเสนาลีพลนะโยธามีนะบ่น้อยใหญ่นะเป็นถ้อยดูงามนางก็หูความว่านะเสนาตนนะแต่ก่อนจากเราลมนะปะหม่อนจอมหัวบ่ฮือตรงนะใจกลัวสาดงจินนะแต่ฟงเวนะตานาจึงกล่าวว่าคาเดนะพระเนือหัวจอมไตเจ้าอย่าใดนะสลังในปรมีตนเจ้าตาลาดซอยนะสลีสามนะปัญญูตัญญานะบ่ภาคจากนำสัตคามโอกะสงสารเชียแล้วเข้าสู่นะเวียงแก้วในละปานกะเสกไตเป็นมารลายก็จากการปลายปานาลามีจันแลนะมหาศาตลสีฟังนางนะมาทีเก่าแก่เจ้าก่อว่ากรรมนี้มีแต่บ่นะผิดพวนจึงจวนนางขึ้นสู่ยังนะที่อยู่บ้านนะจะลาหัตถยามันเตียงนะบ่ก่อนเกียงเก่งคำก็มีวันนั้นแลนะเมื่อนานพระผู้บานสนใจนะพันแผ้วก็จะกำโดยนะนางแก้วโพสดีว่ากูพี่จากพันไปนะเข้าไปก่อนนะเจ้าผ่อนตัวไปส่วนลานลักนะดงไว้ตั้งกูคอยเข้าสู่นะไปหลังจึงรีบไปพันเข้าสู่ยังนะที่อยู่เวทสันตลสีแล้วหือโยนมีนะดังเก่าเป็นเต้าเหล่าปอซองมหาศาลโตนะพระมหาศาลเจ้ากำนางนะนเอาราชมาทีลำเปิงดีนะเกิดหลอดว่าปอเจ้าหยอดสนใจจังนะกะไกนะมาสู่ในแก้วกูศาลาหันปราปินตานาทิลาดอยู่นรยาเตียวมานะก็ยกนะมือสาแต่ป่าทาเจียนจ่าต่อเสียงหวานว่าข้าแด่พระนะผู้บ้านเจ้าคอยข้าน้อยเจอนะมาทีนะทะลงเกศีหมวดเก่าขอไว้ตินพระพ่อเป็นเจ้าจอมนะทำกองตั้งพระทั้งสองน้ำนะตะนองไหลต่อลูกคักพ่อนะสิเนหาตนแก้วพ่อนะปัญญาจังป่าจันไหลซึ่งนะลูกเจ้าว่าดูราเจ้านะทั้งสองพี่น้องเจ้ายังนะบ่โศกเจ้าอันใดนะบ่มีภัยอาพานนะบ่มีพระญาติอันใดนะจะเลือข้าแต่พ่อนะเป็นเจ้าเพื่อข้าโลกเต่ามีกำปานาธนาใครใดคือไม่ไตแก่โลกามีนะปัญญาอันหูยิ่งหูนะจุสิ่งในธรรมกานกะทำเจ้าจะลีและกันหาเป็นปาละมีบ่อแปกแหลกเอานะปัญญาสัพพัญญูโลกานั้นเป็นสายสืบเชื่อเป็นนาทีไฟเอื้อทั้งใจทั้งนะบ่ได้ถึงพุทธา
พิเศษอานาติเลกลาจาพรามนปลานำก่าวตีแล้วด่าจำไปตีนหลางใจจำแหลนเหมือนดังใจน้อยแก่นตีงวานนันจากะแต่ปอนปัญญาเป็นเจ้ายังหูลูกหลอนนะบังได้ส่องใส่ใจตั้งกูพิว่าปอหูเข่าส่องนะสลีจุงเอาข่าวสารดีนะมาเล่าฮือได้หูนะลูกเต้าสาปันนั่นนะได้เจอเมื่อนั้นเต้านะบรมมาสนใจจากไขข่าวสารแจ้งปานะจิงแสงก่าวว่าดูรามลูกข้างนะแก่ปออันว่าลูกน้อยหน่อซองเกลือพรำน้ำเมื่อหลอดแล้วล้านผู้ถึงเมืองแก้วและเมื่อเมืองปอนะบ่ฮือเครื่องใจเจ้าลวดไทยลูกเต้าออกเป็นไทยของอันใดนะบ่น้อยและอันละร้อยไทยนะกุมารตามดังจากหากสั่งไว้บ้านนี้ปอได้ลานนะทั้งสองยังนะมาจอมหลังกูปออันจากเขาหล่อจานลานะที่นี่แลนะตั้งสุดตัวนะมหาสาตุนะพระมหาสัจเจ้าได้หูข่าวสารนินตานลูกตนปนนะเป็นข้าวายนานะเป็นไตมีใจจมจืนแล้วตนจากเจียนจากกับโดยนะปัญญาตนปอว่าข้าแด่ปอนะปัญญาเป็นเจ้ายศนะตัวเต่าสีพีพ่อแม่ยังคอยนะอยู่ดีนะบ่ใครบ่โศกต้องประการใดยังนะสุขใจพร้อมพำนะบ่ลำบากกันได้ส่วนนางอาชาลีนงไว้ตนแม่นะบ่เท่าแก่ปานใดตานะยังใส่ไว้ยิ่งงามไว้ยิ่งนะเสมอดีและหรือนะปัญญาสนใจตนนะเป็นเจ้าก่อเก่าซึ่งนะลูกเต้าสับปันว่าดูราเจ้านะลูกคักแก่ปอเป็นเต้านอนะสิพียังมีหลายสัมบ่รู้ลำสร้างอ่านจังนะไปสานตัวใหญ่มาตัวใส่อ่านคำยังนะก็จำนำดีทวนที่ฮือปอขี่ตัวไปแต่ก็สุขใจมากกว่างเขาของหากเจอจนฝนตกดีนะบอกกาไปฟ้าอยู่ดีนะมักนักนะจะแลส่วนนางแก้วราชาโพชดีจริงมีใจนะคือหลอดถึงเต้ายอดตั้งสามว่านะบัดนี้กูควรเขานะไปสู่ลูกแก้วกูแห่งตนนางแกวดโกดไม้ดังหูนะนี่แล้วนางแก้วราชาพุทธนะชดีเข้าสู่สำนักลูกนะของตนก่อนนะพนมมือใส่เก่านะอินดูนะลูกเท่าแม่นะเป็นทุกข์นี่เสียสุขลำบากไปฟ้าหาครับนี่จากนะสิพีแหล่งลานางมีน้ำตาอาบน้ำหันนะลูกกำปาตานอมตายส่วนนะลูกเกี้ยวกาจาลีแลกันหาอันเตียวมาหลังนะกะก้อยมีเด็กน้อยเป็นปริวานเข้ามาสู่นะลามต้นแม่แต่ไก่ตานางนะพญาก็ล่องให้แล่นนะไปหาส่วนนะกุมารสองคนนางามเงหันแม่มาในแต่ไก่ก่อนเล่นเข้าไปหาแม่ลองให้ปับแผ่ปุ่นนะปานี้นางนะมาทีมีน้ำตาไหลหลังนางรีบเลี้ยวหันลับนะลูกเต้าแล้วนำเข้าสู่นะศาลานางนะปัญญาหักลูกกลอนไล่ถูกตึงใจยะนะลองไห้ก็ยะนะลงไปนั่นแลมาตาปิตาโลอันว่าปอนั่นแลแม่ปัญญานะเลิศแล้วหันนะลูกแก้วและต้องลานหัวนะใจบ้านผ่องเพียวสยบเต่ากองกันส่องนะจอมทำบ่ออาจตั้งตนนะอยู่ใดก็ลองให้สยบใต้ตาโตในกาลนานเสนามาตั้งหลาย60,000 คนนะบ่อาจจันลงตนอยู่ใดก็ลองให้นะสยบเต่าตั้งมวลก็มีแลนะปัญญาอินตาในติปเตเต่าไตรเวตันนะว่ากูนะอินตาควันฮดหล่อคือฝนตกลงแล้วต่อนะเสนากับตั้งนะปัญญานอตา
ตัวดาวอาชันลมนี้ละมิดฝนตกลงมาชันสอดคือเป็นโบกกละพาตกตอดลงมานะจุดาวยังตีประจุมจุมนุมเต้ากาติญาลาทกนะพระองค์ในเมื่อฝนตกลงมานะถูกต้องในแห่งของอาชาลมอันว่าเต้ากันนติญาลาตั้งหกตนคือนปัญญาสนใจตนป่อนางนอลาพุทธสดีเวชันทลสีเจียงเจ้านางหนุ่มเนาเมนมาติจาลีสลีงามเงนางแก้วแก่กันแหมาจุมนุมในศาลาแก้วกูแก้วมีนะอยู่แล้วยำใดนะก็อันนะจะลีพระปอปัญญาสนใจนะทิลาดพระบาทเต้าเจ้านะบุญเลืองและทั้งเมืองนะแม่เจ้าอามาตเหล่าเสนาคำนะอยู่ทามนหมู่อันเข้าสู่อาณาจลมก่อนนะปนมมือนะใส่เข้าไว้ละสีเจ้าจุกรอาราณตนานาตนพระเจ้าเจินปอกเต่าเมื่อเมืองมีนันเนืองกับไฟกลมกามอาราณตนาวาคาแด่พุทธาตนนวิเศษเจ้าจุงนาตลงเพศเป็นปัญญาสาวเวยราชเป็นเจ้าจ้างเผือกอาจลือจ้าไปเป็นปัญญาณตนใหญ่คือหมู่ไผ่ฝ่าจมบานเป็นเจ้าจ้างสานงามน่าเลิศแล้วเป็นเจ้ามาแก้วใส่นานคำเป็นเจ้าทำแก่นาไผ่ฝ่าเป็นเจ้าฝ่าลือจ้าก็ลานนาตนาเมื่อเมืองแด่ควันแก่เจ้าแม่นมาติจุงลาขอลีวางไว้ตั้งนักเจ้าใส่นลูกไม่ปันลาตั้งเสียมดำนาจอดบองขอลานนาตนาเจ้าปีน้องดาเมื่อเมืองว่าอันนะก็มีวันนั้นแลก็มีด้วยนประการดังกล่าวนะมานีนะเลนาชาคติญาตังนินติตังขีญานกล่าวยังชากติอันนปดาไปโดย36คาถาก่อนบังคมสมเล็จสาละเดชเสร็จแล้วเท่านี้ก่อนแล้วครับเป็นผูกที่12จบลงแล้วนะครับต่อไปก็เรียนเชิญศรัทธาที่เป็นเจ้าศรัทธานำอาการเตศมาถวายต่อไปก็เป็นผูกสุดท้ายนะครับกันนกรเขาจะได้โผยจะได้ผืน ยังบ่จบเด้อ เอาไว้กันสุดท้ายพุ่นนะ ยังบ่จบเด้อยัง เพิ่นมาจุดเด้อกันนี่กันนี่ก็จบไปแล้วกันชะกษัตริย์โดยท่านอาจารย์วัชรพงศ์พุทธยาโนวัดทุ่งหัวอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางซึ่งเจ้าภาพเจ้าศรัทธากันนี่คุณโยมทักษพรหลวงปางอ้ายและร้านมังกรทองเบเกอรี่เป็นเจ้าศรัทธาในโอกาสนี้ขอเจริญพรเรียนเชิญคุณโยมทักษพรหลวงปางอ้ายได้ถวายกันเทศผ้าไตรและดอกต้นกลปพฤกษ์ท่านอาจารย์วัชรพงศ์เทศเสียงดังฟังชัดเนาะแม่มณีวันเนาะเสียงดังฟังชัดเป็นทำนองบรรนาวล่องของสงสัยอันนี้ถ้าอยากได้ถวายผมละต้นนี้นะก้นใส่3 รอบละทางจังหวัดลำปางเพื่อจะเทศกันจะอีญาติโยมแต่ละท้องที่ก็จะมีทำนองซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของไผ่ของมันจะมาเหมือนกันนะถ้าเราไปตังลำปางเมื่อก่อนจะเทศจะแต่ถ้ามาตังบ้านเฮาเปิ้นก็ว่าบ้านเฮาแปลกถ้าเปิ้นมาบ้านเฮาเขาก็ว่าของเปิ้นแปลกอันที่แปลกบ่แปลกนั้นมันอยู่คนละที่กัน
ถ้าเราไปยังฟังตังเจียงตุงก็ไปแหมยังนะฉะนั้นแล้วก็แต่ละที่แต่ละแห่งนั้นเป็นเอกลักษณ์ของเปิ้นนะถ้าเหมือนกันเฮมดนี่ไม่มีใครฟังอ่ะนะเพราะว่ามันหาฟังที่ไหนก็ได้แต่อันนี้เรานิมนต์เปิ้นมาก็เพื่อว่าจะได้ฟังที่มันบ่เหมือนไผนะลำดับต่อไปขอเจริญพรเรียนเชิญคุณโยมจากร้านมังกรทองเบเกอรี่มาก่อนพระอาจารย์ท่านอาจารย์มหาบุญชัยมาแล้วเนาะและกันเตจชุดสุดท้ายเอาอันพ่ออาจารย์เนาะเจิญพ่ออาจารย์วิสิตถวายการเตจชุดสุดท้ายเสียงเพิ่นจัดดีเนอะพ่ออาจารย์วิสิตอาราธนาเสียงดีนะเพราะนานเพิ่นก็อยู่ไกลนะญาติโยมอยู่อำเภออย่างกับบ่ฮู้อาตมาก็บ่ได้ถามสักคำแต่ว่าเพิ่นอยู่ไกลวันนี้ก็อยู่กับเฮาทั้งวันนะตั้งแต่เจ้าจนถึงปอนานอายุหนักแล้วนะลำดับต่อไปจะได้มอบของที่ระลึกท่านเจ้าภาพมามีใครเติมกันเต้นแล้วเนาะหมดแล้วนะเชิญคุณโยมทักษพรหลวงปางอ้ายได้ครับของที่ระลึกจากวัดสวนดอกและร้านมังกรทองเบเกอรี่คุณโยมได้ครับของที่ระลึกเดี๋ยวก็จะได้ฟังกันสุดท้ายกันนครกันตอนนี้พ่อแม่ลูกปะกันแล้วพอปะกันแล้วฝนหาแก้วจะตกลงมาลำดับต่อไปเชิญญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่านตั้งใจกรวดน้ำอุทิศกุศลณโอกาสนี้ยะถาวาริวหาปุราภริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณีโชติระโสยถาสพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีธิคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังสาธุต่อไปก็เป็นธรรมสุดท้ายนะกันละครหรือว่ากันละกรมี49พระคาถาเป็นธรรมสืบสตารวมนะครับใจเป่ายีเมาสีใสสง่าเบ็ดสันเล่าเซตใกล้รวมเลยนะเป็นธรรมที่รวม12ราศีสวดสรุขันเสาะมาลงมาสิงมาเมียแม่บอกนะคะจอกุลถ้าท่านทั้งหลายตั้งใจฟังโดยความเคารพคบยำมีศรัทธาเชื่อก็จะมีผลอานิสงส์ใหญ่กว้างเกิดมาชาติหน้าก็จะได้เป็นใหญ่เป็นโตเป็นเจ้านุนนายคนเป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินอยู่สุขสำราญมั่งมีสีสุขนะครับพวกนี้เป็นพวกสุดท้ายแล้วกันนครนะครับก็ขอเชิญทั้งหลายตั้งอกตั้งใจฟังทุกคนทุกท่านได้มาเมื่อลุนก็ดีมาฟังธรรมผูกสุดท้ายเนี่ยรวมได้หมดนะครับเป็นธรรมรวมกันนครนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านได้ตั้งอกตั้งใจตั้งจิตตั้งใจฟังให้สงบจะอยู่ชุกสำราญมั่งมุนตุนเต้าอยู่ก็คือมีโชคมีใจแล้วก็มีความสุขความเจริญตลอดไปชีวิตต่อไปก็จะได้จุดเทียน
ตอนนี้ ขอเชิญครับ กันสุดท้ายนครกัน48พระคาถา เป็นธรรมประจำปีเกิดของทุกปีเกิดบอกว่าจะเกิดปีชวดฉลูขานเทาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแม่บอกระกาจอกุลทุกกันนะถ้าหากว่าเฮาจำวันเกิดปีเกิดมาได้ก็บูชากันนี้บางท่านแม่ป่ออุ้ยแม่อุ้ยที่อายุ90อายุ100 ปีเพิ่นอาจจะจำปีเกิดตัวเก่าบ่ได้อีป่ออีแม่บ่ได้จดบ่ได้เขียนเอาไว้จำได้ก็ว่าปีที่อันฟ้าผ่างัวตายนะอีแม่เกิดปีที่ฟ้าผ่างัวตายปีไหนบ่ฮู้จำบ่ได้นะก็เลยว่าปูจากันนครกัน48พระคาถาเฮาฟัง48พระคาถานี่จบแล้วก็จะจบ 1,000 พระคาถาพอดีนะฉะนั้นแล้ววันนี้องค์เตศได้เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยท่านพระอาจารย์พระใบดีกาสิริพงษ์สุมังคละยาโนเจ้าอาวาสวัดเทพประสิทธิ์อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่หลังจากที่เทศไปแล้วก็เดียวฝนหาแก้วจะตกเนอะบอกไม่ออกท่านใดเตรียมเพื่อพร้อมอาตมามีบักขนัดนี่หลายเข่งนะมีบักเต้าตัวทีแรกว่าจะสั่งทุเรียนมามันเป็นหนามฝนหาแก้วจะตกเนอะเดี๋ยวสักกำหนึ่งนะเพื่อนจะโปรยทานฝนหาแก้วผลหมากหลากไม้ก็เอาแจกให้กับญาติโยมเป็นมงคลเรียกว่าเป็นผลไม้มงคลนะกินแล้วก็เป็นสุขภาพแข็งแรงอายุมันยืนยาวถ้ากินหนักลุต้องนะกินส้มหนักลุต้องนะฉะนั้นแล้วก็พอดีตอนนี้รอเจ้าหน้าที่กำลังปักเตียนอยู่วันนี้มีท่านเจ้าภาพคุณโยมพิมดารินสิริไพบูลย์คุณโยมโปร่งนภาอัครชิโนเรศคุณโยมพานุวัฒน์คุณโยมจุธามาศพันทองเป็นเจ้าภาพเจ้าสถากันนี้และนอกจากนั้นยังมีท่านประธานชุมชนคุณโยมสุรพลวิริยพันธ์พร้อมคณะกรรมการชุมชนสวนดอกได้มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพเจ้าสถาณโอกาสนี้จะได้จุดเทียนส่องธรรมนะขอเจริญพรเรียนเชิญแม่ครูสีตาศิวะวรพลเนาะได้จุดเทียนส่องธรรมณโอกาสนี้หลังจากที่จุดเทียนส่องธรรมแล้วองค์เทศจะได้ขึ้นสู่ธรรมาสน์ซึ่งวันนี้ได้รับความเมตตาจากท่านอาจารย์พระใบดีกาสิริพงษ์สุมังคละยาโนท่านเจ้าอาวาสวัดเทพประสิทธิ์อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่หลังจากที่เทศจบแล้วก็จะโปรยฝนหาแก้วหรือว่าโปรยทานบัทบบอกไฟที่เตรียมเอาไว้จุดกันนี้เนอะจุดกันนี้แล้วหลังจากนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อจะได้มอบของที่ระลึกเฮือญาติโยมทุกท่านที่อยู่ในวิหารหลังนี้ทุกคนเลยแล้วก็ประพรมน้ำพระพุทธมนต์แล้วก็เป็นอันเสร็จพิธีฉะนั้นวันนี้ก็แฮมกันเดียวเนาะก็อยู่จนจบฟังจนจบ 1,000 คาถากันนี้ก็เป็นกันที่ใจเสียงใหญ่เสียงใหญ่ตะกี้เสียงน้อยไม่ได้เสียงใหญ่ละดับต่อไปเจิญพ่อนานได้อาราธนาณโอกาสนี้ บัดนี้ก็เป็นธรรมมหาจารย์เวสสันดรเป็นผูกสุดท้ายผูกที่13
ท่านทั้งหลายจะได้ฟังร่วมสวดสรุป12 ราศีจะเป็นธรรมประจำของ12 ราศีนะครับมาเมื่อลามาลูนก็ฟังนี่จนจบก็เหมือนกับเฮามาฟังประจำปีของเฮานะครับต่อไปจะได้อาราธนา สังฆานเต็มปามปังเนเทตังก็จบไปแล้วก็มาลอดกันผ่องแผ้วคือกันนครกันบางเมื่อพระจอมทำลานสิกขาแล้วก็ขี่จังแก้วมาเมืองอินตาเหลืองหากลูเหตุคือฝนติดเตต่อตกลงในเขตของพระนครใหญ่กว้างเงินคำต่างๆจังมาเต็มเบียงใจผู้คนใดดูต่างกินต่างใจเพราะนอไทยเวสันตลาลาดทั้งได้โอกาสเตตานโดยใจบ้านจมจื่นจอยกาถามีบอดน้อย48 พระกาถาบทบาทบาลีขออาราธนานิมนต์ลูกศิษย์พระมุนีตนสักสวาดคือนั่งธรรมาดแก้วแล้วเทศนาธรรมขอใส่ละบำกับเข้ากับไปคือมูลศรัทธาผู้ข้าตั้งหลายได้เงียงหุบวังทลาอนุกรรมปิมังปัจจังอาราตนังกะโลสุนันโตโหนโตฟังละก้อยฟังละมหามูลสัทธาตั้งหลายตั้งยิงและใจถลำแล้วแถวเท่าที่ปากันมานินางเต้าปากันมานินังเฝ้าอยู่ฟังดีคนเป็นคารวานอนหือมีศีล5ใส่สลีรักษาดีๆอย่าได้ดังร้อยการโกงอย่าได้มีหัวลงหมดแมงใจอันว่าสัจจะศีลนั้นก็แล้วแต่จิตใจควรดีประกันรักษาไปจนเสียงจีวังดังนับศีลข้อเก่านานจือปานาบอกว่าป่าบวกป่าร้องกุ้งนิ่วและป่าฝา
สัตว์ตัวที่มีวิญญาณบอกกวนบุปตีไหลขาพดาสัตว์อันอยู่ลุ่มฟ้าตัวมีชีวิตหน่ออินทรีย์แปลงบ่วงบาดกองมัดจองเขียนตีเพื่อนมีใจผานีแผ่ไปกว้างกว้างอย่าได้อยู่ตามตาต่างยิงกว้างและยิงฟันปากคืนใส่แห้วใส่คนเขาก็มาจ้างสารพองก็มาใส่เบ็ดกองกันก็กลเขียดน้อยปูนดีเวทนาใจน้อยเขียดน้อยวิดวิ่งเต้นอยู่ไปมาตอดแห่สุ่มพร้อมตั้งซ้อมและงูมป่าสอกกุบกลางนาหาหอยใส่ของแปลงบ่วงบาดกองล่อเอาป่าออกวังเย็นกำปืนและหน้าไม้ยิงวอกและยิงเหนอยู่กระทำตีดงเย็นหกยิงเสือโครงแผ่วสัตว์อันใดก็แล้วอย่าได้ฆ่าขาดจีวางศีลข้อที่สองนั้นบอกว่าสัมปติสิ่งสังสารอันเป็นอตินนาตานางบดีลักของเพื่อนต่างผู้ของตีเจ้าเพื่อนบ่รู้อนุญาตลงวางศีลข้อที่สามนั้นกาเมสุมิจฉาจารย่อมเป็นภัยยามานบดีเสพสัวมีผัวมีเมียได้บดีมีจูนอกใจผัวไผ่มีมานบางพ้องบ่ได้อย่าร้างจะเอาไปขว้างเสียตีในการผิดกูก็เต้าว่าผิดธรรมผิดศีลพระเจ้าศีลข้อที่สี่นั้นเล่าบ่ให้จุลายหลอกลวงพระศีลข้อที่ห้านั้นบ่ให้กินน้ำย่อยก้นหม้อขางมันจังตกใส่รินหลางไหลออกนอกกรองกายเป็นวายออกจอง
ตกใส่ขวดได้หนอปอปานนะคือว่าสุราสิ่งเสพติดเพื่อนก็ถึงห้ามเหมือนกันบางพ้องกินเหล้าแล้วเดือดนานวิตวิ่งเต้นอยู่ไปมาบางพ้องกินเหล้าแล้วบ่รู้จักพ่อแม่ปิตากินเหล้าแล้วตบอกจะว่าหาลูกไผ่สุโรได้ท่านตั้งหลายได้ยินดังนี้แล้วใสขอจงได้ปากันจำชื่อไว้จูคนนะความชั่วก็หลีกหนีความดีก็ฮือน้อมนำมาใส่ตนเตียงจะเป็นมิ่งมงคลเป็นบุญกุศลติดตามตัวหนอเราไปบ้านนี้นะบ้านนี้นะก็มาถึงตึงหนักก่อนใจการใหญ่กว้างปางมือพระเวสสันตราเจ้าจางเสด็จปีกปอกคืนมาขอท่านผู้ฟังทั้งหลายจงได้อดใจเตียงมานอดสาอยู่เป็นกู้อาตมาอย่าได้ฟังปีกปอกตังได้48พระคาถาบาลีมีบ่อนักบ่อปอไกลขออย่าได้ฟังไปตั้งใดจุงก้อยอดใจถ้านิดนั่งอยู่ดาฟังก็มีโดยพระการดังตีได้กิตนามานีและนานึงและเดขอยกมือ10 นิ้วถวายความเคารพนอบนบบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้นำหมู่เฮาทั้งหลายให้ได้ถึงซึ่งพระนิพพานเป็นที่แล้วขอถวายนมัสการคารวะตาเคารพนอบนบบูชาแด่พระเดชพระคุณพระราชรัชมุนีเจ้าอาวาสวัดสวนดอกพระอารามหลวงพร้อมด้วยพระเถรานุเถระพระภิกขุสังฆสมณเณรเจ้าจุรูปจุตนจุองค์ด้วยความเคารพอย่างยิ่งและขอจำเริญพรมายังมูลศรัทธาญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังทั้งหลายวันนี้ขีญาณาบุญอันวิเศษก็ได้บังเกิดขึ้นที่วัดสวนดอกพระอารามหลวงแถมครั้งหนึ่งต่างคณะสงฆ์คณะศรัทธาสมณศรัทธามูลศรัทธา
ได้จัดให้มีการทำบุญฟังเทศน์มหาจาตุเวสสันดรจาดกหรือประเวณีตั้งธรรมหลวงของเจ้าพุทธเฮาบัดนี้ก็มาเถิงมาเติงทำนกรกันสุดท้ายเป็นกันที่เสวยสุขรุ่งเรืองเป็นกันที่พรรณนาถึงจาดกของพระเวสสันดรตอนสุดท้ายหลังจากที่พระองค์ได้เสด็จเข้าสู่เขาวงกฏคีรีไปถึงตอนนี้พระองค์ก็จะได้พลิกมาสู่เมือง4 ปีที่เก่าเพราะฉะนั้นในธรรมผูกนี้ก็จะพรรณนาเป็นไปในทางที่ดีเป็นส่วนนักอานิสงส์แห่งการฟังพระบุญกุศลธรรมผูกนี้เป็นธรรมที่บ่ใช่เป็นธรรมจตาของผู้ใดไผผู้หนึ่งแต่ว่าเป็นธรรมจตารวมคนโบราณเพิ่นก็จ้างยะนะว่าถ้าคนเฮาทั้งหลายได้ฟังตั้งแต่กันต้นจนถึงกันสุดท้ายก็จะได้รับอานิสงส์ผลบุญต่างๆนานาอย่างกันนี้นั้นเป็นกันที่พระเวสสันดรเพิ่นจะได้พลิกบ้านพลิกเมืองเพิ่นจะได้พบปะครอบครัวพระประยุรญาติตลอดจนถึงประชานาราชเจ้าเมืองทั้งหลายอานิสงส์นั้นเพิ่นก็บอกไว้ว่าจะท่านผู้ใดได้ฟังธรรมผูกนี้ก็จะมีความสุขกายสบายใจปรารถนาสิ่งใดก็จะได้รับกุศลผลบุญในสิ่งนั้นเช่นว่าปลายปปพวกก็ยังพรรณนาไปแถมว่าได้ฟังธรรมผูกนี้แล้วก็จะได้พบกับบุญเก่าวาสนาเก่าเป็นต้นว่าของหายก็จะปะกู้ข้างกู้คองหนีไปก็จะได้พบได้ปอกกันอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นความเชื่อแต่ว่ากุศลผลบุญอานิสงส์ที่เราจะได้นั้นก็คือจะได้คุณธรรมจากตัวละครในพระเวสสันดรชาดกตั้งแต่ต้นจนถึงอวสานนี้ที่ศรัทธาได้ฟังพระเวสสันดรนี่เป็นห่วงพระโพธิญาณมากกว่าชีวิตตนตัวมากกว่าชีวิตครอบครัวถ้าบ่มีพระเวสสันดรในวันนั้นวันนี้ก็คงจะบ่มีพระพุทธศาสนาบ่มีพระพุทธเจ้าของเราได้กราบได้ไหว้อันนี้ก็คือความเสียสละของพระองค์ท่านในธรรมเทศนาพวกนี้และตัวละครอื่นๆซึ่งอาตมาถ้าจะพรรณนาไปก็เกรงว่าจะกินเวลาไปนักก็ขอให้ท่านทั้งหลายตั้งจิตตั้งใจฟังนอกจากจะมีคุณธรรมของตัวละครแต่ละตัวนั้นญาติโยมทั้งหลายในพระธรรมเทศนาเกือบจะทุกผูกก็จะพรรณนาไปถึงหีดหอยประเพณีวัฒนธรรมตลอดจนถึงเรื่องราวความเป็นมาในสังคมตอนนั้นเข้าใส่ไปตัวเพื่อให้คนรุ่นหลังได้หู้ได้หันถึงวัฒนธรรมอันล่วงแล้วเป็นมาเช่นธรรมจุลปนมหาปนธรรมมหาปนนี่จะอู้ไว้เลยว่าธรรมมหาปนตัมหายาธรรมมหาปนขี้อู้เพราะว่าพรรณนาไปถึงพระฤาษีปู่พามชูโชคนี่ถามหนทางจะไปหาพระเวสสันดรฤาษีนี่ก็จักจุงบ่ฮู้หูเตื้อก็อู้ไปถึงเรื่องตัมหายายาสมุนไพรอย่างนั้นอย่างนี้ผสมผสานกันไปถ้าทำให้ได้รับความรู้ในตอนนั้นแถมมาถึงตอนทำมหาราชญาติโยมก็จะได้ฟังการทรงสการปู่พามเนี่ยแต่จริงในอดีตอาจจะบ่มีก็ได้แต่ว่าเปิ้นรักษาหีดหอยประเพณีวัฒนธรรมของเจ้าล้านนาเปิ้นก็เอาใส่เข้าไปบ่ให้มันได้สูญได้หายอย่างน้อย
เฮาได้เอาธรรมมาอ่านมาศึกษาก็จะได้พบถึงประเพณีวัฒนธรรมของเฮาในอดีตธรรมมาถึงธรรมนกรกันนี้แถมในธรรมกันนี้พรรณนาไปถึงตอนที่พระเวสสันดรเสด็จเข้าเมืองก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งคนจากเจ้าเมืองนั้นมีความสุขอุ่นตุ่นใจที่พระองค์เสด็จกลับก็เลยจัดให้มีการเฉลิมฉลองมโหรสพสมโภชก็คือแป่งปอยแป่งลามว่าอันปอยลามงานฉลองในสมัยบัดเดียวกับเมื่อก่อนมันก็จะแตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายวันนี้นอกจากจะได้คุณธรรมแล้วก็จะได้ฟังถึงเรื่องราวบักเก่าโบราณทำมือได้รับความรู้แถมด้านหนึ่งเพราะฉะนั้นตอนนี้ไปก็จะก้อยตั้งใจเทศนาตามที่ได้รับอาราธนาไว้หากว่าข้าพเจ้าเก้ากับผมได้เทศนาบ่ถูกต้องที่ใดที่หนึ่งก็ดีผิดผวนตามขบวนครูบาอาจารย์ได้สั่งสอนมาก็ขอสมาอภัยกับท่านผู้รู้ผู้เป็นปัณฑิตนักปราชญ์เจ้าทั้งหลายขอท่านเจ้าทั้งหลายจึงได้เมตตาคุณาลดโทษอภัยให้แก่ข้าพเจ้าเก้ากับผมตัวก็ขอจำเริญพรทุกท่านได้ตั้งใจฟังเป็นลำดับไปเน้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตังสุนตวามหาสันโตปินตุลาสัทถิสัลลปัตโตอิมังคัฏฐามหาสาทะโวฟังลาสัมโพลิสันตั้งหลายจงจังฟังนิยายอันวิเศษอันจังจางห้องเหตุนางกรการส่วนว่าพระนักธรรมตนสักสวัสดเวสันตลาดบวมบานได้ยินสุภาษานข่าวการวาดอันประจานราชฝ่ายเมืองเพื่อเฮือตนพระบุญเลืองเลิศแล้วได้เมื่อนั่งเต้นแก้วอังกรสันทานตามโบราณคันติญาจารย์ได้เป็นเต้าดิลานปอสองเต้าจิงปองเจียนจางกำตนปอกล้าวถอยต่อไปหลังว่าธรรมเมนารัจจังกาเรนตังลัทธาปปาจะยิธามังตวันจะนาปัตตาญิวันเนกมาจะสมากัตตาดังนี้ข้าแต่พระปิตาทิลานขอเชิญบรมนาถดาฟังปังเมื่อข้ายังเสวยรานตามคติญาจารย์กองธรรมตามโบราณกรรมอันจอมข้านี้นาบ่ลังเลี้ยวล้อมแต่ดีลีเยว่าตูดข้ามีความเขือกเพราะว่าได้งือจางเผือกเป็นตาลอันนี้นามันบ่ใจการอันพร้อยดีปากอันว่าจางแก้วห่างเป็นของเราเกิดเตรียมเงาร่วมขาปานย้อยหยาดฟ้านอนลงมาบ่ใจจ้างพระญาป่อเจ้าบ่ใจกลางแก้วเก่ากับเมืองหากเป็นของเบื้องขึ้นคอยเมื่อยังตัวน้อยเกิดกับมือเป็นดังเรือเขาป้อยเกียรติจ่าสมเสียดบ่นิยมเจ้านิโกม
เมืองนอกบ้านน้อยขอกปันนาดังนี้แหละนาตะโตในกาละเมื่อนานเต้าปรามาสันใจได้ยินคำไขลูกก่าวใจก็มารอนพระพาวนักอกเต้าทารงยศจุดาวจากฮือเต้าโอราสางฮือขะมาเสียยังโตดอันใดโคดกัดตำผิดพระบัวพิษโตนลูกจริงมาตันถอยทุกกัทาวัตุกตันจังหิมปุตตาบุญนาหันจังดังนี้เป็นเก้าดูกาลาลูกลูกลักแห่งป่อป่อนี่นากากาจากปัญญาเหตุวันได้ฟังคำจาโซนสอเป็นกำมอแห่งเจ้าเมืองได้ขับพระบุญเรืองเจียนจากฮือปัดพรากจากเมืองมาพระพุทธาบ่มีตนป้อนี้โสดกรันตำผิดเป็นตุจริตอันใหญ่สิ่งนี้น่าใจจักดีฮือเสียสาลีแก่ลูกไทยคนทั้งหลายก็ได้ดูถูกลูกและนาผู้เสียสลีแก่โลกเป็นตีดูถูกแก่ทนทั้งหลายป้อนี้ลงได้เสียเป่าเยะแก่เท่าก็เสียสติและลูกเฮยกาละนันนาอันว่าพญาเวสสันตระนรีได้ยินข่าวสารเรียงรามเจ้าเมืองมาขาบนิมนต์พระก่อนลวดเลยรับเอากรรมบัลลัดโดนเดี๋ยวนั้นพระก็มาจำระโดนผ่านเผาละเครื่องเจ้าระสีทะลงเป็ดดีจมจืนยาวเข้าเครื่องเตาหลวดดูงามเสนาลามไหลหลังจุดดันดาวทั้งกันมาหมู่พระมนามีมวลมากพร้อมทุกภาคถ่ายปนดีตุริยาโนนทีดังสะสาวพบด่านดาวจื่นเจยจมตุริยาโนนทีดังสะสาวพบแผ่นดาวปูนดีฟังเสียงก็มาดังเกิดกองดังเมฆร้องที่สากลในกุญจรผ่านแผ่วพอดับจางแก้วเรียงรายนำมาถวายพระบาทไทยที่จิมไก่พระนารินพระภูมินเลิศแล้วสปายดาบดำแก้วสลีกันใจญาลังสีใสหลายสิ่งเป็นเจ้าหญิงสามานคืนนั่งจังสานตัวองค์อาจกับปุ่มสันดาดมงบนอันว่าตนอามาน60,000น่าจ้อยจื่นจุคนสาจตาอันเกิดมากำตนพระบาทเขาเครื่องอาจดูเจียงคานเป็นปริวานเสพสางอ้อมตีนจ้างตุกปายนางสีวิกัญญาก็มาหลายมวลมากพร้อมทุกภาคนานาปา
กันมาจุดันดาวตั้งลงเตาและพระญานายเสนาและอามาตย์ประจานาราชเศรษฐีก่อนนิมันตนามัทธีสลีหนุ่มนาวอาลาธนาเจ้าสิกลงแล้วสลงเก้าเกตราชาพิเศษเบิกใบสีโหดหลอดดีเลิศแล้วเพื่อเป็นนางแก้วเตรียมเมืองและนาตะมาทางพระกาเซนโตสัทธาอาหาส่วนอันว่าพญาเวสสันตรราชบัวบานจอมระองค์ขานเก่าเกตทะรงพาเตศผืนเจียงคานอลังการสูบสอดแล้วสะปายดาบดำแก้วกันใจรังสีใสมะมามข้าศึกขาบขืนวานขี่จ้างไปสานตัวใหญ่งามแต่ใจสามานอามาตหารได้60,000นาจอยจื้นเจียงคานเป็นปริวารแวดล้อมแหนแห่ออมถวายปอนว่าพระเวสสันดรโตนศักดิ์สวัสดิ์จงมาเป็นเจ้าจางอาจเดิมตีในกาลยามนั้นนางศรีวิกัญญาเข้ามาย่ออภิเษกนางแก้วเอกมัตติย่อมนางดีใสสว่างเจียนจะจ้างถวายปอนแก่พระเวสสันดรผ่านเผาว่าเสด็จเจ้าจงรักษานางบุญนาหนุ่มเนาแม่เทวีส่วนว่ากันหาเจลีตั้งโกจุงก้อยอยู่รักษานางพระญาตนแม่อย่างอื่นใดโศกแต่อันใดส่วนอันว่าพญาสันใจตนปอกับตั้งนางแก้วหนอพุทธสันดีจุงรังสาแม่เทวีเป็นเจ้ายิ่งกว่าเก่าแสนตีเดชเตอผู้สติปีโคเทวีส่วนอันวานางพุทธดีไว้แว่นฟ้าก็เลือกพื้นแผ่นผ้าก้าแปงก้าคำแดงเป็นขนาดกวนแก่ลูกปล่อยลาดเกยทะรงแหวนธรรมรงคำมาซุบสอดตั้งแก้วยอดดูดีส่องแสงสลีใจจ้าสมแก่นางนอลาแม่มาทีลานางพุทธสันดีแม่แก้วแต่งดาแล้วใส่ข้าอุบคามผู้สาวจำนำแก่นใจเอาไปเหินนางแก้วแก่นไทยมัททีลาส่วนอันว่าพานินามันเป็นภาลายหลากนานากับปาสิกาใสส่องสามเส้นเล็บลำเต้าใหญ่บัวเจิงใจนัวโซนแซวเลื่อมข้าแควแสนคามผ้าโกใส่ยังงามแป้ปอดมันก็มาแล้วโดยยอดใหญ่ใหม่ผ้านินามาจากเมืองไกลเต่าเต้นกวนก้าวิเศษใดแสนเมืองผืนนึ่งอุตุมปราเรื่องรำฟ้าดูลากกว่าพาตั้งลายเป็นตาใหญ่ใหญ่ร้อนปูนดิสอดตาดูตาเนืองจ
ชื่อว่าเขาสิเนรูยอดซอยมันก็มางามบ่ใจน้อยแก่แม่มาทีลาตาหนึ่งสมุดกงกาทีบตีฟองตาหนึ่งรูปอุดรขูตองตีบใหญ่ตาหนึ่งบุปวิเตงหาใจปุ่นโดตาหนึ่งรูปจุมโปยาวยันกวางตาหนึ่งอมราโกญาณสร้างสัมปติตาหนึ่งรูปพญาจักรวติราชตาหนึ่งเขาก็มาปอกเป็นรูปเทวดาอยู่ภาศาสตร์แก้ววิมานตาหนึ่งรูปจตุโลกบาลอาจนาตาหนึ่งรูปอินตาเจ้าฟ้าเสวยโรมตาหนึ่งพระญาพรหมตนสักสวาตาหนึ่งรูปมาราธิลานภาปรินิมิตวสวัตตีตาหนึ่งรูปกินนารีแอลฟอนตาหนึ่งกินนลอนลอยเจยโจมตาหนึ่งรูปยิงใจสมสู่สร้างตาหนึ่งรูปแม่หางถือแวนแยงเงาคนก็เอามาถวายแก่นางมาทิลาลูกปอยฮือนางนาไทยได้ถลงผ้าผืนดีงามสะอาดกวนแก่นางอันเป็นเต้าราชเทวีและนาส่วนอันวานางพุทธดีตนแม่ก็ใจไปถวายแก่มาทีกาลนั้นนาส่วนอันว่าปริวารทั้งหลายก็มาแวดล้อมทุกพรางพร้อมยินดีส่วนว่าเต้าสลีสันใจบรมนาจักฮือโอกาสแก่มุนที12อโคเพนีอ่านนับหมื่นเต้าก็มายกยืนยอปานเป็นรางวัลหลายสิ่งมโหรสมยิ่งเมืองสวรรค์พ่องก็มาฟ้อนฟันเจิงดาบพ่องก็มากาบของเลินนะพ่องก็มากืนเหือลำใหญ่พ่องก็มาไต่สะเบียงนางพ่องก็ยังฟ้อนดาบกลาเป็นเจิงดาบอาวาดวงเวียนตามที่เขาได้เรียนมาตันว่าแม่ดาบนี่นาแม่หนึ่งชื่อว่าบิดบวมบานแม่หนึ่งชื่อว่าเกี่ยวเก่าลวงไตเท้ายกแหลกมัดแก็บก้องลงวางเสือลากห่างเล่นห้องจ้างงาตองตวงเตะกำแปงเป๊กดินแตกฟ้าแม่บอดตันหานจ้างงาบานเดินอาดปานต้นหาดหนเฮียนอินตือเตียนทอมทาเกินกายฟ้ามีทุกสิ่งคนดังลายเตียวและวิ่งตามมักกาผูกพระพราตียอบยังเป้าตานตังตุนถวายอำเภอลายพร้อมพังแม่กาหลังลวงลายหาบครัวขายตุกตีหนาแน่นที่ดงดอนแป่งตูบนอนจุกเก้าไม้มีบ่อไรของขายคนตั้งหลายก็มีมา
มาตุกชาติตุกภาษาพิกขาหารของควายมีตังของกินพร้อยและพูดดีจินป่ามีม้วนมากอันว่าเขาและเราก็หากเหลือสอนมีตังหัวมันหัวเผือกเขาต้มเกลือเขาต้มเกลือกน้ำตาลเขาวิตูจานน้ำอ้อยเขาแคมอ้อยงานดำเขาเนียงงานตำเขาหนมเปียงเขาหนมลูกหลานเนียงกลมมอนมีตังเขาหนมโกนน้ำเป้ามีตังกล้วยข้าวและกล้วยจานมีตังเขามันหมักม่วงเขาหนมดวงใส่งานดำพระทะรงธรรมมาก็เอามาตั้งไว้ให้เขาได้กินเหลือแหล่อิดยังแวก่อสารปางเมื่อพระนักธรรมเสด็จจากป่าไม้พรากดงดอยมีตั้งโรงเข้าซอยและลงมีตั้งแกงกะหรี่แกงบวนเป็ดไก่กวนเนื้อห่านมีตั้งแกงฮังเลมานและแกงฮังเลเจียงแสนมีตั้งแกงแค่แลนและแกงแค่เต่าอันนี้เป็นของกินเก่าโบราณแกงแค่ปีตานใส่จินไก่ต้มหน่อไม้ไรกับน้ำปูคนเขาก็มาอยู่พร้อมพรางมาแวดนั่งตัวดงดอนเอากันไปถวายปอนเวสสันดรเจ้าของพระจอมธรรมตนนี้เราสุขติอย่างเต้าจูวันวานคนทั้งหลายย่อพินตมานนบนมไว้แก้วแก่นไทยเวสสันดรสันทิโยจนามังกังโดยหนตั้งไกลบ่โหดได้60 โยชน์ก่อนพระภูธรผ่านเผาจริงเสด็จเข้าสู่เวียงใจส่วนอันว่าเจ้าสีปีไพรฟ้าก็มากวาดแกว่งพาปูจาป่าก่อนมาขับไว้พาแก่นไทยผาปารา กาลนันนาส่วนอันว่าพญาเวสสันตรราชก็มาขึ้นนั่งเนื้ออาสนาปัญญาดีกึดคงเจ้าก็มีใจมุ่งต่างตานาว่าวันผูกเวลาการเมื่อเจ้าญาโจกจักเข้ามาขอกูก็จังยกย่ออันใดโดยง่ายกูก็จังโจกใจเป็นตานเมื่อนั้นนาหินปันดุกรรมปลาศีลาอาจแห่งเต้าทิราชอินตาก็อุณหการ้อนกระดังสำแดงข้างเป็นเหตุแก่พระญาเวสสันดรอันมีใจมาวอนติดต่อกุดใจหมอต่างตานที่นั้นนาที่นั้นนาพระผู้บานอินตาโตนผ่านแผ่วก็บัลลดาลฝนห
าแก้วตกนอลงมาที่นั่นนาพามบูมบานอินตาต้นผ่านแผ่วก็บรดาลฝนหาแก้วเจ็ดพรางการตกสู่ดินดานสะสดสะสาดตกลงมาระรานระลมเป็นแก้วอันอุดมแควนยิงมันบ่ใจแก้วขิงจัดแห่งเป็นแก้วเป็นแสงกวนกาตกลงแต่ฟ้ามีมาตกลงหน่อยราชาเนเวศนคุ้มหน่อยตกถี่ถอยหลายแถวตกเปียงแอวบ่มีวางและนาปุณณติวาเสนยรอดวันโลนลงเจ้าเวสสันตระเจ้าตนองค์อาจกองอามานตั้งลายไปหมายเอายังหมู่แก้ววิเศษว่ากันตรงตีดาวเขตคนใดจุงเอาไว้คนผู้นั้นแล้วเต้าตนแก้วราจาก็นำมายังแก้วตั้งหลายเอามาเป็นของถวายของตานอยู่ใจตะโตเวสสันตโรราชาตานังตัตตวาคติโยในเมื่อนั้นพญาเวสสันตรลานได้เกิดในขันติญาณชาติวงศาอยู่ป้อมเป่งปาลมีธรรมใจทาราบอายุได้120 ปีกันว่าเมียนอินทรีกากระหาดแล้วเต้าก็เอาตนไปเกิดในผาสาทแก้ววิมานคามชื่อว่าโจติสันตุสีเทวราชอุตตมาวรเตศในห้องเขตตุสินดาก็มีวันนั้นและนาศรัทธาอิมังธรรมันเตสนังอาหาริตวาจาตะกังสามโมทาเนสิสัพปัญโยพระพุทธเจ้าตนพระเสดนำเอายังมหาเวสสันตรลาอันเลิศจาตกาอันวิเศษประดับประดากถาว่าได้ปันหนึ่งแล้วพระตนแก้วจักนิกรมลบสมธรรมเทศเฮแจงพระจิงแสงเทศนาเป็นสังเขปกถาส่วนอันว่านางอมิตตานินาได้ผัวเป็นพรามเทาบ่ใจไผ่คนใดเล่าก็มาได้แก่นางจินจามานวิกาจาติเนและนาส่วนอันว่าจูโจกกับพามปู่เทาอันเข้าไปขอสองกุมารน้อยโหนไปลุนมันก็กราดกอยมะระนางก็เพื่อว่าตัณหาตั้งสามมาผูกมามัดส่วนอันว่าจูโจกกับพามนี่นาบ่ใจพ้อยที่ใดนาก็มาได้แก่เตวัตตัดอันเป็นพระปัญญลญาณแห่งพระพุทธเจ้านี้และนาส่วนอันว่าการหาจีนาก็มาได้แก่นางอุปรวันนาเถลีส่วนอันว่า
เจ้าจะลีนี่นะบ่ใจไผ่ที่ใดนาก็มาได้แค่ละโหนอันเป็นโลกแห่งพระเจ้าสิทธานและนางราชเทวีญาโสธราปิมปานิและนาส่วนอันว่าพระญาสลีสันใจทิลาดและนางพุทธดีสองสลีปิตามาตาพ่อแม่แก่นทอยแห่งพระติวัยเวสสันดรก็มาได้แก่พระญาสลีสุทโธธนารานและนางแก้วอาจศิลิมหามัญญาพ่อแม่พระเจ้าของเรานินาส่วนอันวานนางมาทีลาโสภาดีงามว่าแว่นนางบุญก้อมแก่นมีมาได้เกิดเป็นนางยโสธราปิมปาแม่เจ้าราโหนได้มากำจูอุดหนุนบุญป่าละมีกำสลีที่วายพระเงาไทยแห่งเราราส่วนอันว่าเวสสันตลาลาจานินาโนบ่ใจไผ่ที่ได้นาอาหังเอวะโลกานาโทก็หากมาได้แก่กูพระตถาคตาตนพระเสดมาเป็นพระเจ้าเกิดอุปัตติลาตนเป็นตีวันตาเป็นตีจังตีปองแก่โลกตั้งสามในกาลบัดนี้และตุ่มเหภวันตาท่านตั้งหลายเฮยมวนหมู่อันนี้นางอยู่ดาฟองได้ได้จำตั้งแต่ตนติดสืบสนเนื่องแนวธรรมขอจงได้จื่อจามากำทำใจเตียงจังเป็นไม้ไตส่องมากาตังปริโยสานิสมควรแก่เวลาก็ขอลูหวดลาไปกันว่าเทศนาบ่เป็นที่ถูกต้องเปิงใจก็ขอกราบสมมาอภัยขออภัยกับท่านผู้ฟังโยหนอคนของท่านทั้งหลายมีความสุขกายสบายใจโตนะของบุญบัลลดลอยู่ที่เหียงเต้าหนอตีคาอายุก็ของยืนยาวร้อยสาวขวบเข้าพระวาสาหือมันไหวมันปูจาป้อมเป่งตานศีลภาวนาไปใจกระทำความดีไว้บุญนี้มันถึงบ่ห่างร่างไกลก็มีด้วยประการใ
ดังตีได้เตสนามานีและนานึและเดนักลากันดังนิทิตังขีญาสังวรณวิเศษจางองเหตุยังนักก่อนการใจกันเอกอ่างกันสุดกันซอยพระคาถามีบ่นน้อย48 บาทบาลีสมควรแก่เวลานาทีก็บังโกมสมเลสเดช จบแล้ว1,000 พระคาถาสุดซอยติกันนครกันโดยท่านอาจารย์ พระบดีกาสิริพงษ์สุมังคละยาโนเจ้าอาวาสวัดเทพประสิทธิ์อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ได้แสดงพระธรรมเทศนาจบเป็นที่เรียบร้อยลำดับต่อไปจะได้เชิญท่านเจ้าภาพประเคนกันเทศขอเรียนเชิญคุณโยมพิมดารินสิริไพบูลย์ได้ถวายกันเทศณโอกาสนี้และต้นดอกกัลปพฤกษ์ชุดที่2ขอเรียนเชิญคุณโยมโปร่งนภาอัครชิโนเรศและต้นที่3ชุมชนสวนดอกโดยการนำของท่านประธานชุมชนคุณโยมสุรพลวิริยพันธ์พร้อมด้วยคณะศรัทธาญาติโยมชุมชนสวนดอกได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพกันสุดซอยสุดท้ายนี่หลังจากนั้นจะได้เจริญพรเชิญท่านเจ้าภาพรับของที่ระลึกจากทางวัดสวนดอกแฮมกันเนาะกันสุดท้ายไผ่ที่ยังไม่ได้อยากจะถวายพ่องคุณแม่เนาะเอาคุณแม่มาเลยลวดยกถวายตัวเนอะใส่พานนั่นแล้วก็ลวดยกถวายเป็นตัวแทนในเราท่านทั้งหลายที่นั่งฟังที่นี่อนุโมทนาสาธุลำดับต่อไปเชิญท่านเจ้าภาพรับของที่ระลึกคุณโยมพิมดารินสิริไพบูลย์วันนี้มาได้มาคุณพี่สุรักษาเนาะฮับแตนนะและคุณโยมโปร่งนภาอัครชิโนเรศคุณโยมพานุวัฒน์คุณโยมจุฑามาศพันทองหลังจากนั้นขอเชิญท่านเจ้าภาพญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่านกรวดน้ำประปอนณโอกาสนี้
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสากลังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสพเพปุเรนตุสังกปาจันโตปนรสโสยะถามณิโชติละโสยะถาเอวังโหตุติและอัจจนัยวันนี้ตันทั้งหลายได้ปากันคงควายจตุรปัจจัยไตรยวันตุตานมีเจตนาบานบ่อเศร้าได้มาปูจาธรรมแห่งพระเจ้าชื่อว่ามหาเวสสันตราชาตกะบัดนี้เป็นติปริปุณาเมียนแล้วบ่ได้กาดแก้วตังตานมีบุภาบานดวงดอกไม้จตุรปัจจัยเป็นก่อนหน้านำตาลก็ขอบุญอย่างนี้จงได้อภิบาลปกโหมรักษาตันทั้งหลายให้ได้อยู่ดีมีสุขมีสลีตีคาอายุมันยืนนานผาศจากทุกโศกโลกาภัยเพียที่กังวลอนตรายให้นิราชกัดหายอยู่ดีสบายไปใจให้ได้จำเริญดังธรรมพติไหวเตสนาวะอายุวัฏโกคือท่านทั้งหลายอายุยืนนานเตียงเต้าร้อยสาวขวบเข้าพระวสาจะได้วิตว่างธนวัฏโกคือมีเข้ามีของเต็มสางข้างใหญ่ยุตั้งกินยุตั้งใจตามใจตนสิริวัฏโกมีสิริเต็มตนจำเริญยิ่งเป็นแก้วจอมมิ่งดูดดึงมายังธนาโภกาไหลหลังเหมือนน้ำบ่ขาดบ้างรอลงลินยัดสะวัฏโกคือมีโยศมีศักดิ์ลือจาผาโกดตัวแผ่นดินเลิศล่าให้ได้เป็นเจ้าฟ้าผาอาณามีปริวาลาโยศใหญ่ดูตั้งแต่งใจตามใจหวังปรวัฏโกมีกำลังแรงเหลือจ้างสองอ่านอ้างฟังไปสุขวัฏโกมีความสุขหลายขนาดความทุกข์ร้อนอย่าได้มาฟาดเผาใจวันนวัฏโกผิวพันวันนวัยฮือใสส่องฮือผิวเนื้อผ่องควันแยงฮือเป็นที่รักที่แปลงแก่คนและเทวดาจุพูฮือเขาได้หลิ่งลู่จื่นจมงามปอนตั้งมวลตามที่ได้ว่าโหตุจุงมีหมื่นปูนล้านเต้าเพื่อได้จำเริญแก่ท่านเจ้าทั้งหลายจุผู้จุคนจุตนจุวรองค์นั้นจุงจักมีเตียงแต่ดีหลีสัพปิติโยวิวัจจันตุสัพพโลโกวินัสตุมาเตภวัตตวนตรโยสุขีตีคายุโกภวะอภิวาตานาสีลิสานิจังวุธาปจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังทุเอาครับเป็นผูกทุดท้ายเราจะได้อีตังโนเลยนะครับก็เชิญพ่ออาจารย์มาลำดับต่อไปเฮาท่านทั้งหลายจะได้ร่วมกันถวายต้นกัลปพฤกษ์เพื่อสมทบทุนในการศึกษาภาษาบาลีแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชราชมุนีเจ้าอาวาสวัดสวนดอกพระอารามหลวงซึ่งแม่ฟังเอาได้แต่เนอะก็เดี๋ยวเขาจะถวายผ้าป่ากำก่อนเนอะเสร็จแล้วหลวงพ่อจะแจกวัตถุมงคลแล้วก็ญาติโยมจะได้ผูกข้อมือที่พระสงฆ์เนอะพระอาตมาจะได้นิมนต์ครูบาอาจารย์มานั่งหลังจากถวายผ้าป่าเสร็จฮับปอนเสร็จแล้วจะได้เจิญญาติโยมมาฮับวัตถุมงคลเสร็จแล้วก็เดินเข้าไปหาครูบาอาจารย์แล้วก็มัดมือเสร็จแล้วก็ออกไปรับอาหารที่โรงทานเนาะตอนนี้นั่งอยู่กับที่ก่อนเนอะต้นตึงมดจะมีอยู่ที่เหลือนั่นเขาจะได้ถวายเพื่อสมทบทุนในการศึกษาภาษาบาลีเพื่อความรวดเร็วนะต้นที่หนึ่งแจกผลไม้เดี๋ยวแจกที่หลังเนาะเดี๋ยวเอา5 ปอนด์จากหลวงพ่อก่อนตอนนี้จะได้ถวายต้นเงินทั้งหมดที่ญาติโยมได้เป็นเจ้าภาพต้นที่หนึ่งวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ใบดีกาสิริพงษ์สุมังคละยาโนเจ้าอาวาสวัดเทพประสิทธิ์อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ที่ได้เมตตา
ศรัทธาญาติโยมได้มาเทศนาท่านอาจารย์เทศเสียงดีนะเดี๋ยวจะได้ขอเบอร์โทรเอาไว้ถ้ามีสตางค์จะได้โทรไปยืมสตางค์เนาะ อู้เล่นมาได้นะพระอาจารย์เปิ่นเสียงดีนะได้ฟังทาง YouTube ก็ได้นิมนต์มาในวันนี้ ต่อไปจะได้ถวายต้นกัลปะพฤกษ์ทั้งหมดทั้งมวลนี้จะได้ร่วมกันถวายนะต้นแรกขอเจริญพรเรียนเชิญแม่ครูสีตาศิวะวรพลได้ถวายขอเจ้าหน้าที่ช่วยยกไปตั้งหน้าหลวงพ่อยกไปได้เลยต้นที่สองได้ก่อนต้นที่สองขอเจริญพรเรียนเชิญคุณโยมสุรักษาจะได้เพื่อเป็นการสมทบทุนภาษาบาลีนะที่หลวงพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ดูแลต้นที่สี่ต้นที่สามเนาะขอเจริญพรเรียนเชิญคุณแม่มริวันดำรงศักดิ์คุณแม่ก็ได้มานั่งฟังตั้งแต่เจ้าแล้วนะแม่ต้นต่อไปขอเจริญพรเรียนเชิญท่านประธานชุมชนในนามของชุมชนสวนดอกวันนี้ร่วมด้วยช่วยกันบ้านวัดโรงเรียนและต้นต่อไปคุณแม่สศิธรไหวก่อแม่เป็นศรัทธาญาติโยมผู้เฒ่าผู้แก่ที่ได้มาวัดมาวาตลอดคุณแม่ก็อายุ80 ปลายแล้วเนาะแม่เนาะ86 ปีนะต้นต่อไปขอเจริญพรเรียนเชิญคุณแม่เสียมกีโครงการค้าบ้านคุณแม่อยู่ไกลนะอยู่หน้าวัดนิบดายต้นต่อไปคุณธนกรศิวะวรพลนี่เป็นน้องของคุณแม่ครูสิตาได้ช่วยเหลือจัดการจัดงานให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยขับรถไปส่งท่านอาจารย์บุญชัยนี่นะต้นต่อไปคุณแม่ปรีดาหอมรื่นเนาะเอาที่จำได้นะต้นต่อไปคุณแม่จากอำเภอดอยสะเก็ดเนาะตัวแทนส่งตัวแทนมาท่านหนึ่งอันนี้เป็นคลื่นสถานีวิทยุ FM วัดฝายหินวันนี้ติดตามมาฟังเทศที่วัดสวนดอกก็เดี๋ยวไผ่จะไปส่งมาหัวนะคุณแม่นอนเพชรเนาะแล้วก็ต้นต่อไปแม่มาริวันสกุลมุทิตาคุณแม่อยู่ก่อนลงทานทั้งหลุ่มยังเหลืออยู่เนอะญาติโยมหลังจากที่ฮับปอนหลวงพ่อเสร็จแล้วก็ลงไปรับประทานอาหาร
ตนต่อไปคุณแม่คำปันปินทรัตน์คุณแม่คำปันปินทรัตน์ต้นต่อไปแม่นวลระดลสุกิจเนาะระวังด้วยเนอะวันนี้ต้นกระบะพึกษ์สีแดงสีเขียวสีม่วงไม่ค่อยมีเท่าใดดอกมันยังมาซุกเด้อเหมือนอะโวคาโดนะเนาะต้นต่อไปขอเจริญพรเรียนเชิญคุณพ่อมานพเนาะก็อาจารย์วัดสวนดอกเป็นคู่บุญคู่บารมีของแม่คำปันนะอายุ80ต่ออะไรครับพ่อ82ปีแล้วก็บอกว่า82นะปีนี้ว่า82มันเก่านะปีหน้ากับ82เหมือนเดิมนะอันนี้เปิ้นบักแก่สักเดือนะเป็นเบาอยู่นะมีเห็มก็อาจารย์ต้นต่อไปแม่จันติบวิริยะพันธ์นะมาก่อนแม่จันติบวิริยะพันธ์ตัวแทนเฮาตั้งหลังพูดได้ก่อนคุณโยมอาจารย์สุรินทร์อินตะนะพ่ออาจารย์สุรินทร์อินตะขอเจอเนอร์พ่ออาจารย์สุรินทร์3ต้นเนาะขอชุมชนมาแหมท่านหนึ่งนะชุมชนแหมท่านหนึ่งและอาตมาหมูจักไผ่สักคนตั้งหลังขอสุมาด้วยนะคุณโยมป่อโยมแม่ขอโยมช่างภาพเนาะวันนี้ถ่ายภาพเพื่อวัดสวนดอกบินมาจากสมุทรสาครนู่นนะได้มาถ่ายรูปเพื่อในงานนี้ทั้งงานสำเร็จด้วยดีต้องขออนุโมทนาแม่ครูสุพินแม่ครูสุพินประวังเจริญพรเรียนเชิญเนอะทุกท่านทุกคนที่ได้ช่วยกันทำให้และต้นสุดท้ายขอเจริญพรเรียนเชิญคุณโยมโปร่งนภาซึ่งได้เป็นเจ้าภาพถวายหนังสือเรียนสำหรับประโยคสูงนะประโยค7ประโยค8ซึ่งเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาพิมพ์หนังสือถวายวันนี้ก็ได้มาร่วมบุญฟังเทศมหาชาติวัดสวนดอกลำดับต่อไปขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชราชมุนีได้กล่าวสัมโมทนียกถาอนุโมทนาบุญแก่ญาติโยมที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ขอกราบอาราธนาครับเจริญพรญาติโยมทุกท่านที่มาร่วมฟังเทศมหาชาติ13 กันไม่น่าเชื่อว่าหลายท่านอยู่ได้ขนาดอาตมาต้องหนีไปอาบน้ำเป็นเตื้อแต่โยมอยู่ได้ตลอดตั้งแต่เช้าในโยมแม่มริวันมาตั้งแต่6 โมงกว่าแล้วหลายท่านที่หนีกลับไปแล้วกลับมาบอกว่าละ
ก็มีหลายท่านนะอยู่ตลอดต้องขออนุโมทนาเราฟังเทศมหาชาติทำไมเรียกว่ามหาชาติพระพุทธเจ้ามีหลายชาติบำเพ็ญเตชะสุเนมภูจนาวิเวเตมีใบมหาชนกแต่ว่าก็เป็นชาติ10 ชาติสุดท้ายแต่กันเนี้ยเวสสันดรนี่เรียกว่ามหาชาติมหาชาติเป็นชาติที่ยิ่งใหญ่ทำไมถึงเรียกว่ายิ่งใหญ่เพราะไม่ได้ชาติอื่นๆเนี่ยอย่างเช่นมหาชนกก็ไม่ได้เล่าส่วนของผู้ประกอบมหาชนกก็มีแค่นางเมขลาที่ไปช่วยนอกนั้นก็ประกอบเล็กๆน้อยๆแต่ว่ากันมหาชาติพระเวสสันดรเนี่ยตัวประกอบมีเยอะแล้วก็มีความสำคัญด้วยมีความสำคัญไม่ว่าจะชูชกก็สำคัญนะโบราณเนี่ยใครจะไปขอแต่งงานขอลูกสาวพุ่นแต่งงานนี่ต้องไปเลิกชูชกเนอะแต่ประเดี๋ยวมือหมูสมัยก่อนเนี่ยเวลาจะไปขอใครต้องไปขอเลิกชูชกขอแล้วจะได้อันนั้นโบราณชูชกเนี่ยเราบอกว่าไม่ดีแต่เขามีเทคนิคนะเทคนิคการไปขอต้องชมคนที่เขาขอไม่ใช่ไปด่าเขาเนี่ยเขาไม่ให้ชูชกเนี่ยจะบอกว่ามันชูชกไม่ดีแต่ว่าลองดูเทคนิคของชูชกที่เราฟังมันมีเทคนิคเข้าไปแล้วจังหวะไหนไม่ใช่บางคนจะไปอย่างว่านั่นแหละมานิมนต์อาตมาน่ะกำลังอยู่งานศพกำลังว่าอยู่จี้ขี้ข้างสะดุ้งนี่ยังจะนิมนต์ไปเทศโอ้บาปกำลังมีสมาธิฟังเทศอยู่มาจี้ขี้ข้างจะนิมนต์ไปเทศนั่นบนห้องว่าบุหูจักการต้องดูชูชกเขาดูจังหวะเวลานี้มันไม่เหมาะยังไม่เข้าไปแต่หาจังหวะหาเวลาเนี่ยเราฟังแล้วมันได้ประโยชน์นะแล้วก็ พระเวสสันดรเนี่ยน้ำธรรมดาเห็นไหมน้ำนางมาทีไปตักจากน้ำห้วยแต่พอพระเวสสันดรชักชวนให้ดื่มกินน้ำมันเหมือนมีค่าที่เราฟังเทศน้ำอันนี้นะใสก็มาใสเย็นก็มาเย็นอยู่จ้าจิ้วเนี่ยเมื่อก่อนอาตมาเทศมัตสีกับกุมารบันเดี๋ยวนี้ไม่ได้ละแล้วก็อาจารย์บุญชัยก็นิมนต์เทศกันแรกตื่นเช้ามาเสียงกำลังแหบแต่ว่าเราก็ฟังตลอดแต่โดยบทสรุปนะโยมพระพุทธเจ้าบำเพ็ญบารมีตอนเมื่อกี้นี่เขาเรียกภาษาอังกฤษว่า the end จบแล้วจบคนดีทำอะไรเวลาจบมันก็จบด้วยดีเห็นไหมอาจจะประสบเหตุการณ์อะไรต่างๆแต่เวลาบทจบด้วยดีเข้าบ้านเข้าเมืองแต่สิ่งสำคัญที่สุดนั้นพระเวสสันดรไม่ใช่เพราะองค์เดียวนะบำเพ็ญคนรอบข้างให้การสนับสนุนช่วยเหลือลองไม่มีพอจะให้2 กุมารทีแรกก็อาจจะยังไม่เข้าใจหนีอยู่ในสระก็ต้องไปเรียกมาว่าเรากำลังบำเพ็ญขอให้เป็นเรือสำเภาเตอะเป็นเรือสำเภาคือป่อขี่ข้ามสมุทรสาครเพื่อหวังพระโพธิญาณพอได้ฟังงั้นลูกก็ยินดีอนุโมทนาเห็นไหมไม่ใช่ไม่เอาเรื่องของป่อเกี่ยวเด็กปัจจุบันเป็นงั้นเรื่องของแม่ไปเถอะไม่ได้แต่พอฟังว่าพ่อบำเพ็ญบารมีเพื่อโพธิญาณเพื่อจะขนสัตว์ออกจากโลกแห่งความทุกข์ก็อนุโมทนาไปยอมให้พราหมณ์ตีเฆี่ยนตีต่อหน้าต่อตาพระเวสสันดรนั่นแหละถ้าพระนางมัตสีก็บำเพ็ญบารมีไปด้วยผลสุดท้ายก็ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านั่นอาศัยคนรอบข้างช่วยเหลือกันเช่นเดียวกันงานนี้จะสำเร็จได้ไม่ใช่มีเฉพาะอาจารย์บุญชัยถ้าคนเดียวได้ไหมไม่ได้ก็อาศัยญาติโยมกว่าจะจัดงานนี้ได้เนี่ยประชุมกันแล้วโดยเฉพาะแม่ครูสิตาก็สวยงามประดับประดา
มีพระเถระมาเทศแล้วขอแล้วเนี่ย ขอที่อยู่ด้านหลังเนี่ยสวยงามเอาไปห้อยแล้วก็ของเรานี่ก็ไม่ให้ใครเนาะไม่ให้ใครจะเก็บไว้ในตู้พระธรรมเวลามีงานก็ออกมา นี่ก็สำเร็จได้ก็อาศัยหลายๆท่านนะประชุมกันโยมมริวันสกุลมุทุตา แม่มริวันเนี่ยถ้าเราไม่มาฟังจัดงานยิ่งใหญ่ไม่มีคนมาฟังก็จบเหมือนกันนะชุมชนสวนดอกอะไรมาช่วยเหลือกันเนี่ยเหมือนพระเวสสันดรก็มีหลายๆท่านช่วยกันจนบรรลุพระโพธิญาณชูชกก็หนุนเหมือนกันนะชูชกเนี่ยให้บำเพ็ญบารมีถ้าไม่มีชูชกพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ถวายทานไม่ได้ให้ลูกแต่มองในแง่ดีไม่ใช่ไปมองเขาไปเทศที่แม่อายเขาแบบภาคกลางเอาชูชกไปด้วยเวลาเทศชูชกก็ออกมาคนมันอินเกินไปเอาหินขว้างชูชกหัวแตก อันนั้นอินเกินไปเขาเอาไปเทศของท่านพระครูอะไรนั่นน่ะที่เทศออกทีวีแล้วเวลาเขาเอาไปเทศเขาจะมีชูชกมีเด็กแต่โยมเราก็ไม่รู้เรื่องเกลียดชูชกเข้ากระดูกทำเอาหินขว้างแล้วก็ตอนเข้าเมืองที่แม่อายจัดท่านมหานิรันดร์จบประโยค9แล้วเขาสึกไปเป็นพระเวสสันดรขี่ช้างเข้าเมืองพอคนมันเยอะช้างตกใจช้างล่นพระเวสสันดรกระโดดลงช้างตลกดีเหมือนกันแต่นั้นเขามีบทประกอบเราไม่ถึงขนาดนั้นแต่เรานี่ก็มีญาติโยมมาฟังงานนี้สำเร็จเหมือนพระเวสสันดรได้เกิดมาเป็นพระพุทธเจ้าและตรัสรู้ก็อาศัยไม่ใช่พระองค์เองอาศัยคนรอบข้างช่วยเหลือปู่ย่าตายายลูกภรรยาพ่อแม่รวมถึงเท้าสักกะและรวมถึงชูชกด้วยก็หนุนบารมีให้พระพุทธเจ้าให้พระเวสสันดรมาตรัสรู้งานของเราจะสำเร็จได้ก็ไม่ใช่อาศัยผู้ใดผู้หนึ่งอาตมาก็ทำไม่ได้หรอกถ้าไม่มีหลายๆท่านที่มาฟังแม่ครูและประชุมเหนื่อยนะแม่ครูเหนื่อยกว่าเพื่อนเหนื่อยแต่มีความสุขฉันเหนื่อยแต่ฉันได้ความสุขเหนื่อยกายใช่ไหมก็หลายๆท่านเนี่ยก็อาศัยจนงานนี้สำเร็จลงได้เพราะอาศัยหลายๆท่านช่วยเหลือกันอาตมาก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านโดยเฉพาะอาจารย์พระมหาบุญชัยก็นิมนต์หลายๆท่านมาเทศก็เป็นภาระเหนื่อยไม่ปกติก็ตื่นแต่เช้าก็มาดูแลความเรียบร้อยแล้วก็ลงทานหลายๆท่านตั้งลงทานตั้งแต่เมื่อวานก็ขออนุโมทนาด้วยอาตมาก็ได้ฉันนะบอกให้พระเนรเมื่อเช้าไปเอาของลงทานมาฉันหน่อยฉันโอ้อาหารเยอะแต่เมื่อวานนี้อดอะไรกระเพาะปลาพอมาถึงตอนเย็นแล้วไม่ได้ฉันก็แอบอิจฉาโยมเหมือนกันนะโยมเห็นโยมนั่งทานกันแต่ทุกท่านก็เต็มใจมาตั้งโรงทานแม่นวลดลก็2 วันแล้วตั้งโรงทานท่านมหาบอกว่าถ้าตั้งพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งก็ได้ก็พอดีงานมันหมดแล้วก็ไม่เป็นไรอนุโมทนาทุกฝ่ายทุกท่านที่ทำให้งานนี้สำเร็จรุ่งจนได้และก็อนุโมทนาในใจที่เข้มแข็งของคุณแม่ทั้งหลายที่นั่งฟังปกติแม่โยมแม่มริวันนี่ไม่น่าจะทนขนาดนี้แต่ทนอยู่แล้วเพราะทำงานโรงพยาบาลอยู่ตลอดวันตลอดคืนยังอยู่ได้เฝ้าหลวงปู่แหวนนี่เฝ้าหลวงปู่แหวนนั่นเนี่ยสมัยเป็นพยาบาลสาวๆเฝ้าหลวงปู่แหวนดูแลเพราะนั้นมีความอดทนอยู่แล้วนั่งแค่นี้ต่อถึงเที่ยงคืนได้ไหมเดี๋ยวอาตมาจะเทศทั้ง13 กันใหม่ ก็ไม่เป็นไรนะพอละนะก็อนุโมทนาทุกท่านบุญกุศลที่เราร่วมทำกันมาตั้งแต่เมื่อวานญาติโยมที่ตั้งโรงทานญาติโยมที่ช่วยเหลือกันเดี๋ยวให้พรแล้วจะแจกส้มนะแต่ส้มก็หวานบ้างไม่หวานบ้างก็เอาไปทานเป็นส้มมงคลเพราะเราเข้าพิธีแล้วนะเดี๋ยวจะแจกให้ญาติโยมใครจะมะพร้าวก็ได้นะกล้วยก็มีของทุกอย่างในนี้ทานได้เอาไปทานได้ถ้าใครมีที่ปิ้งกล้วยก็เอาไปปิ้งให้อาตมาด้วยก็ได้เอากล้วยนี่ไปปิ้งเนี่ยอร่อยนะ
มีมะพร้าวใครจะเอาก็ได้นะส่วนบะฟักหม่นกับบะฟักแก้วขอไว้อาตมาก็อยากได้เหมือนกันเพราะมันเข้าพิธี2 วันจะให้แม่ครัวไปแกงใส่จิ้นไก่เนี่ยแล้วก็พัด2 อย่างนอกนั้นก็แจกญาติโยมนะเอาต่อไปก็ตั้งใจบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาจงได้ปกปักรักษาคุ้มครองให้ญาติโยมพร้อมกับครอบครัวคนรอบข้างให้มีความสุขเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานปราศจากโรคภัยไข้เจ็บปรารถนานึกคิดสิ่งใดที่เป็นบุญเป็นกุศลก็ขอให้สมดังความมุ่งมั่นปรารถนาจงทุกประการทุกท่านทุกคนเทินสาธุ ให้พรรวมนะพระภิกษุสามเณรเราให้พรโยมครั้งหนึ่งนะยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตอันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิลิสนิจังวุฒาปัจจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนัสสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะมานุภาเวนัสสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสัทธาโสทิภวันตุเตอีตังโนทัพพะอีตังทานาคัมมังนิพพานังปัญจโยโหตุโนนิจังอีตังศีลาคัมมังปานาปัจจโยโหตุโนนิจังอิตังพระวัตนาคัมมังนิพพานังปัญจโยโหตุโนนิจังยังกิจเจกุศลังกัตตปังคัมมังสัพเพหิอัมเมหิกาตังพุญญังโนอนุโมทันโตสุนันโตพุนโตเยเตวังอันสามิงทานเนอันติกัตตาติกายุกาสัตตาโหตุสัพพสัตตานังอัตตานังปะลิหานันโตปัตตาปิตาสุขิตาโหตุทุกขปะโมจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหตุทุกขปะโมจันตุสัพเพยาตากาสุขิตาโหตุทุกขปะโมจันตุสัพเพปิสาสัพเพยัคขาสัพเพเปตาสุขิตาโหตุทุกขปะโมจันตุสัพเพนักกตาสุขิตาโหตุทุกขปะโมจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหตุทุกขปะโมจันตุสัพเพอาจาริโยปัจจยาสุขิตาโหตุทุกขปะโมจันตุสัพพะสัพพตินังสัพเพสันตุโอวันธามิพันเตสัพพังอาปาลาทังกามะ
ถ้ามีปันเตมยากาตังปุญญั ยังสามินาอนุโมเดตัพพังสามินากาตังปุญญังไมหังสาตัพพังสาธุสาธุอนุโมทาอัตถทานิ มายังพันเต พัสสามาพาหุกิจจามยังพาหุกาลนิยา สัพพานิตุมเหกาลังบัญญัติา สาธุพันเตครับก็งานนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีก็โดยอนุภาพของท่านทั้งหลายอนุภาพของวัดสวนดอกเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองงานนี้สำเร็จลุล่วงไปโดยดีบุญกุศลก็จะย้อนปิกมาปกปักรักษาทุกๆทุกท่านให้อยู่เย็นเป็นสุขหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเหมือนกันกุคนครับ ญาติโยมนั่งก่อนนะเดี๋ยวหลวงพ่อพระครูหลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อจะแจกส้มนะแล้วก็หลวงพ่อพระครูสาธรธรรมสิทธิ์จะแจกวัตถุมงคลนิมนต์หลวงพ่อพระครูสาธรธรรมสิทธิ์ครับอาจารย์พระมหาบุญชัยประภัสรเมธีนิมนต์ครับท่านพระมหาสมพงษ์ช่วยกันแจกวันนี้ต้องอนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านนะที่ได้มาร่วมงานเทศมหาชาติของวัดสวนดอกก็สำเร็จเรียบร้อยด้วยดีหลังจากนี้แล้วขอเชิญญาติโยม